นางคำม่อนเดือนนางคำพรเดือนติบนางเล็กจันเสนนี่มีข้าวต้มมา1 หม้อวันปู่มาเจ้านะแล้วก็ของนางกันยุพากองผมนะข้าวต้มกะทิ1 หลังอันนี้ข้าวต้มมัดกันนี่เนาะข้าวต้มกะทินี่หนึ่งหม้อนม1 หม้อไม่ใช่1 หลัง สุมาเตอะ ข้าวต้มกะทิหนึ่งหม้อเนี่ยก็ขอขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านที่ได้รวมบุญรวมกุศลกันมาเนาะเขาได้ฟังวิทยุชุมชนคนนาน้อย แล้วก็คลื่นเสียงข่าวเพื่อชาวประชานี่มาเมินละนะตั้งแต่เป็นเครือข่ายกันมาหลายฝ่าหลายปีแต่ว่าของเขาเนี่ยมันใครกระท่อนกระแท่น มันบ่มีคนดีเจหาดีเจบ่ปะบ่มีนะจะหาปอุ้ยมาอุ้ยตีเล่าข้าวเก่งๆมาจ่วยจัดเปิ่นกับช่ำบ่มมานะสู่ขวัญกะเล่าข้าวเล่าจ้อยกะนะไปจ่วยกันจัดรายการก็บ่มีแหมมาแต่ก่อนนี่รู้มากันเต็มวันเดี๋ยวนี้ว่างหมดก็เลยได้ฟังฟังเพลงฟังเทศน์ธรรมะเนาะแล้วก็ลิงตังวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวไปช้าวัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดจัดรายการก็บ่มีแหมมาแต่ก่อนนี่รู้มากันเต็มวันเดี๋ยวนี้ว่างหมดก็เลยได้ฟังฟังเพลงฟังเทศน์ธรรมะเนาะแล้วก็ลิงตังวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวไปช้าวัดปากตังเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่มาออกทุกเจ้ากูแหลงนะออกกูเจ้ากูแหลงมาเจ้าตั้งแต่ตี 5เต่า7 โมงแต่บางวันเขาฟังบ่ฮู้เรื่องมันเป็นภาษาปากกากะยอภาษากะเหรี่ยงเนาะเขาก็ฟังบ่ฮู้เรื่องบางทีก็เปิดไว้จันนั้นนะเผื่อคนฟังหูเรื่องนะบางวันสัญญาณมันอ่อนก็ตัดไปตีได้ฟังว่าบางทีเปิ่นกำลังธรรมะมวนกำลังเข้าเรื่องเข้าละหายไปเห็นแล้วเพลงมาแตนนี่นะมันเป็นจะได้ก็เพราะว่าบางทีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันอ่อนนะฮะสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันอ่อนก็เลยมันตัดเข้ามาสู่สถานีเนาะว่าไงเจริญพรว่าจะได้ยังมาบ่ถึงเสื้อตอนนี้เปิ้นยังอยู่ กำลังเดินทางมาคุณโยมตอนนี้อาตมาพระครูสุจินนันทธรรมวัดหนองปลาข่าอำเภอนาน้อยเนอะ ตอนนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดจากวัดหนองปลาข่านะของตังวัดฝ่ายหินเปิ่นมาเป็นแม่ขายถ่ายทอดเนาะคุณโยมอยู่ที่ไหนนะอยู่ตั้งใดอำเภออย่างเป็นแฟนรายการกูวันเนาะได้ฟังเจ้าน้องพอดีก่อนฟังวันนี้ไม่ฟังรายการก็หาวันนั้นยินทักอันอภิวัตคุณบอกเบอร์โทรก็เลยเมมไว้ในเครื่องโมทนาสาธุได้ของเบอร์โทรท่านเนาะโมทนาสาธุเจริญพรสาธุอันนี้คุณโยมก็โทรมาจากจังหวัดเชียงใหม่อยู่ดอยสะเก็ดเนาะมันก็ฟังรายการนี้อยู่นะเพราะตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดสดนะถ่ายทอดสดออกโดยมีวัดฝ่ายหินเป็นแม่ข่าย
ถ่ายทอดไปทุกสถานีที่เป็นเครือข่ายเดียวกันนะของคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชานะเพิ่นก็ฟังอยู่ก็เลยโทรเข้ามาถามเพิ่นมาถึงกันหรือยังตอนนี้ตะกี้เนี่ยท่านพระครูเพิ่นโทรมาว่ากำลังถึงพระธาตุแจ้แห้งนะจะไปหุ้มผ้าองค์พระธาตุก่อนเสร็จแล้วก็จะเดินทางเข้ามานาน้อยนะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างกำลังเดินทางมาอยู่ยังบ่ถึงเตื้อนะตอนนี้บ่าย2:45นะแถมสักกรรมก็จะถึงละเนาะก็จะมากันทั้งหมดมันหลายเนาะ30 กว่ากันนี่นะก็ก่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะแล้วมาถึงที่วัดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านพระครูก็จะจัดว่าเอ้ารถหมายเลขนี้หมายเลขนี้หมายเลขนี้ไปนอนวัดหัวเมืองเน้อทางอปพลเขาก็จะปาไปวัดหัวเมืองนะแล้วหมายเลขนี้เลขนี้ไปนอนวัดพระธาตุศรีสะเกษเด้ออันนี้มันก็จะปาไปวัดพระธาตุศรีสะเกษนะแล้วหมายเลขนี้ถึงวัดเลขนี้ไปนอนวัดศรีบุญเรืองเลขนี้รถกันนี่ไปนอนวัดนาเตาเนี่ยก็จัดคนไปส่งเปิ้นตัวเองนะไปส่งเปิ้นถึงวัดถึงวาประวัติตังวัดเขาก็ได้ประสานครับตู้เจ้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะเอาญาติโยมไปนอนที่วัดหันจำนวน6 กันพ่อง7 กันพ่อง8 กันพ่องเนาะแล้วแต่ว่าศาลาวัดเปิ้นใหญ่ก็เปิ้นน้อยนะแต่ของเขานี่ที่เหลือมานอนนี่หมดอะนะอุบาสกก็นอนบนวิหารอุบาสิกานอนบนศาลาตัวเจ้าก็นอนบนกุฏิเนาะที่เหลือก็ไปนอนวัดพระธาตุศรีสะเกษตัวแห่งเปิ่นมีกุฏิน้อยๆอยู่หลัง2 หลังก็ไปนอนได้3 4 5 รูปนอนได้นะของเฮานี่ก็นอนได้นะแล้วท่านพระครูอภิวัตนวิกรมบอกว่าเดี๋ยวเปิ้นจะเอาเต้นมานอนเอาอันนั้นบัดถ้าเอาไปปักเด้หออันใบอันนั้นน่ะบ่ปักเด้อันนั้นจะเปิ้นอย่ามาปักตั้งเพตั้งได้หูท่านกรุงยังบ่มาเตื้ออันนั้นเอาไว้ปักสตังค์อย่างเดียวฮะสตังค์แต่ปักได้ สตังค์แต่บ่ปฏิเสธ ปัจจัย4นะไว้ฮันเดี๋ยวปักเป็นนั่นแจกันมาตั้งไว้ที่นี่เอานะเป็นแจกันมาตั้งไว้ที่นี่เดี๋ยวมันจะเกิดอันปัจจัย4ของญาติโยมจะมาแถมมันจะเป็น200-300 คนนะน่ะไม่ปักเขากันเหล่าไว้เตรียมไว้รอศรัทธาญาติโยมมัดละนะนี่นะบางคนเปิ้นก็กลัวเฮามีเปิ้นก็จะเตรียมลูกบ้านมาตัว9 เล่ม10 เล่มเปิ้นเตรียมลูกบ้านเปิ้นมานะใส่กระเป๋าใส่ถุงย่ามมาตัวล่ะพอมาถึงเปิ้นก็จะเอามาปัก9 วัด10 วัดนะก็ร่วมทำบุญกันตามกำลังศรัทธาเนาะวันนี้เขาจะได้ทำบุญถวายทานเตียนพรรษาจำนวน9 วัดนะจำนวน9 วัดก็ประกอบด้วยวัดหัวเมืองวัดหนองปลาค่าวัดเปาวัดเมืองรามวัดศรีบุญเรืองวัดพระธาตุศรีสะเกษวัดนาเตาวัดนาหลวงวัดกิตตินันนะจำนวน9 วัดแล้วก็ตอดผ้าป่าร่วมกันทำกองหนึ่งตอดผ้าป่าร่วมกันทำกองหนึ่ง ญาติโยมที่บ่ได้มาอยู่บ้านฟังเอากะได้นื้อนะก็เขาจะมีการถ่ายทอดทางวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของหมู่เฮานะได้ฟังกันกูวันนะก็จะมีการถ่ายทอดสดตลอดกิจกรรมที่นี่
แต่วันพุธที่บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ฮู้นะ ที่จะไปที่จะไปอารามน้ำฮกเพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายทอดโดยก่อนอันนี้คงจะบ่มีแล้วนะเนาะกิจกรรมของเขาก็จะมีแมลงวันนี้ตั้งแต่6 โมงแรงเป็นต้นไปก็ทำวัดสวดมนต์กันเรียบร้อยก็เข้าสู่กิจกรรมนะให้ฟังเทศน์นะฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้ได้ข่าวว่าท่านสาธิตอำเภอแม่เมาะนะจะมามาจ๋ามาเทศนาธรรมมือกับญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟังก็ถ้าจะเป็นคิวของเปิ้นเนาะเพราะว่าในคลื่นสีขาวของเขาก็มีตู้เจ้าดีเจนะห้องตู้เจ้าดีเจนะไม่ใช่เจ้าเจดีไหมนะ ก็มาช่วยกันจัดพัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกรายการเอาธรรมะมาให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังกันอย่างตะวานี่ตุลุงวัดจังกั้มนะเปิ้นก็เอาพระธรรมเทศนามาเทศนาให้ฟังเนาะแต่แม่นนะการวัดจังกั้มนะก็เนาะจำว่าได้นะเอาหอยให้มาอ่านนะจัดม่วนหอนให้เพราะนั้นให้สะอื้อนะหอยนะปัดลูกปัดเมียเปิ่นเอามากกโกนเลยนะ ได้ฟังหอยให้นะโอ้เปิ่นแจ้งสปะไว้นะไม่ใช่ให้บ่ได้นะให้จมให้แจ้ง อันนี้เขาก็ได้ฟังกันตึงวันนะบางทีก็ฟังรายการของดีปื้นเมืองเนาะรายการมรดกธรรมแล้วก็ธรรมะจากวัดจันทร์แต่บางวันเขาฟังหมูเหลืองเต้นเนาะ วัดจันทร์เนี่ยก็เป็นปากกากยอนะก็ดีนะฮะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องคนเฮาตั้งหลายอาจจะต่างเผ่าพันธุ์กันก็ได้สื่อใจวิทยุเนี่ยเป็นสื่อเข้าถึงพี่น้องได้ฟังธรรมะกันนะเพราะว่ารายการธรรมะนั่นก็อาจจะใจหลายภาษาเพราะว่าบางทีก็ฟังภาษาเมืองบุหูเรื่องฟังภาษาไทยบุหูเรื่องก็มีนะแล้วก็ใจสื่อโดยตัวเจ้าเขาก็มีสามารถจะเอาเป็นภาษาธรรมะนะเอาธรรมะเป็นไปเป็นภาษา ท้องถิ่นเป็นภาษาเผ่าภาษาชนเผ่าต่างๆนะได้ฟังกันเหมือนสมัยก่อนเขาได้ฟังวิทยุตอนที่เสียงปืนแตกออกมานั่นจะมีสถานีวิทยุออกมาจะเป็นของเอเชียเสรีหรือว่าของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเปิ่นก็มีฐานีถ่ายทอดบางทีเขาก็ฟังบ่ฮู้เรื่องเป็นภาษาเขานะเนี่ยคือเขาใจฐานีวิทยุสื่อกันนะว่าการใจกระบอกเสียงของวิทยุสามารถไปทุกที่ทุกแห่งได้ถ้าเขาจูนคลื่นเข้าหากันแล้วเราสามารถสื่อสารรับฟังกันได้นะอย่างตัววัดเนี่ยเปิดตีดอยลอบุญเนี่ยอำเภอดอยลอจากวัดเชียงใหม่สามารถกับอันปนันเทียบน้ำเมินได้เนี่ยปนันเทียบก็ด้วยได้ฟังดีเสียงชัดเจนเดี๋ยวปนันเทียบวางแล้วปนันขายโทรไปเราได้ได้จ่าต้องปุ่นปงน้ำร้อนไปจะปงน้ำร้อนนะปงอย่างก็ปงหนอง ปองหนองก็จะโทรมาเราได้ได้จ่ากันนะ วิทยุก็เป็นสื่อกลางอาจารย์พระครูอภิวัฒนาวิกรมนี่เป็นจางนะ
ม่วนเนี่ยเปิ้นอู้เนี่ยมันต้องฟังบ่เจ็บบ่ปวดเนาะบางคนบ่ได้หันตัวเพิ่นแต่เพิ่นจะไปค้นจะได้น้อยเนาะอายุตะหือพ่องกระถามมันอายุตะหือนะเปิ้นก็อู้ไปนะบางทีก็อู้เป็นปริศนาเป็นจังอู้เนาะอู้ม่วนบ่เจ็บบ่ปวดญาติโยมก็ฟังกันเปิ้นอู้แล้วฟังง่ายนะเข้าใจง่ายนะเข้าใจง่ายอู้แบบสื่อกันเข้าใจง่ายๆนะพระครูอภิวัตนาวิกรมนอกจากนั้นก็ท่านอาจารย์พระครูสุเมธนะวัดหม่อนฤาษีนะอันนี้ก็อูม่วนอูเก่งนะบอกว่าวันนี้จะมาก่อนนะบ่ได้ถามว่าหลวงพ่อพระครูวัดหม่อนฤาษีจะมาก่อปกติบ่ขาดนะก็จะไปตลอดมาตลอดนะกับคณะคลื่นสีขาวเพื่อเช้าเพื่อช้าปีก่อนก็ไปเข้าปริวัติสกรรมรวมก็เปิ่นนะแต่เลี้ยวไปนี่บ่ได้ไปสกรรมปีก่อนได้ไปรวมอย่างละรอฐานพระก่อนอย่างหุนะแต่เลี้ยวไปนี่ทันวาเลี้ยวไปนี่เปิ่นรอพระเจ้าใหญ่นะพระพุทธรูปใหญ่ที่หน้าวัดนะก็บ่ได้ไปรวมเปิ่นสกรรมติดภารกิจ แล้วก็หลายรูปหลายองค์นะติมารวมกันในคลื่นสีขาวก็เป็นนิสิตนักศึกษาเหียนตัวกันมายังเคลื่อนยังข้างอยู่กับวัดอยู่ไม่ได้ไปได้หนีไปทางใดก็ยังอยู่กับวัดวาศาสนาจ่วยเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาโดยตลอดอันนี้ก็หลายรูปหลายองค์นอกจากนั้นเขาก็ยังสร้างศาสนาทายาทเนาะท่านพระครูเพิ่นก็สร้างศาสนาทายาทเอาสามเณรเอาพระหนุ่มเนนน้อยมาฝึกมาฮัดเป็นดีเจเอาธรรมะมาเป็นสื่อสารถึงญาติโยมได้เข้าใจกันอย่างอีเป็นต้นเพราะฉะนั้นพุทธบริษัท4ได้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเขาจะต้องเข้มแข็งนะพระพุทธเจ้าเปิ่นมอบหมายพระพุทธศาสนานี่ไว้ให้กับพุทธบริษัทถึง4นะบริษัทแรกของโลกที่ตั้งขึ้นมานี่เรียกว่าพุทธบริษัทนะมีหุ้นส่วนด้วยกัน4ฝ่ายนะมีหุ้นส่วนด้วยกัน4ฝ่ายได้แก่ฝ่ายพระภิกษุฝ่ายพระภิกษุณีแล้วก็ฝ่ายอุบาสกฝ่ายอุบาสิกาเนี่ย4ฝ่ายเนี่ยมาเป็นหุ้นส่วนในพุทธบริษัทนะมาเป็นหุ้นส่วนก็คือช่วยกันขับเคลื่อนนะกิจการงานพระพุทธศาสนาคือก้าวหน้าสถาพรต่อไปนะบ่ให้สูญหายไปทางใดนะช่วยกันปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาเพื่ออยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายบ่ว่าจะเป็นภัยภายใน อันเกิดจากพุทธบริษัท4ของเขาก็ดีภัยภายนอกอันเกิดจากเราเดรัจฉีต่างลัทธิต่างศาสนาก็ดีที่มาเบียดมาเบียนกันเนี่ยวันพุทธบริษัท4เขาจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะพุทธบริษัท4ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวตะวันมีดวงเดียวแต่มีพลังแก่กล้าแผดเผาเราร้อนกำจัดความมืดมนอนทการต่างๆออกไปคือมีแต่ความสว่างสวัยไปทางใดก็หันแจ้งหันไก่นะแต่ถ้ามันมืดมนอนทการแล้วเนี่ยพอไปบอกไก่พอบอกหันคุยนะอันตังวันนี้ก็วันใดก็ตีว่าจะเกิดจันตะขาดนี่สุริยุปราคาเนาะสุริยุปราคาจะเกิดสุริยขาดนะสุริยขาดนะก็
ก็เป็นช่วงเป็นบอกว่าตั้งโหราศาสตร์เป็นว่ามันเป็นอันตรายนะเกิดสุริยคราสก็มีผลต่อดวงเมืองดวงประเทศดวงคนสปะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธบริษัทเนี่ยคือบริษัทของพระพุทธศาสนาบริษัทของชาวพุทธนะพุทธเจ้าเนี่ยเปิ่นบ่ได้มอบไว้ให้กับผู้เจ้าฝ่ายเดียวนะเปิ่นมอบให้กับพุทธบริษัทตึงสี่ช่วยกันบริหารจัดการดูแลคุ้มครองป้องกันปกปักรักษาพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเมื่อมีเวลามีเพศภัยเข้ามาเขาต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาภัยภายในของเขาอันเกิดจากบริษัทสี่บอกว่าจะเป็นตู้เจ้าบอกว่าเป็นตู้เจ้าภิกษุณีตู้เจ้าผู้ชายตู้เจ้าไม่หญิงเนาะอย่างนี้ภิกษุณีในเมืองไทยนี่เขาก็ยังถือว่าบ่มีเตื้อแต่ต่างประเทศแล้วเป็นว่าเป็นมีอยู่ในสายมหายานนะแต่สายเถรวาทนะสายหินยานเถรวาทนี่บ่มีบ่ยอมรับเพราะว่าหยังเพราะว่ามันขาดไปเมินแล้วนะขาดไปเมินแล้วเพราะว่าการบวชภิกษุณีนั่นไม่ใช่ของบวชง่ายๆนะพระพุทธเจ้านี่โอ้ยนะเปิ่นบ่จะให้บวชง่ายๆนะพระอานนท์ไปขอแล้วขอแถมนะขออันพระพุทธเจ้าอนุญาตครับพระนางประชาบดีโคตมีผู้เป็นแม่หน้าแม่เลี้ยงนะหลังจากเกิดมาแล้วพระนางสิริมหามายาได้ตายละเมื่ออายุได้7 วันแต่หลังจากนั้นพระนางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นน้องสาวนะก็หับเลี้ยงเจ้าชายสิทธัตถะมาโดยตลอดนะจนได้ออกไปบวชแล้วพระนางประชาบดีโคตมีนี่ก็อยากให้บวชแต่เนอะหันลูกบวชนะหันลูกบวชแล้วแม่กับใครบวชแต่ว่าพระพุทธเจ้าบ่ให้บวชนะห้ามไว้ตลอดสุดท้ายก็ถูกท่านพระอานนท์เนี่ยใจกุศโลบายต่างๆกุศโลบายต่างๆอู้จะปราศัยจนพระพุทธเจ้าน่ะยอมเพิ่งบวชแต่ว่ามีข้อแม่นะจะบวชได้แต่ต้องรักษาคารุธรรม8 ประการคือได้2 ปีกันนะคารุธรรม8 ประการต้องรักษาได้2 ปีกันบ้านบ่ให้บวชนะพระอานนท์ก็เลยเอาอันเนี้ยไปอู้หืนหนังประชาบดีโคตมีหูพุทธเจ้าเป็นมีข้อแม่ว่าถ้ารักษาอันนี้ได้ตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ยถ้ารักษาได้บ่ดังบ่พร้อยนะก็จะบวชเถอะโอ้นางดีใจขนาดนักพอรอคอยมาขนาดนักนะพอตั้งใจขนาดนักอยากจะบวชหันผู้ใจเป็นบวชกันทืดๆเป็นพระอรหันต์กันพอได้รับคารุธรรม8 ประการมาปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดบ่ดังบ่พร้อยบ่พิษบ่แพกนะสุดท้ายพระพุทธเจ้าเปิ่นก็บวชหลังจากนั้นตั้งกฎตั้งเกณฑ์ก็มากำกับแถมผู้จะบวชต่อไปเนี่ยต้องบวชในสงฆ์2 ฝ่ายนะผู้จะบวชเป็นภิกษุณีนี่นะต้องบวชในสงฆ์2 ฝ่ายบวชฝ่ายก็เป็นภิกษุณีแล้วต้องมาบวชกับพระภิกษุสงฆ์ทำนะหลง2 อุโบสถนะกำชับนะยังแน่นหนานะเพราะอย่างพ่อป้องกันไม่หญิงเนี่ยมีพลานุภาพนักนะหลายอย่างเนาะเป็นป้องกันไว้ก็บวชมาเลยก็ภิกษุนี้ก็แผ่เต็มบ้านเต็มเมืองไปเหมือนกันนะครับออกไปเป็นแยกไว้เป็นสายมหายานนะกับสายหินยานหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ตั้งสาวกก็แตกความคิดเห็นกันก็เลยแยกกันออกไปฝ่ายหนึ่งเอาตามอาจารย์ระหว่างนะอาจาริยวาทนะ
ฝ่ายหนึ่งก็เอาตามที่พระพุทธเจ้าว่าบอกแก้บอกไขอย่างสักอย่างอะนะก็ถือกันมานะส่วนที่เอาตามครูบาอาจารย์ว่าไหมนั่นก็เป็นเรียกว่าเป็นสายมหายานนะสายมหายานก็จะแผ่ไปตั้งเกาหลีตั้งญี่ปุ่นไปตั้งจีนหนักนะส่วนหินยานหรือเถรวาทก็จะแผ่ออกมาทางฝ่ายหนึ่งนะพุทธศาสนานั่นเผยแพร่มาถึงเมืองไทยเนี่ยโดยฝีมือของพระเจ้าอโศกมหาราชนะพระเจ้าอโศกมหาราชท่านเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานี่ขนาดว่าบ่ได้ฟังตุเจ้าเตะธรรมนะพระเจ้าอโศกนี่นะฟังจากสัมมาเนรนั่นนะสัมมาเนรเตะคือฟังยอมรับนะยอมศิโลลาภกราบนะได้ฟังธรรมก็เลื่อมใสพุทธศาสนาส่งเสริมนะก็ได้บวชนะพระเห็นเน้นหน่อยตั้งหลายมาบวชส่งเสริมพุทธศาสนาเอาลูกตัวเก่ามาบวชทำนะเอาลูกตัวเก่ามาบวชทำแล้วส่งออกไปเผยแพร่ต่างประเทศเก้าสายด้วยกันนะพดมาถึงสุวรรณภูมิของไทยเขาคือพระโสนะพระอุตระนะส่วนนั้นลูกสาวเปิ่นติไปบวชนั่นก็ส่งไปตีประเทศศรีลังกาไปตั้งลังกาตีบลังกาลังกาทวีป ไปตีประเทศศรีลังกาปนังสังคมิตาอันนี้ก็เป็นภิกษุณีก็โดยอำนาจฤทธิเดชของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยส่งพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าออกไปประกาศเผยแผ่พุทธศาสนาเก้าสายด้วยกันสายละหลายรูปหลายองค์อยู่สายละสองก็มีจนมาถึงเมืองไทยสุวรรณภูมิเขาถึงได้พบพุทธศาสนามาถึงปัจจุบันนี้โดยเตจะปรมีของพระเจ้าอโศกมหาราชนอกจากนั้นเมื่อสิ้นสายสิ้นสุดสายของพระเจ้าอโศกที่อินเดียเนี่ยมาถึงเมืองไทยถ้าหากว่าบ่ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์กำจูจากสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะทุกสมัยทุกราชวงศ์ถ้าบ่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพระมหากษัตริย์พระพุทธศาสนาของเขาก็บ่สามารถเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันนี้ได้ที่เขาอยู่ได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์อุปถัมภ์กำจูวรพุทธบาทศาสนาเขาอยู่อย่างเขาจะหันได้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์อาจจะต้องบวชจะต้องเข้ามาผนวดในพุทธศาสนาและแสดงตนเป็นพุทธมามกะเขาจะหันว่ายังตีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ท่านก็ทรงประกาศถวายตั๋วต่อคณะสงฆ์เมื่อวันที่พระองค์ได้ขึ้นเสวยราชสมบัติว่าเป็นพุทธบริษัทเป็นอัครพุทธศาสนูปถัมภกถวายตั๋วเป็นแสดงเป็นพุทธมามกะอันเนี้ยทุกๆพระองค์และพระองค์ก็ได้ทรงผนวดในพุทธศาสนาแล้วงั้นถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์บอกสนับสนุนบอกอุปถัมภ์บอกปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนานี่ในเมืองไทยเขานี่ถูกทำลายไปเหมือนแล้วนะเพราะว่าบ่อนทำลายจากลัทธิศาสนาต่างๆคือภายนอกมันมีนักมีพลังเข้มแข็งขึ้นทุกวันนะถ้าพุทธบริษัท4ของเขาบ่ช่วยกันปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาเขาก็ย่อมจะสิ้นถึงการอวสานสิ้นสุดแน่นอนนะแต่ถ้าหากว่าพุทธบริษัท4ของเขาเนี่ยตื่น
นะลุกขึ้นมาปกป้องคุ้มของพระพุทธศาสนานะโดยการนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าออกไปใจออกไปเผยแพร่สั่งลูกสอนหลานนำลูกนำหลานเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นการถ่ายทอดพุทธศาสนาเข้าสู่หัวจิตหัวใจลูกหลานนะแล้วลูกหลานก็จะได้สืบต่อพุทธศาสนาจากหมู่เฮาถ้าหมู่เฮาหลวงรับดับขันไปแล้วลูกหลานก็จะได้สืบต่อแต่ถ้าหากว่าเฮาบ่ช่วยกันอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เข้าวัดเข้าวาให้เรียนรู้หลักพุทธศาสนาว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างพุทธศาสนาสอนจะได้ถ้าเฮาบ่ช่วยกันให้นอนในเรียนรู้ต่อไปหมดอนาคตนอนบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวบ่สนใจพุทธศาสนาบ่สนใจวัดวาอารามพอมันได้รับการศึกษาดีแล้วมันก็เข้าไปสู่เมืองเข้าไปสู่โรงงานบริษัทต่างๆมันไปปะกันปุ้นมันก็แต่งงานกันเอาลูกเอาผัวเอาเมียกันแล้วมันก็บ่ฮู้บ่สนใจว่าตัวเก่าจะนับถือพุทธตัวเก่าจะนับถือศาสนาหยังมันบ่สนใจมันก็แต่งงานอยู่ไปกันกินไปกันสุดท้ายของเขามีกฎระเบียบมีกฎหมายออกมาบังคับไผแต่งงานกันแล้วต้องมาเข้าฮีดเขานะอันนี้จำไว้จะต้องไปอยู่ด้วยกันกับเข้าฮีดเขาไปเห็นละทิ้งศาสนาตัวเก่าเนาะอันนี้ก็เพราะอย่างเพราะเขาบ่ได้อบรมปลูกฝังให้ลูกหลานของเขาได้นำพระธรรมคำสอนหรือพระพุทธศาสนาเข้าสู่หัวจิตหัวใจนะบ่หันความสำคัญของพระพุทธศาสนานะก็เลยบ่ได้สนใจนะก็เลยทำให้พุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนของเขาโดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไปเข้ารีดลัทธิศาสนาอื่นๆนะเห็นหนักหลายตั้งโดยสมัครใจแหละโดยการบังคับโดยกฎหมายขนบธรรมเนียมประเพณีนะเขาจะหันข่าวในหมากไม้ไก่กองปัญหานักอย่างตึงวันเนี่ยนะเขานี่ถูกเล่นงานพุทธศาสนาเขาถูกเล่นงานทางด้านกฎหมายนะเขานี่ใจกฎหมายออกกฎหมายมาบังคับคนทั้งประเทศนะบังคับคนทั้งประเทศโดยที่คนไทยพูดเนี่ยที่ไปเป็นสสไปเป็นสวสนชอยู่รับนโยบายเนี่ยเขาก็ไม่ได้คำนึงถึงพระพุทธศาสนาเพราะเขาบ่สนใจเขาบอกให้ยกมือก็ยกมือเปิดแหก็ออกกฎหมายสปะออกมาเนี่ยนะบอกคัดค้านบอกพอไปตั้งหน้าเอาแต่อันอย่างโมนะก็ทำให้เขาเนี่ยต้องเป็นเบี้ยหลางของเขาจะหันได้ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพุทธศาสนาถูกเบียดเบียนทำให้วิชาพระพุทธศาสนาบ่เป็นวิชาลักเป็นกลายเป็นวิชาเลือกเป็นแขนงหนึ่งในสาขาสังคมสอนก็ได้บ่สอนก็ได้เฮียนก็ได้บ่เฮียนก็ได้แต่ก่อนนี่ต้องบังคับมือเฮียนเป็นวิชาลักวิชาศีลธรรมหน้าที่ศีลธรรมหน้าที่พลเมืองประวัติศาสตร์ต้องเฮียนต้องบังคับพออยู่มาบ่เหมือนเราเดรัจฉีลัทธิศาสนาอื่นเขาขึ้นไปดูระดับนโยบายเขาก็ไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็โดยใจชาวพุทธเขานี่แหละนะเป็นคนออกจ่วยออกมานะสุดท้ายกลายเป็นวิชาเลือกหลังจากนั้นมาบ่เหมือนเขาเอาวิชาของเขาเข้ามาใส่นะบังคับเป็นวิชาลักนะเป็นวิชาแก่นกลางเป็นวิชาลักบังคับให้เฮียนทุกระดับจันเอาละกำนี่ต่อไปนี่เขาก็จะต้องครูของเขามาอยู่ทุกโรงเรียนทำนะเพื่อมาสอนวิชาศาสนาของเขาแต่ของเขานี่ไม่สนใจเงียบชาวพุทธเขาก็รับติ๊กไม่สนใจนะเพราะคำว่าพระพุทธศาสนามันบ่ได้อยู่ในหัวใจนะที่ว่าพุทธศาสนามีภัยเพราะเขาถือว่าพุทธศาสนาบ่ใจตัวเขาเป็นชาวพุทธก็จริงแต่พุทธศาสนามันบ่ใจเนี่ยเขามันคิดไปจาน
ก็เลยเฉยนะบ่สนใจใยดีบ่ปกป้องคุ้มครองอย่างพุทธศาสนาถ้าอู้ถึงคำว่าพุทธศาสนามันเป็นเรื่องของตูเจ้าเรื่องตูเจ้าวัดพุ่นแถมบ่ปอตูเจ้าอยู่วัดเวลามีการมีงานตูเจ้าไปจ่วยไปทำไปเสนอให้ว่าให้ตูเจ้าทำนะบ่เจนหน้าที่บ่จะกิจของสงฆ์นะทั้งที่เฮากับหมู่เดียวกันแท้ๆเนาะคือพุทธบริษัท4ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเฮากับหมู่เดียวกันนะบริษัทเดียวกันนะแต่ว่ามีความคิดที่แตกต่างกันไปบ่เข้าใจกันเกิดละหองละแหงนะอันนี้ก็เป็นปัญหาภายในนี่เรียกว่าเป็นปัญหาภายในนะเป็นภัยภายในถ้ามือพุทธศาสนาเขาสั่นคลอนเสื่อมคลายออกจากจิตจากใจนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมู่เฮาชาวพุทธต้องตระหนักนะต้องตระหนักแล้วก็ต้องทำความเข้าใจเพื่อจะได้ร่วมกันแก้ปัญหาของพระพุทธศาสนาของเขานั่นคือปัญหาของพุทธบริษัทนะครับต้องเป็นปัญหาของพุทธบริษัทจะละเลยบ่ได้นะถ้าอู้ถึงพุทธศาสนาเป็นเรื่องของตู้เจ้าอย่างเดียวนี่บ่ใจนะพิษละนะเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นพิษเนาะเพราะการตู้เจ้าเนี่ยอย่างบรรลุบางวัดตู้เจ้าตนเดียวรูปเดียวนะบางวัดก็มี2-3รูปบางวัดก็มีในเมืองหลวงเมืองใหญ่เพิ่นจะมีนักมีเป็นร้อยก็มีเป็นปันก็มีนะเช่นวัดพระธรรมกายเนี่ยเพิ่นก็มีเป็นปันรูปนะปันป่ายเพิ่นเพราะเป็นการบริหารจัดการเป็นครบวงจรทั้งหมดวัดใหญ่ๆวัดสามพญาวัดบวรวัดใหญ่ๆมันนี่เพิ่นมีพันเน้นนักนะเพิ่นบริหารจัดการถึงอันก็ยังมีปัญหาภายในอยู่เป็นกกเป็นเหล่ากันก็มีนะกลุ่มไผกลุ่มมันกกไผกกมันก็มีนะนี่คือความบ่เป็นเอกภาพของพุทธบริษัทนะบ่เป็นเอกภาพของพุทธบริษัทเพราะต่างคนต่างเก่งกันไปคนละทิศละทางนะบ่เป็นอันหนึ่งเดียวกันจึงทำให้เฮาบ่มีพลังบ่มีกำลังที่จะไปต่อรองแก้ไขปัญหาต่างๆได้เหมือนลัทธิศาสนาอื่นที่เขารวมพลังกันทำหน้าที่กันจนเกิดพลังไปต่อรองกับรัฐบาลใดต่อรองกับอันอย่างต่างๆใดนะอันนี้ก็ทำให้เฮาบ่มีพลังบ่มีกำลังที่เฮาพุทธบริษัทต้องตระหนักร่วมกันคิดร่วมกันทำเนาะตอนนี้กำลังเดินทางมาละนะญาติโยมกำลังเดินทางมาจากอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดละปูนเข้ามานี่ละเข้ามาน้อยละนะพี่น้องบ้านเฮานี่บ่มีเนาะฮอหลงจ้องบ่มีคนเนาะมันมีปุ่นยอมเพ่ยอมมีอยู่นี่ประมาณสัก50แต่บ่แต่หกยมอสมเนี่ย11ยมมันกลุ่มเกษตรอินทรีย์พวกนี้สัก11สาวป่ายญาติโยมที่มารวมกิจกรรมเนี่ยสัก11เนาะแต่พี่น้องบ้านหนองบ้านไกลเลือนเคียงหัวเมืองหนอง5ขัวก้อมกำก็ตำบลศรีสะเกษบ่หันไผบ่มีไผจะแม้นมาหลายแต่นี่แม้แต่บ้านหนองของเฮานี่กะไปไหนแซงถ้าจะไปให้ไปสวนกันนักเนาะบ่ได้มาเตี่ยเปิดมาเตรียมพื้นที่ละว่าเฮ้ยหานี่นะแต่มาแล้งกันถ้าจะมากันหลายอยู่เนาะนี่มันเจ้าอยู่พอบอกเขาว่าพุ่นกิจกรรมจะเริ่ม6 โมงแลงตรงนี้ก็รอต้อนรับญาติโยมและคณะสงฆ์จากอำเภอไดหล่อคลื่นสีขาวเพื่อเช้าประชานะจะได้เดินทางมาถึงที่วัดของเฮานี่นะเมื่อมาถึงแล้วเดี๋ยวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นก็จะจัดว่ารถกันใดไปวัดไหนอยู่นะเพิ่นก็จะจัดคนไปแล้วเฮาก็จัดคนนำรถนำขบวนรถเปิ้นไปวัด
ที่เขาจัดไว้จิมเด้อท่านผู้ใหญ่เด้อจัดคนไปส่งให้เปิ่นจิมนะอันเปิ่นไปบุหุตีตังไปวัดหนองเตาไปตั้งเดฮะอย่างเงี้ยไปวัดหนองเตาวัดพระธาตุศรีสะเกษวัดศรีบุญเหลืองนี่ไปเส้นทางเดียวกันระยะทางบ่เกินกิโลนะบ่เกินกิโลอย่างไปไก่สุดกับวัดนาเตาก็ประมาณกิโลหนึ่งนะประมาณกิโลหนึ่งวัดศรีบุญเหลืองก็ประมาณ800 เมตรนะวัดพระธาตุศรีสะเกษก็ประมาณ500 เมตรวัดหัวเมืองก็ประมาณกิโลนะกิโลเนาะวัดหัวเมืองกิโลหนึ่งนะก็กำลังเดินทางกันเข้าวัดเข้าวามาแล้วเนาะเดี๋ยวจะเข้าวัดวันละกำลังเข้าบ้านขวากอมมาละ ก็คือผู้ช่วยสมบูรณ์จัดเสนไปรับปากตังบ้านขวากอมหมดนะเปิ่นกว่าโบหูตีตังโก้งได้จะล่ำโก้งพดอำเภอบนเหียนะถ้าล่ำไปแล้วก็บ่ต้องย้อนกลับมาทำไปเลยแล้วไปเลี้ยวเข้าบ้านศรีบุญเหลืองบนเอานะเลยเลี้ยวเข้าบ้านศรีบุญเหลืองก็ได้นะเลี้ยวเข้าไปทางบ้านใหม่ก็ได้เนาะก็ต่างสุขทุกเส้นจอนเข้ามาหากันหมดเลยนะวัดหนองปลาค่าตำบลศรีสะเกษอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะอาตมาภาพพระครูสุจินต์นันทธรรมเจ้าอาวาสอยู่นี่รูปเดียวนะบ่มีพระมีเน้นอยู่ตัวเองนะเป็นวัดน้อยๆอยู่ในชนบทนะอยู่กับเจ้าบ้านเจ้าไห่เจ้าสวนนะที่วัดนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะศูนย์เรียนรู้เป็นเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะเขามีกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ตำบลศรีสะเกษก็อยู่ที่วัดเท่านี้นะเขามารวมกันกิจกรรมที่วัดเท่านี้ นะมีกลุ่มอยู่สาวป่าย30ประมาณนั้นนะที่มาทำกลุ่มเกษตรอินทรีย์เข้าสู่ปีที่3วันนี้ละนะตั้งแต่ระยะปรับเปลี่ยนมานะระยะปรับเปลี่ยนก็เขาเลิกการใช้เคมีปุ๋ยเคมียาฆ่าหญ้าทั้งหลายอาทิเป็นเคมีทั้งหลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายระบบนิเวศวิทยาทั้งหมดนะระบบนิเวศถูกทำลายหมดนะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะปุ๋ยเคมีพอเอาลงไห่ลงสวนแล้วเอายาเข้าพ่นเขาปวดไปหยอดเอาปุ๋ยไปลงเอายาคายยาไปลงเอายาคุมยาไปลงฝนตกมาชะล่างลงห้วยลงห้องนะทำหลายมดปูป่าเนียงเนียวกุ้งเนียวในห้วยในห้องตายหรือบ้านก็เขาเรียกว่าอย่างนี้มันก็จะปรับเปลี่ยนนะตัวของมันเองนะปรับเปลี่ยนกระบวนชีวิตของมันนะทำให้ปูป่าเนียงเนียวตั้งหลายในห้วยตายไปก็มีนักสูญพันธุ์ก็มีหลายน้ำห้วยน้ำห้องกินบ่ได้ใจบ่ได้เพราะอย่างมีสารตกค้างเกินกำหนดมากมายเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์ต่างหลายจึงบอกควรเอาน้ำมากินมาใจนะอันนี้คือหัวเฮากึดกับจะนอกจากนั้นแล้วคณะที่เขาไปพ่นก็ดีหรือเขาบอกพ่นเขาไปโลไปล่าก็ดีเนี่ยก็ไปปะใส่ยุกใส่ยาเดียวเขาพ่นไว้ติดเจียมาทำนะโรคภัยใครเจ็บตัวมาหำสปะนะเงินตีได้มาก็ไปรักษาตัวเก่าก็บอกกุมบอกปอต้องไปกูนียืมสินเขามารักษาตัวเก่าทำมันบอกคุ้มค่านะเขากึดกับจีก็เลยปักกันตั้งกลุ่มขึ้นมาเลิกใจสารเคมีทั้งหลายหันมาใจทำเกษตรอินทรีย์ใจสารชีวมวลสารชีวภาพนะบ่ใจสารเคมีเขาผลิตปุ๋ยผลิตยา
ไล่แมลงอย่างกันเองเอาจากสมุนไพรธรรมชาติใจกันนะแล้วก็ขณะนี้เขาก็เจอปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำแห้งน้ำแล้งซ้ำซากก็เลยว่ากันรวมกลุ่มกันไปขุดบ่อตีตาน้ำห้วยน้ำปูนะขุดบ่อแล้วก็เจิญรวมบริจาคกันนะคนละเล็กละน้อยนะตามกำลังของไผ่ที่จะสามารถจะช่วยได้ก็บริจาคกันมาเอาไปซื้อต่อ PE 2 นิ้วนะต่อ PE 2 นิ้วสั่งจากโรงงานนะที่ชลบุรีมานะใจงบไป200,000 ปลาย300,000นะตึงรอแท่งนะตอนนี้ยังเป็นหนี้กาถังน้ำจ่ายอยู่ถังจ่ายน้ำยังทำอยู่90,000 ปลายไม่ได้จ่ายแต่แปะเป็นไว้นะอันนี้ก็งบบริจาคของหมู่เฮาทั้งหลายได้บริจาคกันนะได้สร้างเอาน้ำมาเข้าให้เข้าสวนแล้วก็มาใจติวัดนี้ก็มาจากน้ำบ่อตาน้ำของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ศูนย์เฮียนหูวัดหนองปลาคานะได้มาใจถึงวันนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องขาดแคลนน้ำละกันที่หนึ่งเข้ามาละกันที่สองกับเข้ามาแล้วนะรถตู้เข้าวัดมันแล้วสองกันละตัวมันละเอาพบปลอพอเนอเปิ่นตีจอดรถแล้วก็ลงเดี๋ยวก็คัดกรองเข้าระบบคัดกรองเห็นหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเขาจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามวัดต่างๆตอนนี้บ่าย3:35นะ3:35ก็ขอต้อนรับคณะคลื่นสีขาวเพื่อเช้าประชาคลื่นสีขาวเพื่อเช้าประชาตั้งวันออกปุ้นปืนก็ไม่พอเนอรถเครื่องนะถ้ามันเกิดก็ง่ายรถเครื่องกำเนอนะให้รถตู้บนเข้าไปจอดได้จิมตำมด30 กว่ากันนะรถตู้ไปจอดให้เปิ่นลงแล้วเดี๋ยวก็อสม.แล้วพสต.ก็ดำเนินการคัดกรองตรวจไข้เอาเจลล้างมืออย่างต่างๆนะเพื่อเขาป้องกันโควิดนะป้องกันโควิดตามพรก.ฉุกเฉินของเปิ้นเนาะพออำนวยความสะดวกในการจัดนะแต่บดีเข้าไปตั้งหลังนั่นบดีเข้าไปเตี่ยเพราะกลัวมันเป็นลม เดี๋ยวรถติดนะเป็นการยิ้วกันนะเหมาะนะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้ามาสู่วัดหนองปลาค่านะวัดหนองปลาค่าก็จอดให้ดีๆหน่อยเขาจะมาอู้กันสักกรรมเดียวเขาก็ไปต่อไปพักผ่อนนะแล้วมาแรง6 โมงเขาก็มาป้ากันที่นี่ทำเนาะ6 โมงเขามาป้ากันที่นี่หลังจากที่ลงรถแล้วก็จ่วยเข้ากระบวนการคัดกรองจิมเนอร์ตรวจวัดไข้นะแล้วเจลล้างมือเนาะวัดไข้เจลล้างมือกันจิมนะอันนี้ก็ตามกระบวนการของรพสต.และอสม.นะก็จะได้บริการวัดไข้คัดกรองท่านทั้งหลายหมู่เฮาคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาได้เดินทางมาที่นี่ชาววัดหนองปลาค่าก็ขอต้อนรับคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาทุกท่านโดยความเต็มอกเต็มใจนะด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะฮะละกำลังขับเคลื่อนกันมาเรื่อยๆนะเข้ามากันมาเรื่อยๆพี่น้องจากเชียงใหม่จากเชียงไฮ้จากละปูนนะพอเป็นจอดรถเพื่อได้จอดเพื่อได้ทั้งหมด30 กว่ากันญาติโยมลงแล้วเข้าคัดกรองเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งเต็นท์เพเนอร์เข้ามาตั้งเต็นท์เข้ามาตั้งเต็นท์หาที่นั่งที่นบเพื่อเรียบร้อยเข
เขาไปคัดกรองแห่ก่อนเด้อไปคัดกรองวัดไข้วัดอย่างแห่สักน้อยหนึ่งตามกระบวนการเนาะเดี๋ยวสักกรรมเขาก็มาปะกันติดในเต็นท์นี่กำลังเดินทางมาเนี่ยเรียกว่าคลื่นสีขาวเนี่ยเขาไปไหนก็ขาวกันหมดนะเขานุ่งขาวห่มขาวกันมาเสื้อผ้าขาวจิตใจก็ใสสะอาดเนาะเขาเป็นคลื่นสีขาวไหมพระไตรรัตน์นะและธรรมะคุ้มจิตไทยนะสีแห่งธงไตรลงค์นะสีธงไตรลงค์มี3 สีนะว่าสีขาวเนี่ยไม่ได้หมายถึงศาสนาใดอื่นแต่หมายถึงพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยหมายถึงพระพุทธศาสนานะหมายถึงพระพุทธศาสนานะนั่นส่วนสีน้ำเงินเป็นขององค์กษัตรานะสีแดงหมายถึงชาติหมายถึงเลือดของบรรพบุรุษที่ได้อันเสียสละปกปักรักษาประเทศชาติไว้ให้ลูกให้หลานมาถึงปัจจุบันนี้เขาจะต้องรักษาธงไตรลงค์ไว้โดยชีวิตนะเพราะคือสถาบันหลักสำคัญของประเทศไทยญาติโยมก็เข้ามานั่งตั้งในเลยเนอะมาก่อนนั่งตั้งหน้านะมาก่อนนั่งตั้งหน้ามาช้านั่งตั้งก้นนั่งตั้งก้นนั่งตั้งหลังสาธุโมทนาสาธุเขาก็มีอันนี้มาปักได้เลยกันเนาะอันพระครูเป็นว่าจะได้บุหูนะมาเราฟังสักกรรมก็ได้ท่านพระครูสติก็มาแล้วสาธุขอไว้สาครับสาธุครับสบายดีเนาะครับผมขอไว้สาครับผมสาธุลุงสวัสดีครับไก่น้อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราฟังท่านพระครูสกรรมเนาะเขาก็เตรียมไว้ละนะเตรียมต้นที่ปักสตังไว้9 ต้นแล้วก็ผ้าป่าห่ำกอง1 ไว้รอสายทานญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันแล้วเมื่อคืนเนี้ยหันพระครูเป็นว่าจะตานเตียนด้วยกันหมด9 วัดนะคืนนี้ฮะแจ้งมามันจะได้บ่กังวลเนาะมันฮ้อนเนาะพัดลมค่ะตึ้งผมมาตีถึงเฮาเฮ้ยตัวเจ้ากระหารเขาเอามาเหมือนกันนะแต่เขาบดที่ถึงเฮาพัดลมมีซากตัวห่อนแตกห่อนแตนในเฮาอยู่ในเต้นนี่มันบ่ลมพัดลมบ่มีพัดลมมีแต่เขาบดที่ถึงเฮาเดี๋ยวกันเถอะมันฮ้อนอดเอาหน่อยญาติโยมเนาะเอามานั่งกันเนอะเจริญพรยินดีต้อนรับสู่วัดหนองปลาคาเนอะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนญาติโยมลงรถแล้วตรวจคัดกรองแล้วก็มานั่งเก้าอี้เนาะหาที่นบที่นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวรอฟังท่านพระครูว่าจะให้รถกันไหนตั้งใดไปพักที่วัดไหนเดี๋ยวเปิ่นจะบอกนะไปพักวัดไหนตั้งใดเปิ่นจะบอกเพราะว่าได้จัดที่พักไว้ให้4 วัด5 ตึงวัดหนองปลาค่านะกระบอกไก่นะไก่สุดกับประมาณสักกิโลนะนอกนั้นก็ใกล้ๆสัก5 กึ่งกิโลอย่างเงี้ยจะกึ่งกิโลเป็นต้นเนาะเดี๋ยวเขาก็จะได้ไปพักผ่อนกันที่วัดแมลงนี่ก็อาบน้ำอาบตาเรียบร้อยที่วัดแล้วก็6 โมงก็เดินทางมาที่นี่เราก็มาไหว้พระสวดมนต์กันแล้วก็ท
ทำกิจกรรมต่างๆนะทำกิจกรรมต่างๆไหว้พระสวดมนต์กันแล้วทำกิจกรรมสาธยายธรรมสนทนาธรรมตอบปัญหาธรรมแล้วเราก็จะร่วมถวายเตียนพรรษาด้วยกันนะ9 วัดนะ แล้ววันพุธมันเจ้าเขาก็จะไปร่วมทำบุญที่อารามน้ำฮกนะไปที่อารามน้ำฮกทำบุญร่วมกันทำกรรมหนึ่งยินดีต้อนรับกันคุณผู้คนเนอะสวัสดีครับผมเจริญพรสาธุขอกราบไหว้สาธุอาจารย์กุครับครับผมครับผมไหว้สาครับไหว้สานะครับสาธุสาธุดีละวัฒนาสาธุเจริญพรสาธุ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 โอ้ดีมาจากเวียงป่าเป้ามิตรรายการธรรมะคลื่นสีขาวต้องมดต้องมวลเนาะสาธุสาธุเดี๋ยวรอฟังท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมมาเป็นจะจัดจะใดนะจะให้กันไหนไปนอนวัดไหนเดี๋ยวรอสักกรรมก่อนนี้ก็ขอคัดกรองกันเหตุกรรมก่อนมแมลงเฮาก็บอกต้องคัดละนะเฮาคัดที่นี่เสร็จแล้วก็มแมลงก็บอกคัดแล้วเนาะเจริญพรสาธุสาธุอยู่วัดนี้ละอยู่องค์เดียว สถานีมีอยู่ที่หงยาแต่ที่นี่เขาถ่ายทอดไปได้ถ่ายทอดไปได้แม่นสาธุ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 ยังนะไปเดี๋ยวพวกไปพูดญาติโยมกับมากันนักกันหลายใครจะปักกับปักได้ปักให้ถูกกันแล้วกันเด้อ9 วัด9 วัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว9 วัดกระซิบพระป่าน้ำเย็นนั้นมันอยู่ลายวิหารทั้งปุ้นน้ำเย็นอยู่ลายวิหารทั้งปุ้นเดี๋ยวสักกรรมกันเนาะพัดลมเฮาหมุมมีพัดลมมันเลยฮ้อนปักกัน9 องค์10ตึงพระป่าตามกำลังศรัทธาท่านมุ่งระวังเอาบุญเอากุศลกันกูปูกูคนห้องน้ำมีอยู่ตั้งเพเนอะไปจะเข้าห้องน้ำนะอยู่ตั้งกุฏิอยู่ตั้งหลังโฮงเลยนะมีแต่ห้องน้ำมันมีหมดนักเนาะมีอยู่9 ห้องนะมีอยู่บ่ถึงกะมีอยู่6 ห้องนะห้องน้ำไปตั้งหลังนี่ สาธุสาธุเดี๋ยวก่อนมันยังไม่ได้แปลงทำเตื้อ เจริญวรสาธุยังไม่ได้แปลงทำเตื้อเตรียมไว้แล้วไม้เสียบกับเตรียมไว้ให้แล้วเนอะไม้เสียบมีเปิลละนะไม่เสียบมีเปิลละเตรียมมาให้2-3 ปันเล่ม กว่าญาติโยมบุมีไม้เสียบ เตรียมไว้เรียบร้อยขึ้นทางบนก่อนนั่นหลวงพ่อบนครับผม
ดีตอนรับยินดีตอนรับกูผู้กูคนเนอหาคนเอาพัดลมมาห้อยยืมกะมาใจมืออื่นน้ำมือนั่นกับไปไหนจังอันนั้นอสมกับอสมเอารถมาฮับเลยตีประชุมวันของจัดการเนาะเนี่ยตีจะประชุมวันนี่เนี่ยกันมืดเดินกะไม่ได้ไปเลยโลวันนี้มันซ้ำบ่ลมห่อมันบ่ลมแล้วก็แดดบ่แรงแต่ว่าซ้ำฝนตกนะที่แรกว่าจะบ่กลางแล้วนะเต้นนี่นะแต่ว่ามันซ้ำลงมาเหี่ยเสียบ่ไหวมันจะยาวก็แล้วกันมากลางเต้นกลางซ้ำว่าคืบสำแล้วนี่มันห้อนเนาะพัดลมก็มีสักตัวห้อนเตะวันหนองปลาค่าดิล่ะห้อนตึงกายห้อนตึงใจเห็นแล้วนี่หันญาติโยมมาหนักมาหลายแล้วผมมีพัดลมสักตัวเนี่ยโอ้ห้อนใจตัวเจ้าเองก็เอาผ้าจุบผ้าเจ็ดเงียอยู่ ต้องกำผ้าเจ็ดเงียตัวมันห้อนนะแล้วก็กลัวฝนตกมาสักกำเตอตอนนี้นะเนาะจะได้เย็นจุ่มเย็นหน่อยหนึ่งไผ่บุญมีไม่เสียบมาเอาได้เนื้ออยู่เพ่อยู่ที่ต้นกันเพ่นะไม่เสียบอยู่ที่ต้นกันนี่มัดละสาวซิบตึงผ้าป่าเข้าสองข้างได้เอาถึงสองข้างได้เนอะท่านพระครูบอกว่าเอาไว้ตัดกลางเนอะคนเข้าได้สองข้างหน่อยล่ะญาติโยมเปิ่นมากันหลายนะเดี๋ยวจะบัดดันญาติกันหำเหมาะเนี่ยนะ ก็เลยจัดให้ตามคำขอ ตั้งจิตตั้งใจทำกันเนอะญาติโยมเด้อครับนิมนต์บนห้องก็ได้เนอะครับเนอะแล้วก็อันในศาลานี่ก็ได้ศาลาห้องแนวๆนี่ก็ได้บนห้องก็ได้เอาเส้าแผ่มาเป็นดีเจต่อฮะ สักกรรมก่อนฮัลโหลว่าจะได้โอ้ตอนนี้อยู่ตั้งไหนโอ้ไปอยู่ห้องบ่มบุญไปอย่างห้องบ่มบุญอันนั้นไปวัดหมู่บุญนี่ ฮะเลยไปแล้วเลยห้องเลยตางเข้าไปแล้วเหรอเลยหนตางเข้ามาตัดโก้งนี่กะตัดตีโก้งแรกนี่แหละโก้งแรกที่เข้าซีเลนมากับเลี้ยวซ้ายเข้ามานี่กะโก้งนี่นะเข้าซีเลนมาเข้าซีเลนตอนนี้ไปถึงลงบ่มแล้วกะครับไปถึงลงบ่มอายุเทินมาง่ายมาผมอยู่ที่สมเกียรติเจริญยนต์เนี่ยนะครับฮะสมเกียรติเจริญยนต์นะครับสมเกียรติเจริญยนต์บรรตุ่งมงคลจะถึงโรงพยาบาลท่านละนี่จะถึงโรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ครับอันง่ายมาเลยยูเทิร์นมาปีกครับเพราะถ้าจะฮื้อไปเข้าตั้งหน้ากับกว่าบ่ฮู้ตีตังมันโก้งไหลอีล็อกอีเล็กยูเทิร์นมาง่ายดียูเทิร์นปิกมาตั้งเก่าเนอะมีคนไปถึงแล้วเนาะหมู่ญาติโยมหมู่เปิ้นมากันนี่หลายแล้วนี่รถตู้มันนี่กันหลายแล้วลงหน้าครับหิวข้าวก็หิวข้าวน่ะปิกมาตั้งแวะมิกมาตั้งเก่าปิกมาตั้งเก่าแล้วถึงโก้งแล้วก็ยูเทิร์นผมกำเนอะถุงเกิ้งเลยยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวใต้เข้าบ้านขวากอมนี่ท่านลงน้ำแข็งแล้วครับยังก็
ที่ห้องน้ำแข็งครับ นั่นเนาะถึงที่ห้องน้ำแข็งเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย อ๋อครับค เอ รับ อ ครับ เจริญวรสาธุ สาธุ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  อันนี้โยมเปิ้นเลยหนทางไปพดวัดหมู่ปุ่นเนี่ยวัดหมู่คือลงบ่มใบยา ลงบ่มใบยาบ้านหนองห้าน่ะแม่บ้านทุ่งมงคลบละนะเปิ้นกำลังปิกมาง่ายมาละจะเฮือไปต่อเนื่อกับกลัวบุหูตีหลงไปไก่ติ๊กๆนะที่จริงถ้าหูตีตังนะกะไปถึงบ้านถึงหน้าโรงพยาบาลท่านน้อยเดียวกับเลี้ยวซ้ายลงบ้านสีบุญเรืองพดบ้านสีสะเกดกับเข้ามาหนองปลาข่าเนาะอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันบุหูตีตังยูเทิร์นมาดีที่สุดนะง่ายปิกตังเก่าแล้วก็ยูเทิร์นเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ถึงละวัดหนองปลาข่าจะมีป้ายศูนย์เรียนรู้วัดหนองปลาข่าอยู่ตรงนั้นนะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะญาติโยมคนไหนที่เข้ามาแล้วนะก็ไม้เสียบอยู่ที่ต้นกันเพนเนอร์อยู่ที่ต้นเงินต้นกันเพนะไม้เสียบแล้วถ้าบอกกุ้มบอกปออยู่ซ่าทั้งปืนท่านนะซ่าทั้งปืนท่านกับมีเนอโยมเด้ออยู่ซ่าทั้งปืนท่านปืนโตท่านนะจะมีไม้อยู่ห่ำแถมสองซ่าเตรียมไว้ให้โมดละเรากัน2 วันได้ไม้อยู่3,000 เล่ม ได้ไม้อยู่3,000 เล่มเปิ้นแปลงเป็นมัดไว้ฮันมัดละสาวโยมก็เอามัดหนึ่งกับ2 คนละ10 เอาไม้ออกมาไว้ให้เปิ้นจำเนอเด็ดพอไม้จำนะเอาไม้มากองไว้ทั้งนอกให้เปิ้นจำสาธุเจริญพรเนี่ยเอามาวางให้เปิ้นออกตรงนี้ให้เปิ้นจับเอาง่ายๆเอาวางเนาะลุ่มมันก็เอาอยู่ในซ่ากับมีนะแถมถ้าปปก็เอาในวิหารมีมาหำในวิหารก็ยังมีอยู่เด็ดไปเอาในวิหารมาโลไม่นะไม่ในวิหารกรรมการวัดเฮาไปไหนเสียงหูหันก็เอาเด็ดอยู่เนี่ยนี่ วันนั้นเป็นได้หูพัดลมเขากับบุ๋มมีอดเตอเดี๋ยวก่อนจะซื้อเอาพัดลมนะเขาบัดได้ซื้อไปที่ยะเขาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันห่อนอบเอาเนาะมันบ่ล้มญาติโยมทั้งหลายมาแล้วก็หาที่นบที่นั่งเพื่อเรียบร้อยตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะแล้วก็มาเสียบยอดเขาจะได้ตันเตียนด้วยกัน9 วัดนะตันเตียนด้วยกัน9 วัดวันนี้ก็จะมีวัดเปาวัดเจ้าคณะอำเภอวัดหัวเมืองท่านพระครูประภัตนันทวุฒิวัดเมืองรามวัดเมืองรามท่านพระครูสิรินันทสุธีวัดพระธาตุศรีสะเกษท่านปลัดเสกสรรเจ้าคณะตำบลศรีสะเกษแล้วก็วัดนาเตาพระใบดิกาปิยะ
จรณธรรมโม ตัวแทนเจ้าวาดวัดนาเตาซึ่งเจ้าวาดอาพาธนะแล้วก็วัดศรีบุญเรืองนะท่านวีรวัฒน์รักษาการเจ้าวาดอยู่แล้วก็วัดนาหลวงแล้วก็วัดกิตตินันท์นะจำนวน9 วัดทั้งหมดจะมาเป็นเนื้อนาบุญคือกับญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ตอนนี้เราตั้งคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวิทยุคลื่นสีขาวของหมู่เฮาก็ถ่ายทอดสดโดยมีวัดฝ่ายหินเป็นอันไม่ขายมาเอาเครื่องมาถ่ายทอดนะวันนี้ฮัลโหลอาการครับเข้ามาถึงในเวลาที่ว่าอาการหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1เนี่ยนะครับเลยมาแถมหมู่ 1มันต้องมาหมู่ 10ต้องไปถึงไปไกลก่อนหั่นมาห่างประมาณกิโลป่ายน้อยกิโลยางบอกกิโลแมวถ้ามาแถมน้อยเดียวก็ถึงละไปตัดถนนที่มันดีๆแน่นอนมาตามถนนลาดยางนั่นเนาะแล้วข้ามห้วยมาน้อยเดียวก็จะมาปะวัดหัวเมืองเลยวัดหัวเมืองมาก็จะมาเป็นวัดหนองปลาค่าครับโมทนาสาธุสาธุเป็นหลงทางเดินทางนี่เขาเรียกว่าหลงทางเสียเวลาเนาะหลงทางเสียเวลา มันต้องเสียเวลาแต่เนาะกลัวจะปิกง่ายมาทำยิ่งไปหลงทางในกรุงเทพจำให้เนาะปัดโตถ้าได้หลงแล้วมันไปหำกี่กิโลบูฮู้นะกว่าจะยูเทิร์นปิกมาได้รถกระซ้ำติดทำธรรมโมสังโฆหลงบ้านเฮาแค่น้อยหนึ่งมันมีตังลัดหลายรถกับบุมีนักวิ่งได้เต็มที่เนาะเจริญพรสาธุแม่นโยมมันบอกหลงตางนั้นปิกคืนมาได้แต่หลงใจเนี่ยคืนยากไอ้หรอสาธุโมทนาแม่นถ้าผมมีบุญบ่ได้มากันแต่ละนี่นะย้อนเฮามีบุญตัวกันเนาะได้มาปะมาพบกันอาตมาอยู่วัดนี่อยู่องค์เดียวเนาะผมมีไผอยู่ตัวพระเน้นเถียนน้อยกับผมมีอยู่บ้านนอกที่เอียกะอยู่กับศรัทธาญาติโยมวัดอย่างอยู่สันมันนะดีแล้วโมทนาสาธุไปจะใกล้ๆเนาะโอ้ออกมากี่โมงออกมา5 โมงป่ายโอ้มากินข้าวตอนที่ไหนนะตันมากินข้าวตอนที่เจ๊แห้งอยู่สาธุท่านพระครูพิวัตนินอัธนาวิกรมเนี่ยเปิ้นประตันกินเพนวัดเจ๊แห้งเปิ้นฉันบนรถฮะกินเจมากี่ปีล่ะดีแล้วโมทนาดีแล้วโมทนาสาธุกินเจมังสวิรัตทำไปโมทนาสาธุตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วเดียวรอฟังท่านพระครูว่าจะให้กันไหนไปพักวัดหัวเมืองนะกันไหนไปพักวัดพระธาตุศรีสะเกษแล้วเขาจะเอาโคนป่าไปนะกันไหนไปพักวัดศรีบุญเรืองพักวัดนาเตาก็จะให้อันโคนป่าไปเนาะป่าไปพักผ่อนอาบน้ำอาบตาเรียบร้อยแล้วแมลงเขากับปิกมาแต่นี้6 โมงนะแล้วก็มาทำวัดสวดมนต์สนทนาธรรมกันเนาะนั่นพระครูไปจังใดหัวนี่
มาถึงจ้าตันไปห่มผ้าอยู่เนาะเปิ้นว่าคนที่จะนอนนี่คือนั่งเก้าอี้คนที่จะไปนอนทำวัดนี่ขึ้นรถวะ เดี๋ยวรอสักกรรมโมทนาสาธุสาธุ สาธุเจริญพรวัดเด็กเนาะอ๋อ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้กิจขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับคณะศรัทธาคลื่นสีขาวนะครับท่านพระครูท่านบอกว่าตอนนี้เราขอให้เราได้ไปพักครับเข้าที่พักก่อน ขอให้เราได้ไปที่พักก่อนนะครับกิจกรรมการถวายเพลนั้นเราทำร่วมกันพร้อมกันนะครับทดสอบเราทำเพราะร่วมกันท่านประกาศแล้วนะครับถ้าเราทำกันขยักขย่อนมันก็ไม่เป็นทีมนะครับทำงานไม่เป็นทีมเพราะว่าตอนนี้บางคนก็รอเราอยู่ในรถนะครับ เราก็เลยกระจัดกระจายกันนะครับครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องขอให้ท่านเนี่ยไปที่รถเลยนะครับ นอกจากท่านที่พักที่นี่เท่านั้นนะครับถึงจะอยู่ที่นี่นะครับเตรียมหาที่พักนะครับสำหรับท่านที่พักที่วัดอื่นนะครับซึ่งทางท่านพระครูได้แจ้งไว้แล้วนะครับให้ไปที่รถท่านเลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นำไปพักตามวัดต่างๆนะครับซึ่งมีวัดพระธาตุศรีสะเกษนะครับวัดหัวเมืองแล้วก็วัดนาเตานะครับอีก3วัดครับวัดศรีบุญเรืองนะครับครับก็ทางคณะสงฆ์นะครับได้ประสานวัดไว้ให้แล้วนะครับซึ่งจะกระจัดกระจายกันไปพักนะครับแล้วก็6 โมงเย็นเรามากันที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นกิจการท่านที่ปักซองนะครับปักปัจจัยไว้ถ้าท่านพักที่นี่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับท่านจะทำก่อนก็ได้แต่ถ้าท่านไม่ได้พักที่นี่ขอให้ท่านไปที่รถเลยนะครับไปที่รถก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรถก็รอท่านอยู่ส่วนใหญ่เข้าใจในการปฏิบัติเข้าใจในการปฏิบัติก็รอท่านอยู่ในรถแต่ว่าท่านไม่เข้าใจท่านก็จะเอาตามใจของท่านนะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่เป็นทีมนะครับถ้ามัวแต่ไม่ทำให้เป็นระเบียบมันก็ไม่เป็นทีมนะครับนะครับก็ตามนี้ก่อนนะครับ ญาติโยมที่จะนอนที่วัดหนองปลาค่านะหมู่อุบาสกนะในวิหารเนอะในอุโบสถอุบาสกอุบาสิกาในศาลานี่นะในศาลานี่โมโหปอกันนะพวกปอเดี๋ยวก็เสริม แล้วมีหมู่ที่จะไปนอนวัดหัวเมืองวัดพระธาตุศรีสะเกษวัดศรีบุญเรืองวัดนาเตาก็คือรถได้คือรถได้ไปที่พักก่อนเข้าที่พักแล้วอาบน้ำอาบท่าแล้วเดี๋ยว6 โมงปิกมาที่วัดหนองปลาค่าที่นี่
เช็คหนึ่งสองขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่เพิ่งขอกราบแนบใต้ไว้สาถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพนะครับเนาะโดยเฉพาะก็เมตตาบารมีธรรมท่านเจ้าวาดเฮาท่านพระครูสุจินต์นันทธรรมด็อกเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เนาะหรือว่าเป็นเจ้าวาดเปิ่นได้ประชาสัมพันธ์ไปแต่เจ้าแล้ว ตุลุงนั่งรถมาขบวนเดียวกันถึงท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมรถตู้กันเดียวกันโดยไอ้บุญรวยเปิ่นได้รถขับรถมาเนาะที่รถตุลุงขอนี้บัดเต็มรถเนอะทุเจ้ามีสองตนนะ มีตุลุงกับอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมแล้วก็ปหลวงนานปหลวงนานก็มานะวันนี้ปหนานอาคมเตจันนาเจ้าของผลงานเพลงสังขารธรรม สังขารธรรมแล้วก็ผู้หมวดผู้กองชัยพรพิมพ์สมุทรโดยได้มาโดยกันแล้วก็ตังประกาศรถเวียงป่าเป้าเบอร์ได้ไอ้เบอร์อย่างเบอร์34เนอะขึ้นรถกำขาดไป4คนเบอร์34เวียงป่าเป้าเนอะพี่น้องที่มาจากเวียงป่าเป้าเบอร์34เนาะไปขึ้นรถเนอะรถจะไปที่พักแล้ว
ไปที่พักตามวัดตามวาที่ท่านอาจารย์พระครูได้ประกาศไปไปอาบน้ำอาบน้องนะไปเถาะเข้า แล้วก็แถมบื้อเขาจะมีกิจกรรมร่วมกันที่หน้าที่นี้แถมกรรมเนาะจะมีการสวดมนต์ทำวัดทำกิจกรรมแล้วก็จะมีการฟังเทศน์ฟังธรรมสุดท้ายเขาจะได้ร่วมทำบุญทานเตียนโดยการสถานพี่น้องที่เดินทางมาจากเวียงป่าเป้าเอิ้นไผแม่แสงมานี่ไม่ใช่อันแม่แก้วมาจากวังขามป้อมรถจะออกแล้วปฏิรถกรรมแม่แก้ววังขามป้อมเปิ้นรอกรรมแม่แก้วคนเดียวอ่ะ แม่แก้วปฏิรถกรรมปฏิรถกรรมนะรถจะไปที่พักไปแล้วเนาะขอบคุณในตอนนี้ก็แรงมาต้นน้อยสดาญาติโยมทั้งหลายหน้าที่บริเวณวัดหนองป่าค่าโดยอาจารย์ท่านพระครูสุจินต์นันทธรรมด็อกเตอร์ท่านถวายการต้อนรับวันนี้มีพระคุณเจ้าที่เปิ้นได้ออกรายการจัดรายการภายใต้การนำของอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นนำทีมมาก็มีครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีวัดม่อนฤาษีท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วท่านพระครูสาธิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดหนองผาขาวอาจารย์พระครูวิพาทวรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1วัดอรัญญวาสดงป่าหวายอาจารย์วรรณชัยชัยยานันโทเนาะวัดพุทธศรีกิรีท่านพระครูวรธรรมนาถอันนี้วัดหนองเหียงแล้วก็ทำร้ายตนหลายองค์อยู่นะที่เพิ่งกำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางมาบัดถึงเตื้อท่านอาจารย์พระครูอาจารย์จิรเดชอนัลโสนะจากวัดยางครามเนาะเขายังมาถึงเตื้อหลายตนหลายองค์อยู่นะตอนนี้ก็เมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ก็ปักยอดกันเนาะอาจารย์พระครูสุเมธก็ปักต้นละร้อยปักเข้าไปเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะอันนี้ผู้นำบุญเนาะเอาได้ฟังน้ำเลี้ยงเสียงธรรมกันถึงวันวันนี้นี่หันคุณค่าของคลื่นวิทยุการเราฟังวิทยุเนี่ยมันฟังง่ายสดาญาติโยมเอาหูจดจ่อถ้าบ่เหมือนกับทีวีกาเราเล่นไลน์ก็ต้องเอาตาจดจ่อแต่ว่าอันนี้เราทำงานไปนึ่งเข้าเป่าไฟไปแยกการทำงานไปแล้วก็ฟังไปจะไปใส่น้ำบ่ลำไยเขาก็เอาไปฟังตัวบ่เสียการเสียงานอันนี้กุลของคลื่นวิทยุถ้าหากว่าเขามีวิทยุมีคลื่นวันนี้บ่รวมตัวกันนักได้เต้าอี้เนอะอันนี้เพราะว่าเป็นกุลของคลื่นวิทยุโดยเฉพาะก็ทีมงานครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้ไปสัมพันธไมตรีเนาะไปออนไลน์ไปออกอากาศหลายที่หลายตังเพื่อเมืองฝางบ่สดาญาติโยมทั้งหลายถ้าหากว่าเขาออกที่เดียวขึ้นเดียวขึ้นก็เฉพาะดอยหล่อก็จะหู้ก็ในวงแคบอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนี่เปิ้นมีวิสัยทัศน์กว้างไกลเหมือนกับเปิ้นขว้างบางหินนะตึกหั่นเนาะแล้วก็มีคนขว้างต่อไปแถมมันก็กว้างขวางขึ้นไปได้ยินป่ะพี่ดูอย่างอาจารย์พระครูสุจินต์ว่าเนาะขนาดเปิ้นอยู่ดอยหล่อพวกนั้นเนาะอู้กับป่อบุญธรรมโป่งหนองเพี้ยเวียงป่าเป้าไปได้ อันนี้แหละนะสื่อสัมพันธ์กุลของสื่อแม่บเดี๋ยวนี้ซ้ำเน็ตนะออกอากาศแบบพวกได้ยินแบบเมืองนอกพวกน่ะฟังทางเฟซบุ๊ก เห็นถึงภาพถึงเสียงเนาะต้องขอบคุณสำหรับมิตรรักแฟนธรรมญาติธรรมทุกคนทุกท่านมากันหลากหลายอันนี้แหละแสดงพลังเจ้าพุทธเฮาใส่สูทขาวกันมาหมดดูไปนุ่งเสื้อลายมาสักคนแม้แต่โชเฟอร์ ก็ใส่ชุดขาวเหมือนกันหมดเนาะอันนี้แหละเป็นพลังของเฮาเจ้าพุทธวันนี้พี่น้องทางวัดหนองป่าค่าสถามากันหลวงกันหลายคืนนี้มาผ่อมากอยมาร่วมบุญกุศลมากินมาตานเตียนต้อนรับ
พี่น้องตั้งหลายอำเภอเนาะหลายอำเภอหลายจังหวัดที่มารวมกันที่นี่เนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์ในวัดเฮาที่อาจารย์ท่านพระครูสุจินต์ได้ประกาศแต่ละหัววัด9 วัดด้วยกันที่เพิ่นจะเมตตามาฮับเอาต้นเตียนกันในวันนี้เนาะฉะนั้นก็สดาญาติโยมกินข้าวน้ำจำข้าวแรงกันอิ่มน้ำสำราญเสร็จสับเรียบร้อยอาบน้ำแต่งตัววีหัวปาแป้งจัดแจงแต่งดานะเสร็จจากภารกิจบติตุละทางใดค่ำคืนนี้ก็มาพบปะกันนอดถวายการต้อนรับมาปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องญาติธรรมต่างเชียงใหม่ละปูนลำปางเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้นะเอาอันนี้ถ้าจะอาวุโสเลยเปิ้นหมดเนอะยินดีกับแม่แสงล่าแม่ล่าเปิ้นว่าแม่ล่าวงสายย่านี่นะ93แล้วดูอีแม่นะพลังบุญนะแม่อุ้ยแสงล่านี่นะเปิ้นว่าแม่ล่าปอกว่าโอ้สุมาเถอะ อุ้ยล่านี่มาจากปุณณะที่บ้านดงหาดนาคอุ้ยล่านี่เปิ้นแข็งแรงนะแข็งแรงแล้วก็โฮมกินโฮมตาลเปียดที่ไหนตั้งใดก็ไปหมดเนาะฉะนั้นก็วันนี้ก็ต้อนรับถึงอุบาสกอุบาสิกาหลายที่หลายต่างที่เพิ่นจะมากันวันนี้ก็ต่างพระหลวงนานก็มานะอาคมเตจนาและก็เจริญพรต้อนรับพระกำนันสันติสุขชัยวงศ์เนี่ยอันนี้ก็ผู้นำบุญเฮาแด่ท่านนึงเด้อขอบคุณพี่หนาเด้อวันนี้ก็มาปะทีมงานถ่ายทอดเสียงจากคลื่นของวัดฝ่ายหินเนาะพี่หนานคำมูลพี่หนานนัทวุฒิกับพี่น้อยเฮาเนาะกับลูกพระหลานเนนเฮาเปิ้นมาตะวาละ เอาแล้วก็พี่น้องสตาตังปูนแหลมตังแม่จันเรือนใสเขาเนาะปักยอดไปนะแม่เด้อตอนนี้เนี่ยมันว่างคนบันนักเด้อแถมบึ้ดนี่จะมีคนนักคนหลายก็เลยปักยอดปักปลายกันในวันนี้เนาะอันนี้พลังบุญเปิ้นก็ได้บักได้แบนแล้วแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะจะให้จะหอมโอ้เป่งลึงห่อเหลือนี่ตะขี้กันเนี่ยนะกระเดียวเพื่อจะปิกมาเต็มแล้ว พอหาที่พักนะโยมเด้อพอหาที่พักตุลุงจะนอนโดยพี่หนานขมูลเนี่ยนี่ พี่หนานนัทวุฒินี้ทีมงานถ่ายทอดเสียงให้พี่น้องศรัทธาได้ยินได้ฟังกันวัดของเปิ้นของงามเนอะตุลุงเคยมาครั้งนึงนะ2 ปีที่แล้วกะมาจำวัดมานอนที่นี่นะจำได้ว่าตอนนั้นนี่พระครูสุเมธก่อนในลายกะมานึ่งการรถตู้ตอนนั้นญาติโยมบัดติดตามตัวมาเนาะช่วงนั้นนี่เปิ้นจะกะโครงการจะตัดหวายลูกนิมิตจะปล่อยหลวงพอดีด้วยวัดหนองป่าข้านะก็มาแล้วก็ผู้หลวงเขาเพื่อก่อนนำไปแอวพอที่สุสานปัจจาไปพอต้นข้าใหญ่อายุเป็น100 ปี ก็ไปหูไปหันมาแล้วก็อาจารย์พระครูสุเมธเปิ้นบอกว่าโอ้ครั้งนั้นนะเปิ้นถวายเพลนะปุดสัปปะ มีของกินของเพลนะนักขนาดแต่วันพวกนี้ก็จะได้ฉันข้าวต้มเนาะ เพราะว่ามากันหลายถึงญาติธรรม ท่านพระครูเพิ่นก็มาไม่เห็นก็พอเนอะคณะกรรมการเอานะแต่กี้เอามาเตื่อมมาแท่ง2 ครั้งละนะว่าคนไหนเปิ้นเอามา12ตุลุงเผื่อมา12 ป่ายตะกี้ก็ทำบุญที่วัดพระธาตุแช่แห้งที่ปุ่นนะภายที่เกิดปีกระต่ายเอาก็ไปใส่กันมาแล้วเนาะก็ต้องฟังต้องฟาวเนอร์3 ทุ่มบนเนาะนะปุจจารฟังเทศฟังทำกันเสร็จสับเรียบร้อยนะเราก็จะได้ฟังกันวันนี้ก็ตังแม่จันเพ็ญคำโพธาสายตังในเมืองสายตังต้าข้ามเนาะแม่พัฒนันเขานี่เปิ้นก็บัลละมีงานครั้งคราใดก็ไปนะเสริมบุญบารมีด้วยกันอันนี้เปิ้นพอมีอันจะกินน้อยแต่ว่าเปิ้นก็แบ่งบ่ายนะแบ่งกินแบ่งตานเปิ้นว่านะ วัดใดว่าใดมีงานเปิ้นฮับสั่งครับอย่างนี้เปิ้นร่วมบุญทุกครั้งนะคุณโยมแม่พัฒนันแล้วก็แม่จันเพ็ญคำโพธาเป็นมหารัตนอุบาสิกาแก้วแต้มรูปแต้มท่านหนึ่งนะฮะที่เปิ้นได้ชอบกินชอบทานกันแ
แต่กี้มาปุ๊บนี่ก็เปิ้นแยกคัดกรองเรียบร้อยนะตัวลุง36.5อีกอะ เปิ้นก็จำหน้าผากก็ไปเซ็นชื่อจุดคัดกรองก็ยินดีกับพี่น้องอสมเฮาด้วยเนอะก็เรียบร้อยไปมาวันนี้บ่มีอุปสรรคฝนก็บ่ตกแล้วก็บ่ฮ้อนจนเกินไปแล้วเพราะว่ามันบดดีอ่ะนะแต่ว่าวันซืนนี่ฝนตกหนักก็เลยอากาศก็บ่พอฮ้อนเนาะ กินม่วนตันหวานกินหวานตันต้อมเน้อสดาญาติโยมด้านไหลเอาเลขกันเข้ามาเน้อแผ่มได้ปักยอดปักปลายต้นผ้าป่าต้นเตียนแต่ละต้นนะก็มาปักได้ไม้หีบไม้เหี่ยวมีห้าเน้อเจิญได้เจ้าป่อในแม่เจ้าปี่ในน้องสดาญาติโยมบางท่านบางคนนั้นก็ได้เขียนตั้งแต่บ้านมานะแต่บางคนนั้นก็ไม่ได้เขียนชื่อเสียงเรียงนามเขียนเนี่ยก็ได้นะโยมเนี่ยต้องฟังต้องฟ้าวซองบะมีบอกนึซองแจกให้ฟรีคะแนนมีสตางค์ใส่ ปักยอดอธิษฐานจิตไปเนิ่จัดตันไปหน้ากาตันไปหายาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องปู่ป้าลุงเอาอาก่อดีฝูงพุทธิพุทธาสามีกาภรรยาญาติโกโหติกายญาติสนิทมิตรแก้วสหายเนาะที่เขาเจ้าตั้งหลายล่วงลับดับขันไปก็ดีก็แจ้งความประสงค์จำนงหมายปักยอดปักปลายนะจดชื่อเสียงเรียงนามกันไปได้เพราะว่าจะได้แสดงถึงเจ้าพุทธเฮานะก็มากันได้ญาติโยมไผ่ที่อยู่ตังปูนก็ดีตอนนี้ว่างแล้วเน้อเดี๋ยวก็เน้อสายเข้านะซะนะเดี๋ยวก็เน้อตั้งใดจ้าเนี่ยโยมโทรมากะเดี๋ยวเจริญปอนเจ้าคุณลุงผมเดี๋ยวเนียนเจาะเข้ามาเลยอยู่นี่ใครอยู่ที่วัดอีกสักองค์อ๋อแม่เจียมจิตกะแม่เจียมจิตก็ตอนบ่ายสักน้อยกะเดี๋ยวรอเปิ้นจะมาสักกำเดียวก็มากันนะกะเนาะโกนหัวเรียบร้อยกะตามนั้นฉะนั้นสดาญาติโยมเนาะกำลังทยอยกันมาก็ดีในตอนนี้นะที่ยังบ่ได้ปักยอดปักปลายปักยอดปักปลายใส่ซองก็เจิญกันได้เน้อญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีขออนุโมทนานะอันเจิญยังเทพไทยมเหสิกขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชเวสสุวรรณครุฑหนักน้ำปรมัยไอสวนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตย์ตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาเนาะเจิญมาปัตตาโมทนาใหม่ครับเอาส่วนบุญกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้นะแล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกราบดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องขอให้พญาอินตาตั้นไทยจงได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้เนาะในสุวรรณปัปปตลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้ตกน้ำจะได้ไหลไฟลามจะได้ไหม้เนอสัจจะอธิษฐานใจแม่สัจจะอธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานใจกระเปาะออกไม่ออกศรัทธาสาธุชนญาติโยมวันนี้พี่น้องบ้านเฮาหนองปากข้าเฮาเด้อวันนี้ก็กินข้าวน้ำข้าวแรงแล้วก็ปากันมาที่วัดวันนี้ท่านอาจารย์พระครูสุจินท่านพระครูด็อกเตอร์เฮาดีอกดีใจ ที่พี่น้องศรัทธาสายญาติธรรมญาติโยมหลายอำเภอเปิ้นมารวมกันที่ขวงแก้วอารามทั้ง3ที่วัดเฮานี่นะเปิ้นว่าเคยปะเหมือนกับงานปล่อยหลวงในตุลุงนี่นะโอ้ขอเพือก ต้องขอบคุณเนาะกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมนักศิลป์นักบุญมาทั่วทุกสารทิศตกเหนือออกใต้อาวุโสเลยเปิ้นหมดก็แม่อุยลาวงสายะซึ่งมาจากปูนอำเภอจอมตอง บ้านดงหาดนาค93พี่แม่ก็แข็งแรงหน้าแดงแสงเหือดีเนาะ
ว่างกันแล้วญาติโยมเนาะวันนี้พระสงฆ์ทั้งหมดนะ6-7 ตนก็จะจำวัดกันที่นี่นะที่วัดหนองป่าข้าวันเดียวคืนเดียวบ่ได้วันพรุ่งนี้ก็เที่ยงก็เริ่มออกกันละนะลืมบอกไปแม่บลังเสียงไงแล้วก็ชะตังวันพุธทำวัดด้วยนะวัดน้ำหกนึเปิ้นแปลงวัดใหม่นะจะไปตานผัดเจ้าจะไปตานเครื่องบริวารต่างๆว่าจะเป็นหมอนเป็นศาสตร์อาสนะหมอนกวง เราจะได้ไปตานที่วัดใหม่อารามใหม่เนอะอารามน้ำหกนะเพิ่นว่าลูกนี่ไปบักไก่แล้วตอนนี้ก็ยังรอท่านพระอาจารย์จิรเดชอนาลโสเปิ้นเอารถต่างพระเจ้ามาก็เดี๋ยวก็คงจะเดินทางมาถึงเนาะสำหรับรถที่เปิ้นได้เอาบริวารที่เขาจะเอาไปตานเนี่ยก็เอาลงที่นี่หมดเอาจะเอาไปไว้ที่วัดน้ำหกมือแหลงเนี่ยเนาะต้องขอบคุณโชเฟอร์ตัวญาติโยมทั้งหลายเดินทางมาแล้วก็ได้พักผ่อนตามอริยสัยเป็นบุญกุศลที่เราเดินทางมาด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนที่ได้เดินทางมาวันนี้เรียกว่ามีกับสามัญชนคนธรรมดาเขานะแม้แต่ผู้พันก็มาผู้กองก็มาท่านนายกก็มาพ่อกำนันก็มาเนี่ยเป้าหลวงก็มานี่ดูที่มากันนี่นะพระครูก็มาท่านมหาก็มาตุลุงก็มาดู วันนี้นี่แสดงพลังสามัคคีของหมู่เฮาเจ้าพุทธทั้งหลายเนาะอย่างเงี้ยสดาญาติโยมเนาะแต่ก่อนนี่เฮาก็กินตานกันไปกินตานกันไปแต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าเฮาวิทย์ขาดเหลืออันใดเดียวถามท่านเจ้าวาดเนอะคำเดียวถามท่านเจ้าวาดว่าไม่หีบไม่เหี่ยวมีอยู่เนาะที่แม่ว่าอันใดเสี่ยง ก็ต้องพอคอยดูแลเนอะสดาญาติโยมเฮากรรมการเฮาก็พอตัวเพราะว่าตอนนี้อันใดวิทย์อันใดขาดฉะนั้นก็พี่น้องสดาญาติโยมที่ในบริเวณที่นี่นะเพิ่นก็มีแท่นสังแล้วก็จัดเก้าอี้เพราะว่าคืนนี้นี่เพิ่นจะมีการทำกิจกรรมตานเตียนแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมฟังเทศฟังธรรมกันถวายยังต้นเตียนกันเพราะว่าปีนี้นี่เขาได้หลอดเตียนกันที่ไหนตั้งใดก็ซื้อออกจากร้านเอาเนาะเพราะเหตุว่าทางงานโรคภัยไข้เจ็บเนาะปีนี้นะโควิดนี่วิดกันไปหลายอย่างเนอะอันหนึ่งอันใดก็การมันโมดเนาะแต่พระอุปคุตก็ยังติดโควิด ได้ออกมาสักกรรมเปิ้นเป่งปุดน่ายินดีนะโยมเนอบุญกำจูรักษาอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจตะกี้นี่ฮ้อนที่อันเฮาแห่อันผ้าห่มพระธาตุเนาะผ้าห่มพระธาตุเขาก็ได้เอาไปห่มพระธาตุกันไปเป็นที่เรียบร้อยที่วัดพระธาตุแช่แห้งเนาะฮ้อนก็บ่เป็นฮ้อนเพราะว่าคนนักคนหลายก็เป็นการที่ว่าแสดงพลังของเฮาเจ้าพุทธที่ได้มากันมากพวงลงหลายมออียังน้อยไปอยู่เนาะเป็นแต่ละปีนี้เป็นร้อยกันแต่ตุลุงว่ามออีก็มอกม่วนดีนะ บักกับอกกับใจเจ้าภาพแต่ว่าวัดใกล้วัดเคียงนี่เปิ้นก็มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งบายนะแบ่งบายกันไปแบ่งบายกันไปนอนเพราะว่าจะมานอนที่เดียวในทั้ง300-400เนี่ยมันก็ไหวแล้วเนาะแบ่งไปวัดนั้นพ่อง5 กัน 6 กัน อันนี้น้ำใจของสาธุเจ้าเฮาเนาะที่จะต้องแบ่งเบาภาระอาจจะรับภาระกับที่นี่ที่เดียวก็บ่มีที่พักที่นอนดูเดี๋ยวนี้เป่งลึงตะกี้รถตู้เต็มเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็มอกปอทำเนาก็เฉพาะที่เปิ้นมานอนที่เนี่ยรถตู้เจ้าแล้วก็รถญาติโยมประมาณ 6-7 กันเนี่ยเนาะที่วัดหนองปลาค่าตอนนี้ท่านเจ้าวาดก็กำลังทักทายเนาะจัดสถานที่พอที่รับที่นอนความจริงเปิ้นเตรียมไว้พร้อมแล้วนะถ้าหากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งกับเดียวเปิ้นจะมีอย่างเพิ่มเติมก็นิมนต์นะครับเน้อ
ตุลุงกำลังปักยอดปักปลายพี่นานคำมูลเอาไม้มาฮื้อก็เลยกล่าวให้หน่อยฉะนั้นสดาญาติโยมตอนนี้ก็ยังว่างอยู่เอิญไปดังพี่น้องดังฟังดังขึ้น104.50นะวัดฝายหินพี่นานว่าเปิ้นถ่ายทอดเสียงตาเจ้าตุลุงก็ฟังมาสุดต่างนะถ้าเข้าป่าเข้าดอยมาไม่ได้ยินเลยฟังอาจารย์พระครูเปิ้นอู้ออกอากาศ ตลอดเวลาก็ต้องขอบคุณเนื้อข้อมูลต่างๆเปิ้นกล่าวต้อนรับในเบื้องต้นแล้วท่านพระครูสุจินต์ท่านพระครูดร.เฮาตลอดถึงคณะสัตยาหนองป่าข้าเฮาที่เปิ้นมาต้อนรับบอกว่าจะเป็นจุดคัดกรองตั้งพี่น้องอสม.เฮาก็ดีนะเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าที่จังหวัดน่านนี่เปิ้นเป็นศูนย์เปิ้นบ่เคยมีเนาะโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าปลอดภัยหมู่เฮาทั้งหลายก็ป้องกันไว้นะกาดจะไปตกเฮามาคุณหลวงคุณหลายเนาะตั้งนี้ไปเนี่ยสดาญาติโยมเนาะงานการตั้งหลายต่างๆก็คงจะเข้ามาละเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ตั้งประเทศไทยเฮานี่ก็ปลอดโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนาะปลดล็อกปล้นอย่างต่างๆจะไปไหว้พระนพธรรมในวิหารก็เจอในโบสถ์ในโบสถ์สดา ไปพอไม้แกะสลักประตูวิหารเพิ่นงามไม้บาค่าเลยมาค่าโมงหน่อยนะเพราะว่าหนองป่าค่าจะไปกราบพระนพธรรมก็ได้ที่รับที่นอนเปิ้นจัดแปลงไว้เรียบร้อยอุบาสกนอนในวิหารอุบาสิกาก็นอนในศาลาตุเจ้านอนบนโฮงบ่ บนโฮงหรือว่าบนกุฏิเนาะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์กำหนดการนั้นก็หลังจากที่ลดแต่ละการที่เปิ้นเอาญาติโยมไปพักแต่ละวัดเอาสัมภาระไปลงอาบน้ำอาบน้องเทาะเข้าเทาะน้ำแล้วก็กำเดียว6 โมงก็จะมารวมตัวกันนี่เต็มแล้วสดาญาติโยม6 โมงก็มารวมตัวกันต่อจากนั้นก็เขาก็มีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระด้วยกันนะฮะสวดมนต์ไหว้พระด้วยกันเจริญปอนโยมตุลุงอันวงสายะนี่มันนามสกุลเจ้าบ้านหอยอ๋อเขาใจแม่นะกะวงสายยะอันนี้แม่หลวงหล่านี่เพิ่นอยู่ดุ้งหาดนาก็น่าไม่ร้องว่านี่มันวงสายะนี่มันแต่ก่อนมันบังคับเขาน่ะเนาะหลายกะไม่ร้องน่ะพักขนาดหลายกะลุงไก่เขาในแม่นบ่กะแต่นี่ฟังตุลุงไปโดยเป็นเต้นทำตะญี่ปุ่นจ้ะเดือนนี้อยู่น้องปากคาอยู่วัดไปกะอยู่เดือปากคูเข้าไปชัดเจนดีด้วยชัดเจนเดียวขอบคุณสาธุเอาสายเปิ้นเข้ามาเดี๋ยวโยมสายเปิ้นเข้ามาจะโทรมาทักทายก็ได้นะโยมก่อนที่ท่านผู้หมวดชัยพรจะมาต่อไมค์ใกล้เข้าพิธีแล้วว่าเปิ้นไปอาบน้ำอยู่บ่ฮู้เนาะหรือว่าเปิ้นจะอยู่ทางใดท่านอาจารย์ผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุดนั่งขบวนรถเดียวกันจะโทรเข้ามาก่อนได้ว่าไปอยู่ปุ๊บไปได้พ้องฝนตกก็แดดแซ่แล่เนาะเดี๋ยวนี้นะแดดแซ่แล่เจ้าเจริญพรเจริญพรโยมเปิ้นถวายเจียวสาธุอายุวันโนสุขังพลังนะโยมสาธุเพื่อความปลอดภัยสะอาดเนาะก็ให้เฮาล้างไม้ล้างมือด้วยเจลก็ให้เฮานั้นได้สะอาดนะอยู่กันหลวงหลายก็จะไปลืมกันแล้วหลังจากนั้นก็สดาญาติโยมสายนี่เข้ามาทางใดจ้านี่เจริญปอนไปสาธุลุงแม่บุญพินกะฟังตุลุงชัดเจนอยู่ดีกะแม่อยู่บ้านมั้ยเนาะเจ้าอยู่โรงพยาบาลลานนาเนี่ยเจ้าอยู่บ้านโรงพยาบาลลานนาได้นะเอาโรงพยาบาลถึงบ้านขอบคุณแม่นักเจ้าสาธุอันนี้แม่บุญพินนะโรงพยาบาลลานนาแม่หมอน้อย
เปิ้นก็ว่าโอ้ชัดเจนดีเนอะตุลุงนี่นะทักทายมาได้นะโยมเนอะ ด้วยตานศีลภาวนาฝังในจิตในใจสถานที่มีผ้าก็มาปาดได้เนาะเป็นผ้าป่าโดยเฉพาะก็ไผ่ที่มีซองไผ่ที่มีต่างงานซองก็ดีปากกาเปิ้นไว้จุดปุ่นเนอะจุดตั้งหัวโต๊ะปุ่นนะ ตะกี้มาถามว่าซองมีก็ตู้ซองมีแจกให้ฟรีถ้ามีสตางค์ใส่โอ้มาเต็มสายนั่นแล้วเนออันนี้พี่น้องต่างใดเจริญปอนอ๋ออันนี้ดอยหล่อเนาะพี่น้องบ้านเฮาคนบ้านเดียวกันมาแล้วป้าบัวคำอินตยศชัดเจนดีก่อป้าโอ้ขอบคุณเนอของติบแต่เนาะอยู่คนละทวีปได้ยินกันอยู่จกดีเนอสาธุอันนี้พี่น้องต่างดอยหล่อมาดำสายเจริญปอนเย้าไว้สารเย้าลุงแม่อยู่ต่างใดปะตึงเย้าโอ้แม่ปัดตึงบันทีหลงเย้าย้องลุงนี่มันย้องเอาก่อนตกบันไดเอาไฟบันนั้นอยู่เมืองลาวกับอู่ลาวกันเนาะโอ้หันโมดแหละว่าโมดจ้ะชัดเจนดีแม่ชัดเจนกันดีขอบคุณหลายๆเนอะชัดน่ะโอ้ดีเสียดายไปนะนะกับบรรยากาศในบึ้ดหาฟังเบิร์ดถอยทอเสียงเนอะบึ้ดนะเดี๋ยวนี้ก็ถ่ายทอดยินดีนะแม่เนอะเอาบุญรักษาสาธุมีหลักแฟนธรรมตัวนี้นะพี่น้องบันทิโลงต่างงานแม่ปัดตึงเขานะหอยยาหอยไส้บนนะเนาะเอาไปจะโทรเข้ามาก็ได้อยู่นี่ตอนเวลามันว่างอยู่เนาะเวลามันว่างอยู่089 955 6506โทรเข้ามากันได้ทักทายปลาใส่กันไปในบรรยากาศที่บริเวณนี้เปิ้นปักยอดต้นเตียนกันนะปักยอดต้นเตียนนี่จะล้นแล้วเนอะสดาเนอะบริเวณนี้นะยังบัดตันข้ามตัวนะจะล้นแล้ว แต่บึ้ดคณะกรรมการก็มาพอตัวปักยอดปักป่ายบางคนก็บันทึกภาพเนาะบันทึกภาพส่งไปให้ลูกให้หลานน่าแม่เนาะส่งไปให้ลูกให้หลานได้มันประเดี๋ยวนี้สื่ออันอย่างต่างๆนี่มันง่ายนะมันง่ายแต่เฮาอยู่คนละมุมคนละทวีปก็อู้กันได้เจริญปอนเจ้าอันนี้อยู่ตังใดแม่แต่งโอ้พี่น้องแม่แต่งอินทขินกะพี่น้องแม่แต่งอินทขินมาแล้วฟังชัดเจนดีกว่าแม่ชัดเจนดีเจ้าดีกะกินข้าวล่ะโหไปกินยัดเจ้าน้องใจได้กะกินง่ายกินข้าวแรงได้กินเสร็จขอบคุณได้แม่เนอะฮะไปถึงปุ้นแล้วสายก็ถึงจะบอกว่างเลยแค่มาถึงนี่ก็สักเตี้ยงป่ายเนี่ยค่ะเนาะไปเพนเนี่ยปุ้นที่ร้านปุ้นไปเพนที่ร้านเพื่อขายก๋วยเตี๋ยวปวดปากก็ว่ายกเอาหมดไม่มีหัวว่าอย่างอี้ย่ำโทรมาก่อนจะมาเข้าจะทำไว้เผื่อหลายๆเนี่ยปวดตัวเพิ่นได้หลายปันกะแม่เนาะขอบคุณนะแม่เนอะอินทขินเนาะสาธุอันนี้อยู่แม่แตงเจริญปอนไว้กับเจ้าท่านแม่อยู่ไหนแย่หัวลิ้นฝางเจ้าโอ้พี่น้องฝางก็ได้ยินก่อนเดี๋ยวนี้เพิ่นถ่ายทอดเสียงแต่เมืองฝางด้วยกะเจ้าแต่เมืองฝางก่อนเพิ่นชัดเจนดีเพิ่นถ่ายทอดเสียงตัวเนาะโอ้ไวยสาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ท่านเจ้าคณะอำเภอตัวเนื้อฝางเพิ่นได้ออนไลน์ให้ได้ฟังกันเนาะเป็นอย่างเนาะเวลาเฮามีการมีงานทำบุญเนี่ยหลวงพ่อเพื่อจะจัดธรรมสัญจรไปป้ากันที่ห้าเนี่ยเนาะขอบคุณนะแม่เนอบุญรักษาเนอสาธุโอ้พี่น้องแม่บ้านเปิ้นขนมุ้งขนหมอนมาดูเพื่อจะมาให้ครูบาอาจารย์นอนจ้ะเจริญปอนเจ้าตุลุงแม่คำปันกะนี่ไม่น้อยไม่น้อยหรอกพระขาวแม่น้อยอยู่ไหนหนองพระขาว
เจ้าชัดเจนนี่เนอะ โอ้หนอพระขาวมา3 กันไอ้แก้วเขานะไอ้เนี่ย มา3 กันกันนะ จำมาได้แล้วนะไม่น้อย ท่านพระครูนำทีมมาฮะ จำไม่น้อยมาได้เหรอ แม่น้อยแม่น้อยอยู่ไหน ไม่น้อยสองพระขาวนะจำในนา อ๋อแม่น้อยจันในนาจำได้ละแม่น้อยฟังชัดเจนดีเนาะ เจ้าชัดเจนนี่เจ้า โอ้แต่เบิดฟังท่านอาจารย์เปิ้นเทศน์เนึ เจ้าจะฟัง ท่านอาจารย์สาธิตท่านอาจารย์สาธิตเปิ้นจะเทศน์คืนนี้นะ แล้วก็เปิ้นจะกล่าวกรรมถวายทานกันในค่ำคืนนี้โดยเนาะทานเตียนด้วยกันขอบคุณแม่น้อยนักๆเน้อแม่น้อยจันในนาหนองผ้าขาวพี่น้องหลายปิงเจริญปอนเนี่ยมันของติบแต่สราญาติโยมทั้งหลาย มันของติบแต่ตะกี้ก็ท่านพระครูวรธรรมนาถเนี่ยบทตัวอยู่คนละทวีปอ่ะ แม่น้อยอันนั้นแม่คำน้อยเตปุ่นอ่ะตังเหล่ายาวบ่เนาะรถตู้ไปครับเหล่ายาวพดมาหนองเหียงเนี่ยคนละโซนกันเลยนะ แม่นงรักเขานี่นะอ้าวเจริญปอนเจ้าตุลุง โยมอยู่ไหนแม่ ยูไม่คือดอยสะเก็ดนะเจ้า อ๋อแม่คือเนี่ยมันได้ด้วยผมใช้ไก่ในตุลุงผมเคยไปนะ อยู่แม่คือดอยสะเก็ดเนาะ เจ้าฟังตุลุงตลอดเลยเด้อ โอ้ดีกะชัดเจนดีเนาะ เจ้าสะเก็ดดีเจ้า โอ้เดี๋ยวฝนบาตกเก่ากะ มาต้องเจ้าเดนแสลง คืนนี้อย่างใดก็ฟังเนอะบนถ่ายทอดเสียงพวกเจ้าด้วยนะ เจ้า โอ้ขอบคุณเนอะท่านพระครูสุเมธเพิ่งก่อนมาผู้นำทีมเขาเนาะเจริญปอน สาธุเจ้า โยมอยู่ตรงใด อยู่ดอยสะเก็ดเจ้า ดอยสะเก็ดแม่อยู่ดอยสะเก็ดเนาะ เจ้า ดอยสะเก็ดนี่มาแหงได้กะขอบคุณแม่เนอะชัดเจนเนี่ยฮะ เป็นถ่ายรูปไว้ข้าเจ้าอยากส่งให้คุณนายให้คุณนายกันพิกมาเจ้า โอ้ดีกะท่านตุลุงเก็บถ่ายรูปไว้ให้ผลกำเนิดแล้วคุณลุงส่งมาลายๆผลนะผลถาม ได้กะจะเก็บรูปเนาะเก็บตกเจริญปอนดอยสะเก็ดเด้อเจริญปอนกราบไหว้สาธุลุงเจ้าโอ้อนิยมพรนอกจากป่าเสาละปูนเจ้าตุลุงบางคนเพิ่นเอิ่นว่าตุลุงยังอุยองว่าอยู่บุญแต่โยมว่าเข้าเมืองตาหลิวบ่หลิวตาตามกายนะเจ้า กดจำสำเนียงเฮายองได้เนาะก็เดี๋ยวก็อุยองก็ได้นะกะจ้าเดี๋ยวบึ้จันโยมจะถามฟังเทศนะเจ้าบุตรก็ฟังอาจารย์นันสาธิตธีรปัญโยสำนักซบเตินเนาะพระเจ้าเตศคือเนี่ยจ้าบึ้เนาะถามฟังจากชัดเจนเจ้าตุลุงโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อโยมพรแม่กะขายของชำแต่บักขายเหล่าขายมุลีวันงานฉันเล่าอ่ะเจ้าโอ้เหมือนป้อยลงอ่ะกระเจ้าเพราะว่าเจ้าวัดประจุประกาศโอ๊กว่ะน้ำตาพอจะตกเองเนี่ยโอ้ผมเคยหันคุณหนักคุณหลายติมเนี่ยนี่นะมองปล่อยลงเนี่ยว่ะเจ้ามันตอบกันเนาะเป็นความปลื้มปิติของเจ้าภาพเนาะเป็นการแสดงพลังเจ้าปุตตะตัวยนุ่งสุดขาวมาหมดอ่ะงามขนาดเลยนะเจ้าโตสามัคคีกันดีแต่เนาะโอกาสหน้าถ้าจะไปตุยตุลุงกันเนาะเจ้านากับป้ากันงานหนาแถมเนาะจ้าวันที่12คงได้ไปปะกันเนาะเจ้าโอ้แต่กะสาธุบุญรักษาเด้อเจริญปอนอันนี้แสดงพลังเจ้าปุตเฮาเนาะขนาดไม่หลงแก่เนาะเพิ่มบุญมาพี่น้องโอยทรายหลวงแก่กับลุงหลานป้ามาดู80ปลาย90แล้วก็หลวงแก่เนาะแม่หลวงแก่แม่หลวงแก่แต่เพิ่มแจ้นะเพิ่นโจงเนาะเพิ่มบุญมาลูกหลานเพิ่นเป็นพ่อหลวงเป็นผู้ช่วยกันหมดอ่ะบ้านห้วยทรายดอยหล่อนะเจิญกันได้นะโยมเนอะปักยอดปักปลายกันไปเรื่อยๆเขียนชื่อเสียงเรียงนามเพียงจัดตันไปหาไปเจ้ากรรมในเวรกาตันไปหาเทวบุตรเทวดา
พอเกิดแม่เกิดปู่แทนย่าแทนตันให้กับตัวเองตันไปหน้าเขียนเอาไปเลยนะตามมัธยาศัยเจริญพร ประเดี๋ยวนี้มีเมืองน่านกับเจ้า เดี๋ยวนี้อยู่เมืองน่านเนี่ยอยู่วัดหนองป่าข้าเนี่ยโยมแม่ โอ้แล้วมันอย่ามาขึ้นดีได้ยินชัดเจนขนา โอ้ ดอ่ะ ชัดเจนเลยนะเพื่อพี่นันขมูลมาควบคุมดู อ๋อ พี่นัน ท้ายหลวงแท้เดี๋ยวมันได้ยินชัดเจนมันน่าเชื่อ อยู่ มันคือจะออกกันเจ้า ออกกาจนถึงพวกกะจนถึง22 นาฬิกาพวกกะตามเวลาเนาะ บอน่ะก็ตู้รู้เจอยังไงก็ต้องอู้ยังไงเนอะน่า เจ จะ อยอ เนาะ งก็ต้องอู้ยอง เนี่ยนะตามเนาะอยู่บ้านใดเอาไปบ้านนั้นลกเมืองตะลิวลีตาตาม น่ะโอ้ไปเมืองน่านเสียงชัดเจนดีอ่ะเปิ โอ้ ดฟัง อี อ่ะ กาได้ฟังได้แล้วก็แจ้งผลการรับฟังกันชัดเจนดีเด้อเนาะ แล้วเปิดปัดจัดฝ่ายหินเปิดจัดวันที่อย่างขอ 12ได้แม่เด้อไปเด้อรู้หันไปมันจะไก่12เนี่ยกะเข้าภาษาได้ศิลป์เนี่ยเนาะไม่ว่า12เขาว่าเที่ยง11เป็นว่า12นี่เนาะโอ้12นี่คนซ้ำจะนักเลยนี้เกินได้แม่เด้อเพราะว่ากลางห้องต้องเวียงนะมันจะไก่นี่ จ้าโอ้อีแม่จะใส่คันสินคันสุมาตอนนี้นะโยมแม่เด้อขอบคุณนะแม่เด้อสาธุสาธุนี่ก็พี่น้องแต่การลืมไปตุลุงมันนั่งขวางเพื่อนนี่เพื่อนจะใส่ขันแก้วเอาเลยแม่ใส่เลยใส่กันแก้วตั้ง3พุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังอิสวาสุ อิสวาสุนี่คาถากันลมนู่คาถาอันแต่ฝังเกลือนะของพระอาจารย์เอาลักษ์ปัญโยนัน น่าใส่เข้าไปเนอะสดาญาติโยมทั้งหลายโอ้ทีมงานของเฮานี่มีนักมีหลายเนอะสายบุญเฮานี่นะนาบุญแท้ๆสดาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเพราะว่ากินไปตานไปนะกินตานหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจักได้สบายเกิดสุขไปหน้าบุญเฮาก็บานละเนาะเพิ่นว่าทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใสบาปใจบุญใจคุณใจบุญใจใสเป็นบุญใจคุณเป็นบาป บุญเฮาต้องหาบาปเฮาต้องละวันโกนบ่ละวันพระบ่เว้นใส่ไปแม่อยู่บ้านใดแม่อยู่บ้านใดคะโอ้เป็นว่าเจอเจ้าตี้แล้วแม่อันบ้านเฮานี่มีศรัทธาหลายก็โอ้140-50นากาเนาะศรัทธาเปิดกว้างแล้วทุกเจ้ามีขี้โตนแม่ตนเดียวแล้วเนนเนาะเน้นก็บ่มีกับด็อกเตอร์กับตัวเจ้า เป็นว่ามีตนเดียวเป็นตุใหญ่ตุรองขยมเสร็จเจริญปอนไว้สาเจ้าท่านเจ้าตุลุงเจ้าโอ้แม่พ่อไม่เช็ดบูมนี่กันไปอยู่ด้วยอันตุลุงบรรยายบรรยากาศในงานเนาะแม่อยู่ไหนก็มากล้วยสุพรรณเนี่ยโอ้ป่ากล้วยสุแม่ก้อยกะเจ้าฟังชัดเจนเนาะเจ้าชัดเจนจะดีนะโอ้ฟังมันไม่ได้อยู่ด้วยละโอ้เบิดก็ถ้าฟังเทศนะแม่เด้อเบิดเพิ่นมีเทศตัวเนาะเสียงดังฟังชัดดีเนาะขอบคุณแม่กล้วยเด้อแม่ก้อยแม่กล้วยสุพรรณแม่ก้อยกล้วยสุพรรณบุตรฟังเทศแถมเนาะขอบคุณแม่ก้อยเด้อสาธุสาธุมาแถมเจริญพรนมัสการค่ะเจริญเจริญพรโยมอยู่ที่ไหนอยู่น้อยพัฒนาหนองหานสันทรายจ้าสันทรายหนองหานเนาะจ้าชัดเจนดีโยมเสียงชัดเจนดีค่ะเดี๋ยวเสียงปอยดีนะมันตุ้มใจกะพูดถึงไรดีนะเสียงพลอยมันใจเสียงปอยเสียงชัดเจนดีเนาะโยมเนาะชัดเจนเลยตุลุงก็พูดภาษาไทยไม่ถอกไปก็ได้ค่ะผู้ยองก็รู้เรื่องไหมรู้เรื่องค่ะอันนี้เขาวาแล้วอู่ยองเนี่ยเอากูเป็นหูอู่ยองกับหูเรื่องเนาะอนุโมทนาเจริญพรจ้าสาธุสาธุโยมจากนมัสการโยมจากดอยน้อยพัฒนาหนองหานสันทรายจ้ะสาธุสาธุโอ้ตำบลกุฏิเปิ้นก็
ทีมงานของตังใดสายเชียงใหม่กันนะเปิ้นตาลขอบตาลกลัวคือท่านเจ้าวาด ท่านอาจารย์ดรกำลังฮือปอนโอ้ไม่บะถึงเนาะโอ้ท่านอาจารย์พระครูวรธรรมบรรณาถกันนะอาจารย์สมศักดิ์เนาะโยมพัฒนันก่อเปิ้นตาลเจริญปอนเจริญปอนจ้าโยม ไม่ใช่เจ้า แม่แก้วกะแม่ ใช่เจ้าคันอยู่เพียงฝางเจ้า โอ้อยู่เมืองฝางกะ เจ้าโอ้ไม่เดี๋ยวนี้ก็ลงอยู่เมืองน่านกับเจ้าเดือนเนี้ย อยู่จังหวัดน่านไปแม่ อ๋อจังหวัดน่านเนาะคนไปจังหลวงหลายเนาะแม่อยู่เมืองฝางวะเนาะ เจ้าอยู่บ้านเสาหินเจ้าเสาหินฝางบ้านของงานป้าน้อยบุญปั่นนะกันเนาะเจ้าแม่ฟังมันถูกแต่แม่ก็จะได้ไปอันนี้รู้ตามเตียนเก้าวัดว่ะสำนักฝางเนี่ยอันนี้แม่จงดีกะไม่ใช่เจ้าแม่จะดับแม่สมร่างอนุโมทนาบุญโดยนะแม่เด้อเจ้าช่วงนี้ก็เขาก็จะไปแสวงบุญกันสาธุช่วงนี้เขาก็ไปแสวงบุญกันเนาะแสวงบุญกันวันนี้ก็พี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้มีโอกาสก็มาร่วมทำบุญอนุโมทนาเนื้อขอบุญกุศลตังมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นต่างสายทิพยามเมื่อดับจิตอันไปบนขอเจ้าพี่ในน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันร่วมสร้างเอาไปเป็นขัวสาเป่าขี่ข้ามฮื้อถึงต่างสวรรค์จัดนี้พี่น้องหมู่เฮาอย่าได้หลีกลี่ช่วยกันก่อสร้างต่างบุญเพื่อช่วยกันยกกำจูอุดหนุนศาสนาคุณพระพุทธเจ้าเน้อขอเตจะบุญกุศลเป็นเงามาบังร่วมฮับไผได้ทำบุญนั้นก็จะได้อาภัพเพื่อมั่งมูลด้วยเงินคำอายุถึง100ตั้งมั่นสัจจังขอสมดังกรรมภาธนาเจ้า ภาธนานิยมเด้อจอดใส่เก้าใส่หวยเนาะปักยอดปักปลายแปลงไม้มันเลี่ยมหน่อยนะมันปักบอกให้เข้าต้นกล้วยนี่นะ แปลงให้มันเลี่ยมหน่อยเนาะจุลุงเอาไก่มาเนี่ยตะกี้มันปักบอกเข้า แรงศรัทธานะโยมเนาะขันศีลขันสุมามีตอนนี้นะโยมนึกขันแก้วทั้ง3มีดังนี้เนาะเจริญพรเจ้าสาธุเจริญพรโยมอนุโมทนาจ้าเจริญพรไว้เจ้าโยมแม่ปานีแม่ปานีมาแล้วสุดที่น่านจากเวียงหนองล่องฟังแม่ฟังขึ้นอยู่โดยน้อยนี่เนี่ยเสียงใกล้วันนี้ก็ลุงยังมีโดยน้อยนี่เสียงมันใกล้ลูกกะมันส่งกระแสเสียงบันชัดเจนดีนะม่วนกับตัวลุงคนหลายเนอะคนหลายคนนักแต่คนนั้นเฮานี่ว่ามีใครไปนะคนยองนั้นเฮานี่นะต้นเฮิงนะมีต้องมีอยู่กับวันนี้วันผู้เพิ่นจะมีงานได้มันมีใครไปนะว่างานต้นเฮิงมันมีนะก็เป็นสังไหมเนาะไว้โอกาสหน้านะเจริญพรเจ้าป่ะบอลนะสาธุพ่อเพิ่นเอาน้ำมาให้เนาะขอบคุณแม่ปราณีเด้อเจ้าสาธุบุตรฟังอาจารย์บุตรฟังอาจารย์เนาะอาจารย์เพื่อจะเทศธรรมท่านพระอาจารย์ก็คือมันนึ่งอย่างงอมดีกับผู้ใหญ่ไทยออกมานึ่งญาติโยมที่วัดวิทยุก็ให้งอมลงนานก็ไปเนี่ยน่ะกับลงนานก็มากอะเปิ้นก็จะถ่ายทอดเสียงกันไหมเปิ้นก็จะถ่ายทอดเสียงเนาะเจ้าไว้จ่าเจ้าเนาะอันนี้พี่น้องเวียงหนองล่องต้นพึ่งนะเปิ้นจะมีงานวันพุกนี้นึส่งน้ำพระธาตุที่วัดต้นพึ่งของตุลุงแดง เดี๋ยวนี้ก็ท่านพระมหาธีรพันธ์ธีรกิติท่านเจ้าคณะตำบลเนาะมุมนั้นเปิ้นเลี้ยงข้าวกับนายโยมเด้อไปข้าอยากกินข้าวเทาะข้าวก็เจิญเด้อก็ว่าเปิ้นห่อมาเองเนาะห่อมาหั่งไผ่มันนั้นมันง่ายตุลุงก็เอาน้ำพริกตาแดงกลับมาเนี่ยแล้วก็เอาแคบหมูแคบมันตัวมาเนี่ยแปลว่ามันได้กินชักกำเขาได้ฉันชักกำมาถึงที่ข้างทางปุโตญาติโยมมามีแกงเฮ็ดหอบก็เมียก็มาตัวญาติโยมไปกั้นอย่างเนาะ
แต่กินอย่างก็ได้กินหมดนะเนาะฉะนั้นวันพรุ่งนี้มีข้าวต้มเนอโยมเนอน้ำจิตน้ำใจพี่น้องศรัทธาหนองป่าข้าตะกี้แม่เพิ่นบอกว่าศรัทธาตึงหมดมีประมาณ150ครัวเรือนนะพี่น้องบ้านหนองป่าข้านี่นะแต่ว่ามีสาธุเจ้าตนเดียวเปิ้นอยู่กับด็อกเตอร์อันเดียวกันนะกันเนาะคนเดียวกันนะกันเปิ้นจบปริญญาเอกเปิ้นจบรามคำแหงตุลุงนี่จบรามคำหอยเปิ้นอยู่คนเดียวโยมพุทธวัดเปิ้นกว้างเลยโยมเนอะนี่เปิ้นเฮียนการปดรุ่นแผ่นพระครูสถิตสารคุณเปิ้นหูจักกันลงเนาะเปิ้นจบปริญญาแต่เปิ้นมีน้ำใจเป็นพระนักเทศโดยท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะก็เปิ้นบริหารวัดวาอารามวัดเปิ้นก็งามกว้างขวางตัวก็เต็นท์ที่บนกลางนี่นะสราญาติโยมจะบรรยายบรรยากาศในงานนะของแก้วอารามทั้ง3รอบโบสถ์นี่นะเต็นท์นี่ประมาณ50-60หลังเปิ้นเปิ้นแปลงเปิ้นไว้ต้อนรับขึ้นสีขาวเฮานะโดยผู้นำบุญเฮานำทีมโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมที่เปิ้นนำทีมมาพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ม้วนญาติโยมทั้งหลายไปได้มาก็ฟังบรรยากาศนึก็จะเทศน้ำเทศธรรมทุลุงก็มามาจ่าไปเรื่อยๆเนาะถ้าหากว่าท่านอาจารย์พระครูเปิ้นจะมาต่อเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ทักทายพอที่รับที่นอนไปทักทายญาติโยมถ้าเปิ้นพร้อมจะมาเกาะนิมนต์นะครับเนอะหรือว่าทางอาจารย์ท่านผู้พันนะหรือว่าพ่อหลวงนานก็ดี มาโชว์ตัวน้อยก็ได้เนาะเพิ่นถามหาเนี่ยคนร้องเพลงนั่นนะม่วนเพลงนั้นนะสังขารธรรมเพลงนำรายการตุลุงนะม่วน เมื่อเปิ้นก็มาเนื่องผู้เพิ่นจะเป็นจานนะเปิ้นเป็นพ่ออาจารย์โดยเป็นวิทยาวัจกรโดยเป็นพระนักจัดรายการเป็นดีเจโดย แต่ก่อนตุลุงก็เคยเป็นดีเจนะเดี๋ยวนี้เป็นดีจังไปอันนั้นก็เดียวท่านผู้พันผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุดอันนี้เพิ่นก็โฆษณามาสุดต่างเนอะเพิ่นมีโทรโขงจอดไหนก็โฆษณาหั่นเนาะ เอามาเลยแม่มาใส่สินคันสุมาก็ตอนนี้เนอะตังตุลุงเนี่ยนะใส่คันสินคันสุมาใส่คันแก้วทั้ง3ไปบรรยากาศตอนนี้ก็เวลาขณะนี้ก็17:01 นาที5 โมงแล้วเนี่ยแดดแซ่แล่เนอะที่นี่นะ เพิ่นก็ติดฟืนติดไฟโมดเบิดก่อยเปิดเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็กำลังส่งน้ำกันโดยเมตตาบารมีตามวันนี้ตั้งเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอเปิ้นจะได้เมตตามาเป็นตนเมตตาเป็นประธานด้วยเนาะอำเภอนาน้อยกันเนาะ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนาน้อยเนาะเปิ้นจะได้เมตตาแม่น่ะเนาะเปิ้นจะได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีในการถวายเตียนในครั้งนี้ตัวนะครับเนาะแล้วก็ภายจะห้อมการเทศการทำท่านอาจารย์เปิ้นจะเทศในค่ำคืนนี้นะก็เชิญเด้อจะห้อมการเทศการทำก็มาห้อมได้ ท่านอาจารย์นะใส่ไปด้วยแม่เด้อใส่ไปใส่ขันสินขันสูมาใส่ขันแก้วทั้ง3ไปเรื่อยๆตังท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยสำนักศพเตินเนอะศพเตินก็จะมาเป็นองค์แสดงที่หน้าที่นี้เนาะแล้วก็เขาจะได้ถวายเตียนกันเตียนพรรษากันสัจจะอธิษฐานเจ้าใจนะแม่เนอขอบุญกุศลปกปักรักษาญาติโยมอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโจกมีใจให้มากล้าขึ้นเนาะที่แม่ก็พาธนาเอาเนอะวันนี้ข้าพเจ้าได้ตานตุงตานเตียนนี้เป็นแสงสว่างขอชีวิตนะหนทางเดินแห่งชีวิตเราจะไปมืดมนอนทการคือเปล่งใสไวยะแจ้งอย่างไฟใสอย่างน้ำนะมีสติปัญญาเนาะเปล่งใสไวยะแจ้งอย่างไฟใสอย่างน้ำเนอะปากไปเอากุตนนะนู่ นั่นเนาะพาธนาเอาข้าพเจ้าได้มาทำบุญในครั้งนี้ตานเตียน
ตานเตียนวาสาพร้อมปัจจัยเงินทองที่เฮาหิหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะด้วยหยาดเหงื่อเผื่อแรงกายด้วยหยาดเหงื่อเผื่อแรงงานนะกว่าจะได้เงินได้ทองมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะพี่น้องเฮาก็ต้องเอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินเหงื่อไหลใครย้อยกันแบ่งสรรปันส่วนกันไว้เป็นปุ้นเป็นส่วนไว้เนาะปุ้น1 ส่วน 1ก็ไปใจไปสอยภายในจิปาถะภายในครอบครัวเฮาพ้องแถมปุ้นแถมส่วนนึงก็เอามากินมาทานเปิ้นถือว่าแบ่งกินแบ่งทานดูเอาไปใจนี่เก่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เอาไปฝังดินไว้ทำบุญสุนทานเอาไปใจนี่ใหม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเอาไปขว้างลงเหวขว้างลงเหวนี่ก็เอามาซื้อกินซื้อทานนี่กะนะเอามาจ่ายกินจ่ายทานมาเลี้ยงคาบเน่าเขาถึงวันน่ะจ้อว่อหูวาย โอ้คนน้อยก็มาได้ลาดได้ตูจ่าปันใหญ่ปันสูงในลานึน่ะสาธุสาธุอนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสนึปันใหญ่ปันสูงมีสติปัญญาปัญญานะเรียนหนังสือเก่งหน้าปักยอดปักปลายไปเรื่อยๆเนื้อสตาเนื้อได้กินได้ทานในครั้งนี้ปัจจัยเงินทองของเฮามีกินมีทานก็ทานไปเรื่อยๆตามแต่เจตนาบางคนก็จัดให้มานะคนเฮานี่มันก็สถานะบ่เหมือนกันการงานทางบ้านทางจองมีเหรบ่ได้ไปสักกรรมถ้าไปปิกนี่แต่ไปอยู่เนอตุลุงเลยนะไปนอนในผ้าบ่ไหวก็แหนะใครจะมาพอหมูฮะเนี่ย หมูก็ดีเกือ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ไปกลับก็มีนะทีมงานคณะของท่านพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโทนั่นก็30 กว่ากันเหมือนกันนู่ก็จะมาปะกันเนี่ยนะทายาทโยมทั้งหลายเพิ่นจะมาออกตอนเจ้าเพิ่นไปปิกแต่ว่าเฮานี่มานอนนี่มันยังแควนกับคนขับรถบ่ได้เคียนรถนักลำไปนะเพิ่นก็จะนอนเนี่ยนะไอ้บุญรวยเขาเนี่ยไอ้บุญรวยเขาไอ้บุญเลิศเขาเนี่ยนะเนาะไอ้ไก่มา3 ตัวกันนะไก่อูไก่แจ้แล้วก็ไก่โจงไก่จนเราประกอยก็มา ไอ้ไก่เขาก็มานะฉะนั้นก็สดาญาติโยมก็ทำไปสร้างไป วันนี้ก็เป็นวันดีถือว่าวันเมงก็สดใสวันไตก็มดปอดเป็นยอดมหาทานังไกลเข้าวาสาแล้วเข้าวาสาปีนี้ก็สดาญาติโยมก็พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็หายไปหมดละเขาก็ไปนอนวัดนอนวาตามปกติจะไปให้มันขาดจะไปให้มันขาดสาย ไปนอนวัดนอนวาฟังน้ำฟังธรรมไปปฏิบัติปัดโปวัดวาอารามวัดวาอารามนี่ประเดี๋ยวนี้สดาญาติโยมตุเจ้าพระนายก็ค่อยเขียมไปนะอย่างวัดเฮานี่มีตนเดียวอย่าดูเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนจุนเจือตังวัดตังวาเพราะว่าวัดวาอารามของเฮานี่ก็เป็นศูนย์กลางของทางพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะถ้าว่าไผที่ไปบ่ได้ที่แม่เขาที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บติดตั้งติดเตียงไปมาบ่ฮอดบ่ถึงก็เอาบ้านเป็นวัด ฟังน้ำฟังธรรมออกจากคลื่นวิทยุของเฮาได้ตั้งแต่ตี 3ไปก็มีนะเอาวัดเป็นบ้านปฏิบัติปัดโปไหวพระฮับศีลทางบ้านทางจองก็ได้นะมาอยู่ที่จิตที่ใจเฮาเพราะนั้นก็สดาญาติโยมเนาะแต่ก่อนเนี่ยเอาใครฟังเทศฟังธรรมต้องไปวัดไปวากลางวาสาก่อนอาบน้ำฟังธรรมไปปูจากันเทศเวลาเปิ้นมีงานข่าวดำงานศพก็เจี้ยนจะได้ฟังธรรมไหมนะบัดเดี๋ยวนี้ฟังได้ทุกวันนะฟังได้ทุกเวลาฟังน้ำฟังธรรมใครฟังตู้เจ้าตนใดเปิ้นมีใน YouTube มีโมดเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นการเทศน้ำเทศโอ้แม่จันชัยตนแหนหน่อยมาเอาใส่นี่ก่อนก็เดี๋ยวก็เอาปากกามาเนาะแม่จันชัยตุนแหนหน่อยหอมกันเตะแถม20 บาทเนื้อสาธุอนุโมทนาเนื้อพอจะหอมกันเตะกันทำก็มาดังเพะมาดังตุลุงเพะนะจดเอาลายใหม่เอาจี้ก็ได้หอมบริจาคปูจากันเตะปูจากันเตะกันทำกันในค่ำคืนนี้
เป็นโอกาสดีนะโยมเด้อเฮาจะมารวมกันนี่หาได้ยากนะสราญาติโยมทั้งหลายจะมารวมกันอย่างนี้นะมันหาได้ยากแต่เลยพร้อมอย่างเพราะว่าคลื่นบุญของเฮาเนี่ยถ้าเฮามีคลื่นวิทยุนี่นะสราญาติโยมทั้งหลายเฮาก็ได้มารวมกลุ่มกันนักถึงขนาดนี้นะแล้วมีผู้นำบุญโดยมีผู้นำบุญโดยวันนี้เนี่ยเฮามาลดทิฏฐิมานะกันเนี่ยวันนี้ก็อย่างตุ้ลุงว่านะเจ้าคณะพระครูเพิ่นก็มาคารวะญาติโยมมีแผ่วพ่อกำนันเพิ่นก็มาท่านนายกก็มาพ่อหลวงผู้ช่วยเพิ่นมาโมดมาลดมานะมาละทิฏฐิมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกินตานไปนะเพราะว่าการกินการตานนี่เปิ้นมีนักก็หอมนักเฮามีนักก็ตามบาตรตามแหงเอาไป ตามบาตรตามแหงเอาไปอันนั้นก็ได้หอมกันเตี้ยกันทำอันเปิ้นให้อย่าตัดสายแล้วนะเดี๋ยวนะพี่นันใครจะโทรเข้ามาก็โทรนึใครจะโทรเข้ามาที่ตุลุงนี่ก็ได้ตุลุงเปิ้นบอกว่าให้มาบริหารเวลาก่อนนี่หรอบริหารเวลาไปแต่ก่อนเนอะตุลุงครูบาอาจารย์เปิ้นส่งน้ำอยู่ตุลุงมาก็ได้วะ ก็เฮามาก็กำลังปักยอดให้พี่นันขมูลเปิ้นเอาอันไม้มาล่อเฮาก็มันหันไม้ก็เปิ้นหันพ่อหันแม่ได้ก็กำทันทีเอา0899555656เอาโทรเข้ามาดู พี่น้องทางเมืองน่านใครป้าป้อขยันนะบัดนี้มาหรือยังเนี่ยป้อขยันน่ะโอ้เปิ้นอู้ม่วนที่ตั้นก็อู้กันมานี่นะมาถึงเหมาะ ทางเมืองน่านเพราะว่าเหมาะตาไม่ได้ป้อขยันมาเด้อวันพุ่งนะจะอยู่กันถึงเที่ยงวันนะวันพุ่งน่ะป้อขยันก็ดีป้อบุญธรรมโป่งน้องโอ้อันนี้สายบุญเนอะหลวงพ่อมาเน็ตไว้สาครับหลวงพ่อครับโอ้กล่าวนมัสการทุกท่านทุกตนทุกโป่งเนอะโอ้พระครูสุเมธเขาก็ไม่นิ่มหมดกันนั่นแน่ได้ยินการให้ทอดเข้ามาหลังจากที่ไปร่วมทำบุญต่อไปนี้ส่งหน้าพระธาตุวัดแม่หงไคมาถึงนี่ไป2เนาะก็เลยเปิดฟังถ่ายทอดมาเป็นกระท่อนของพระธาตุขึ้นมาห้องก่อนดีน้อยอย่างอ่ะครับก็อนุโมทนาบุญโดยทุกท่านทุกคนสถานทุกคนเนิดจึงบาสุวัติกาอาจารย์เจ้าทั้งหลายอากะบุญตั้งละที่เฮาทำไปถึงวันนี้มันกระจายออกได้อย่างทุลุงว่านะถ้าบอกมีวิทยุนี่นะเราเพิ่งเอาไปนั่งพอโทรทัศน์เคยได้ออกอาหารได้เนออยู่ฮะเนอแต่กะเดี๋ยววันนี้เสียงทุลุงให้กระจายเลยกล้องกลางวันถึงเทพุทธเทวแล้วก็ส่งนกเจ้าทุกคนโอ้คนนะมือนี่นะชัดเจนดีเนาะชัดเจนครับแต่เจ้าผมมีปัญหาหน่อยตอนนี้ท่านบริหารเวลาดีแล้วดีนี่ปุ่นตัดสัญญาณแล้วครับลุงเปิ้นถ่ายทอดเสียงอยู่เนาะถ่ายทอดก็ครับโอ้โหฟังอยู่เนี่ยฟังเนี่ยการตอนนี้เนี่ยขอบคุณอาจารย์วิสุวัฒน์แท้ๆเลยนะขึ้นบุญเฮาอันนี้พี่นานขมูลนี่เปิ้นมาตั้งกล้องแต่เมื่อตะวาแล้วทีมงานถ่ายทอดเสียงเปิ้นนะเปิ้นมาตะวาแล้วทีแรกเปิ้นโทรมาตุลุงเอาตุลุงมาตัวเองอ่ะพระครูพระก่อเอาไว้ด้วยกันเนี่ยกันตุลุงไปเป็นกู้ด้วยกันเนี่ยนะเฮาไป5-6 คนไหนเนี่ยรถไอ้บุญรวยมานี่5-6 คนถึงเจ้ามันเดี๋ยวนี้ออกตึงอากาศออกตึงไม้ติ้งเดี๋ยวนี้กะครับโอ้อันก็ได้ยินเสียงลุงฮะงงกับตุลุงโพโตก็กล้องกลางงานนี่เลยกับเสียงตุลุงอ่ะคนเต็มเนี่ยเขาเพื่อเขาเผือกอ่ะได้ไปกันมันก็พวกวัดไทยนู่นเนอะแล้วจะไปลืมเลยแล้วจะไปลืมวันที่12กันวันที่12นี่หัวบุญนอกตุปี้จานน้อยกับได้มาสักกรรมเพิ่งกับว่าวันที่12ก่อนไอ้ดอกวัดสันห้างไก่เนี่ยตุปี้จานน้อยที่เขาป้ากันที่นบสวาเพราะว่าโดมุนานั่นน่ะแม่นเอาเปิ้นไปได้มากะพอดีเปิ้นบอกให้สบายแต่เตื้อเนาะเปิ้นแต่วันที่12นี่สบายละโอเค35กันรถตู้เนาะครับแล้วก็รถปิกอัพก็มีอยู่หรือแวดวัดตู้เวกับบางคนได้ยินท่านโอ้ออกละเกียร์ลงออกผมได้ยินว่าโอ้ลงไว้ต้องพูดปิดคืนมาต้องเพลกอะนะรถหลงกันก็มีเพราะว่าผมไม่เพิ่นให้ไปตอนบ่ายครับพ่อครูอาจารย์ลุงเพิ่นมาตอนบ่ายเนาะแล้วก็มากันตามสบายเพราะว่าเวลามันพ้นบีบเท่าใดเนาะเพราะว่าเขามานอนถ้ามาปิกเนี่ยโอ้ก็ตะเคียนรถลำไปบัดได้ภาคเอกคืนเอาแหงไว้
ครับ มันพูดท่านพระครูอภิวัตไม่ได้ออกอากาศหรอวะ เพิ่นก็จะถ่ายทอดเสียงตามเวลาเพิ่นนะครับ แล้วเขาก็เกี่ยวจากสัญญาณทางขั้วนอดทางนาน้อยประมาณเนาะ จัดที่นี่เลยครับเพิ่นก็จะจัดที่นี่นะถ่ายทอดเสียงไป ตามเวลาเขานะกะ จัดทางเพศถ่ายทอดมาทางเพศเนาะ โอ้จะติดตามรับฟังตลอดเนิ่นตื่นเจ้ามากกว่าฟังธรรมะก่อนเนาะ อ้ากะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเนอ โอ้ครับไว้สาเด้อสา นมัส ธุ การท่านตุลุง อันนี้ก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อมานิตพิชิตสังฆทาไม่ใช่ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญนะป่าไม้แดงดอยสะเก็ดนี่เปิ้นก็เวลาตุลุงอู้ผิดอู้ถูกเพื่อจะเสริมนะปีนี้เดือนนี้เดือนนั้นเนี่ยเปิ้นจะมีเสา9 วันนี่นะเปิ้นจะมีเสา9 วันเนี่ยเปิ้นก็ว่า3 ปี 4 ปีนะมีเดือยนะ ตุลุงก็บ่ใครงงนะดาราศาสตร์อันทางปูนไปก็เทาะเข้ากันไปเนอะโยมเนอะบางป้อมก็มาปากยอดปากปลายไปหอมกันเทศกันทำก็มาทางเพชรตะกี้ก็แม่จันเรือนแม่จันชัยเปิ้นก็หอมไปแล้วนะหอมกันเทศกันทำท่านอาจารย์สาธิตธีระปัญโยเปิ้นจะได้มาแสดงธรรมเปิ้นจะมาแสดงธรรมในวันนี้ตัวแล้วก็เมตตาธรรมมันยิ่งใหญ่จากเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอนาน้อยนะหลวงพ่อจะได้เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในค่ำคืนนี้ตัวเนาะโดยเฉพาะพี่น้องบ้านเฮาเนอกินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงกันแล้วก็ปากันมาที่วัดวาอารามของเฮาที่นี่เนาะมาร่วมฟังปาฐกถาธรรม แล้วก็มาสวดมนต์ทำกิจกรรมกันหลายอย่างนะมาทำบุญถวายเตียนพรรษาถวายปัจจัยถวายปัจจัยตามแต่เจตนาเนอะศรัทธาเนอะตามแต่เจตนาแล้วก็ศรัทธาที่เปิ้นหอมตุลุงมาก็เอาปักบนแล้วเนอะมีหลายท่านหลายคนที่เปิ้นหอมขอตุลุงเป็นสะพานบุญปออ้ายแม่แก้วลูนแก้วล่าเขาตังแม่ลิมก็ดีแม่บุญพินแม่หมอน้อยตังโรงพยาบาลลานาก็ดีที่ฝากตุลุงมาแล้วก็ตังแม่ทองสายทีมงานของแม่ทองสายจากดอยแก้วจอมตองตุลุงก็ป้ากันไปแล้วนึกแล้วก็ตังแม่บุญวงดีโดยไอหารอายะวงแก้วอันนี้ว่าใจแก้วกันเพิ่นอยู่ประเทศไอร์แลนด์ว่ารู้เพิ่นก็ฝากหอมมาตุลุงก็ปากยอดกันไปแล้วก็หลายท่านตัวพี่น้องตังหนองหานตัวดอยสะเก็ดตัวนะแต่เพิ่นตุลุงเป็นสะพานบุญก็ปากกันไปเอาบุญด้วยกันนะแล้วก็แม่เปิ้นอยู่ปูนเดิมเปิ้นอยู่ที่ต้ากองงิ้วนะและเปิ้นไปอยู่ในเมืองเปิ้นจะฟังอยู่จ้ะตะกี้เปิ้นโทรตัวก้นมา ตอนขามาก็หอมแล้วนะแม่เด้อเป็นสะพานบุญด้วยละนะฉะนั้นก็ขอขอบคุณนะกับสถานะบุญเฮาที่ได้เดินทางมาวันนี้ตั้งอกตั้งใจมากินมาทานบุญกุศลอันนี้บ่ได้หายไปไหนจะติดตามเฮาไปตลอดเวลาเนอะอย่างกุสิ่งกุอย่างเมื่อเฮาล่วงลับดับขันไปเอาตัวแปมได้สักอย่างเป็นข้าวเป็นของเป็นเงินเป็นทองเป็นจ้างเป็นม้าเป็นงัวเป็นควายเนาะ บ้านจองหอเฮือนเวลาเฮาล้มหายแต่จากไปก็เอาไปบ่ได้สักอย่างสิ่งที่ติดตามเฮาไปมีขาวกับดำบาปกับบุญได้นั่นเนอะที่จะติดตามเฮาไปฉะนั้นก็ทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลานกินตานกันไปใจในวาระโอกาสที่ใกล้เข้าวสามาแล้วนะเข้าวสาปีนี้เขาก็ไปฟังเทศฟังธรรมเพิ่นมีเทศทำเมืองทำเรื่องนะทำก็มาแล้ว ทำแต่ละวัดแต่ละวานะก็พี่หนานบุญเนาะ พี่หนานบุญคนส่งธรรมเนี่ยเพิ่นก็เอามาแล้วนะตะกี้ก็มีแม่เพิ่นทำบุญนะฮะก็แม่คำกุยแก้วเพิ่นอยู่สองแควเนอะเพิ่นทำบุญก็ขออนุโมทนาเนอะแม่คำกุยแก้วบ้านดอยหล่อเนอะบ้านดอยหล่อร่วมทำบุญมา
อันนี้ทำบุญกับตุลุงขอบคุณเนอกับแม่แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่จะมาใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3ดอกไม้ซึ่งเป็นของก่อนหน้านำตาลก็มาใส่กันได้เลยเนอะที่ต่างเพศแต่พุทธศาสนาพิธีกับปืนต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยเนาะเต็มใจแท้ๆเลยศรัทธาต้นไม้ต้นสีนี่นะเป็นเกิ่งวัดบุญเนอะใบมันนี่นะมันโหมเงาดีจุดคัดกรองเขาก็ยังมีอยู่เนอะเปิ้นเปลี่ยนเวรกันพี่น้องต่างอสมเปิ้นก็มีจุดคัดกรองไปเซ็นชื่อไปลงชื่อโมตุลุงเขาก็เซ็นชื่อลงชื่อหมดอะนะเปิ้นจะเอาอย่างจำหน้าผากนี่แล้วเปิ้นจะบอกเลข จะบอกเลขเอาก็โจทย์ลงไปอุณหภูมิเท่าใดนะมันจะวัดความดันเนอะเนี่ยอุณหภูมิ นะโมทนานะโยมเด้อเจาะใส่ก้าวเจาะใส่หัวโมทนาเนาะยกมือ10 นิ้วขึ้นตั้งวางคิ้วไก่เก้าเกศาอาหางวันตานะขอบุญกุศลที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีเพื่อว่าขอให้ท่านปนทุกสนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วทั้ง3ติดตามปกป้องสมดังกำปอน4ครบพี่น้องหมู่เฮาจุงได้ประพบประสบสิ่งอันอำไพขอให้มีอายุยืนยาวเข่าใสมีผิวพรรณวัยสดใสตัวหน้าพันละขันแข็งบ่าแหงแข็งกล้าสติปัญญาเปลืองวิทย์ให้สมพระทรงจำนงดังคิดยาวิทย์การอันการเงินขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญรับเงินยิ่งขึ้นแม้นว่าค้าขายลงเรือน้ำตื้นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปั่นเพิ่นว่านะ หิปันมาหาปันได้ไปทางใดก็ตามไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลไปกับรถลาโยดยานพาหนะก็ดีนะก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางพี่น้องที่เอาดอกไม้มาจะมาใส่ขันศีลขันสุมาก็เจริญปอนตอนนี้นึถ้าไผ่จะเอาซองก็หัวโต๊ะนึซองนะแล้วก็ไม้หีบไม้เหี่ยวก็มีเนาะ ถ้าจะมาใส่ขันเทศกันทำก็มาทางตุลุงนี่นะมากันเทศกันทำก็มาทางเพะก็ขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาผู้ที่มากันนักกันหลายปักตังเจริญเหมือนมา5 ตู้กันนะ4 กันตู้น้องพระข่าวมา3 กันตู้ไอ้แก้วเขาโอ้มากันนักกันหลายแท้ๆนะไอ้ติบคอเขานี่เปิดเอารถตู้มาเอาใส่ตัวนี้เลยแม่เด้อพี่น้องทางไอ้ไก่ความเนาะไอ้ดุกดิกเนี่ยจากดอยน้อยศรัทธาเฮาเปิ้นก็เอารถมาป้องกำนันสุทินสุรินตะเนี่ยอดีตกำนันตำบลดอยหล่อวันนี้พ่อกำนันก็มาแล้วก็พ่อกำนันสันติสุขชัยวงศ์นะอดีตพ่อกำนันตำบลน้ำดิบอันนี้ก็มาเป็นประธานกันเนอะอันนี้ก็เปิ้นถวายเพลตะกี้โดยนะครับทีมงานหลายทีมงานเนาะตั้งคุณโยมน้ำเพชรคุณโยมจันทราแล้วก็แม่พัฒนันแม่จันเพนเก่านี่หลายท่านหลายคนทีมงานของพี่น้องศรัทธาจากพี่นันเสิร์ตเขาเนาะจากปากตังเจริญหลายคนหลายท่านโอ้เฮ็ดถอบมีหลายถ้วยขนาดตะกี้นะเฮ็ดถอบมีหลายถ้วยเนี่ยยังอ่อนไม่ยังแก่ไม่เฮ้ยตุลุงในอันมอกอันดำๆเนี่ยมันแป่งตับมันอ่ะก่อนนี้เป็นละอ่อนนี่ผ่าเกิ่งเนี่ยก็อันกินนั้นอันดำๆเพราะว่าตับกินตับ สาธุนะแม่ใส่ขันศีลขันสุมาไปใส่กันเทศกันทำไปก็ได้นะแต่แล้วแต่เจตนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ฟังเทศฟังธรรมธรรมะเพื่อชีวิตธรรมะเพื่อสังคมได้ตั้งอกตั้งใจฟังเทศฟังธรรมสุสังละพัตเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญานะปัญญาเกิดจากการฟังเพราะว่าการฟังเนี่ยมันเป็นการดีที่สุดนะธรรมะเพื่อชีวิตธรรมะเพื่อสังคมกรรมเก่าเพิ่นว่าคนลวกเนี่ยเพิ่นชอบฟังเพลงนักเลงเพิ่นชอบฟังข่าวคนริมใจบ่าวเพิ่นชอบฟังซอ คนมอกกำเปิงกำปอชอบฟังนิยายค
คนเพื่อค่อยสบายเพื่อนชอบฟังน้ำฟังธรรมคืนนี้ก็มาฟังธรรมกันเนาะมาฟังเทศฟังธรรมกันนะฮะในค่ำคืนนี้นิมนต์นะครับเด้อแต่ไม่อย่างต่อนิมนต์นะครับท่านเจ้าอาวาสเนาะท่านพระครูด็อกเตอร์เขาเพื่อก็โทรศัพท์ประสานงานหลายที่หลายต่างกันเดียวก็จะได้จัดเก้าอี้เนาะโอ้ตะกี้เพิ่นมานั่งก็เลี้ยงลายกันพุทโธคนเฮานี่มันจะนั่งอยู่กับที่แล้วก็ยกมาอู้กันเนี่ยเพิ่นแปลงเป็นแถวจะดี แล้วก็ยกมาอู้กันแล้วก็เลยแตกแถวไปหมดเป็นอย่างก็จัดใหม่เนาะจัดใหม่เอาระยะห่างไกลมอกสังคมเมื่อจะได้น่ะเพราะนั้น เพื่อนเพื่อใกล้กันเอาแล้วรถ4 ล้อแดงทางบุญนะทางเชียงใหม่วะนะเที่ยวไหนได้4 คนนั่งทางหลังฝากใน2 คน เพื่อนเหมือนนั่งใกล้กันตามสบายนะโยมเด้อจะไปอาบน้ำอาบท่าก็ตามสบายตามแต่เจตนาเนาะถ้าจะช่วยกันจัดเก้าอี้มานั่งก็เจิญได้นะการเทศการทำก็หอมกันได้ตามแต่เจตนาอาจจะไปเอาใกล้ดำบุญลำไปนะบ่นานเด้อดำบุญในเขาขึ้นคนจะมาแถมเพื่อจะมาปักยอดการเทศเนาะปักยอดนั้นต้นเตียนต้นผ้าป่าแต่ละวัดอาจารย์ท่านพระครูด็อกเตอร์เพื่อประกาศไปหลายครั้งแล้วนะแต่ละวัดแต่ละวาท่านเจ้าอาวาสเพื่อจะได้เมตตามาในวันนี้นะมารับเอาต้นเตียนแล้วก็ต้นผ้าป่าแต่ละต้นแถมเนาะอันนี้แหละมาแสดงน้ำจิตน้ำใจอาจารย์ท่านพระครูสุจินเนี่ยโอ้ยเปิ้นแบ่งจิตแบ่งใจมีน้ำจิตน้ำใจถ้าว่าท่านพระครูอภิวัตนวิกรมเปิ้นออกตอนเจ้าเปิ้นออกเสียงทำสายก่อนนะเปิ้นเป็นพลังหนุ่มที่ว่าชอบฟังเทศฟังธรรมให้เจ้าบ้านเจ้าจองขึ้นของเปิ้นนี่ขึ้นบุญแท้ๆเปิดตั้งแต่ตอนเจ้าไปนะอันนี้เปิ้นมุ่งมั่นเป็นพระหนุ่มแล้วก็จบความหูสูงจนเป็นด็อกเตอร์นะแบ่งจิตแบ่งใจให้กับศรัทธาญาติโยมได้ฟังน้ำฟังธรรมฟังเทศฟังธรรมกันนะคนเฮาเนี่ยญาติโยมถ้าใจบ่หูไหมนะก็อยู่ภายอยู่มันนั่นนี่นะสบายนะถ้าจิตใจเฮาบ่หูไหมนะอยู่ภายอยู่มันไปแต่อันนี้ท่านพระครูสุจินนันทธรรมด็อกเตอร์เนี่ยเปิ้นใจโหมเผยแผ่เป็นพระนักเผยแผ่โหมไปตั้งอบรมเปิ้นจบมาแล้วก็อยากจะให้ความรู้ของเปิ้นกระจายให้ญาติโยมเนาะญาติโยมก็บ่ลืมเนี่ยขนาดเพื่ออยู่ตนเดียวนะสดาญาติโยมทั้งหลายเนาะอยู่ตนเดียวนอนคนเดียวมันก็ง่อมนะพี่น้องสดาก็จะไปลืมได้มายื้อมาใจมันต้องให้เปิ้นไปคุมเข้าเนอะเปิ้นตนเดียวเนี่ยปินโตเถ่าเดียวนะถึงอิ่ม ตอนนี้รถตู้เริ่มเข้ามาแล้วเนอะอันนี้พระเจ้าเข้ามาแล้วทีมงานของอาจารย์จีรเดชอนารโสเปิ้นต่างพระเจ้ามาแล้วนะแต่ก็เดียวก็จะได้ขยับขยายเข้ามาตอนนี้ก็ตั้งท่านอาจารย์พระครูด็อกเตอร์กำลังไปต้อนรับนะท่านอาจารย์พระอธิการจีรเดชอนารโสเอาพระเจ้ามาลูกพระลันเนนก็ติดตามโดยมานั่งตั้งหลังแหมโดยปุตโตโอ๊ตนั่นเองนู่นขนาดตุ้ลุงได้นั่งตั้งหน้ารถไอ้บุญรวยนะพวกนี้เจ็บเอวฮอตเอวว่ายืนเนนสมันนั่งยาดูโอ๊ตเอาเนนหลายกันอยู่นั่นน่ะเข้ามาทางในเด้อเดินไปจุดคัดกรองก่อน ก็ยินดีต้อนรับเนาะกับพี่น้องศรัทธาบ้านยางครามวัดยางครามได้เดินทางมาถึงแล้วพระเจ้าเนี่ยมันต้องเอาลงเนาะเพราะว่าเพื่อจะเอาไปตานวันพุธก่อนลงจะเอาไปคืนนี้จ้ะ ถ้าจะเอาไปคืนเนี้ยก็บางคนก็มาถามว่าท่านพระครูขอไปไหนเปิ้นส่งน้ำอยู่นะโยมเนอะเปิ้นตุลุงมาให้ไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าไม้มันว่างพี่นันคำมูลเนาะพี่นันนัทวุฒิเพราะว่าไม้มันว่างตุลุงขั้นรายการไปก่อนนี่นะแต่บึดนี่ก็เปิ้นจะมามาจ๋ากับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมเนาะที่ได้มีโอกาสเข้ามากินมาทานกันในวันนี้2 องค์กันเนอะพร้อมโต๊ะหมู่บูชา
ก็ได้ข่าวว่าต่างงานคุณโยมเปิ้นตาลอันเนี้ยนะเนี่ยก็สุเนี่ยก็ใจตา สุมาลีใจตายก็ตุลุงก็แค่ลืมไปละเปิ้นหอมเปิ้นตาลตัวหมูบูชาเนี่ย6-7 ปัน8 ปันก่อนนะแล้วก็ตังร้านตังวัดอย่างนี้เปิ้นตาลพระเจ้าโดยตังร้านอย่างก็ที่เปิ้นตาลมาก็ลายคณะนะที่เปิ้นมาตาลกันเนาะแบบว่าจะเป็นอัฐบริขารต่างๆแล้วก็ลดแต่ละกันนี่อาจารย์พระครูก็จะไปแกว่งแขนไปบาดายเปิ้นสร้างวัดใหม่มาถึงได้กะได้เกียมตั้งแต่ม้อนึ่งไห่เข้าแล้วว่ะ อาสนากาหมอนกาไฟจัดตานอันใดตุงกาทงกาก็มีรถแต่ละกันก็มีกันมาเนาะหม้อไหทลายป้าก็ว่ากันไปโดยเฉพาะเสือแดงนี่ได้จะหลายเนอะศาสตร์แดงนี่นะไว้กับวัดกวาวัดน้ำหกนี่เนาะ ที่เปิ้นจะได้ไปดานกันในวันพรุ่งนี้ที่ในตำบลเดียวกันเนี่ยนะสดาญาติโยมทั้งหลายเอาเสร็จจากกินข้าวต้มกันที่แล้วนี่ก็เขาก็จะได้ไปตานประมาณเที่ยงปลายก็ได้ปิกภูมิลำเนาเขาละนะไปถึงบ้านเขาก็เวลาเมื่อกี้กันนะ4 โมง 5 โมงนี่ก็ถึงละนะถึงบ้านถึงจองแล้วเนาะโดยความปลอดภัยขอบคุณพี่น้องศรัทธาแม่บ้านดังบ้านเฮานี่ก็ดีที่เปิ้นได้กาเกียมมุ้งหมอนสลีที่นอนคนกันมากันติ๊กๆนะครูบาอาจารย์ก็จะได้นอนตังบนกุฏินะแล้วก็ตังเดือนนี้มันบ่ใจหนาวเนาะอากาศมันก็พอดีไปคัดกรองก่อนทำพูดนะพี่น้องที่กำลังมา ตังยางครามเนาะไปเซ็นชื่อก่อนไปจดชื่อก่อน เพื่อความปลอดภัยตังพี่น้องศรัทธาที่กำลังมาก็ไปคัดกรองก่อนไปจดเนาะจดชื่อเสียงเรียงนามตำปุ่นปิกบ้านปิกจองบึดมาดำเนินโยมเด้อ บึดก็มาแถมอาบน้ำอาบน้องแล้วก็กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแรงแล้วก็ปากันมาช่วงนี้ก็คนก็จะปิกบ้านกันไปกรรมต่อจากนั้นก็แต่บืดสัก6 โมง 7 โมงเนี่ย6 โมงปลายก็จะได้ทยอยกันเข้าสู่ที่ในอารามขวงแก้วซึ่งขณะนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าป้อน้อยป้อนนานคณะกรรมการเฮาเนาะกำลังจัดเก้าอี้มานั่งเรียงรายกันเป็นอย่างดีแต่บืดนะมาต้องยกย้ายเก้าอี้เนอะเพื่อความสวยงาม แต่กี้เพื่อก็จัดอย่างนี้เนาะแต่คนเฮาเนี่ยมันหันกันนะเนาะอีกคำมึงก็มากันอีกแก้วมึงก็มากันเนาะก็ยกเก้าอี้มานั่งอู้กันนะแล้วมันจะมีอย่างเก่าด้วยมันก็เฮ่หายยาดไปตอนนี้กรรมการเพิ่งแปลงไว้อย่างดีเนาะเอาพัดตับก่อนนะเอาเชือกมาขึงกันนะดู จัดกันเป็นอย่างเนอะมาทำลำรถตู้นึงเนาะสถานเนาะอนุโมทนาเนอะตอนนี้ก็ตามมัธยาศัยทีมงานของอาจารย์จิรเดชอนาลโสเนี่ยวัดช่วยวัดบ้านช่วยบ้านเดี๋ยวนี้เขามาหันว่าเมื่อยุคที่โควิดมันมีนี่นะเขาก็ไม่ได้ไปทำการทำงานไหนเพื่อก็มีจุดเพื่อมีตู้ ตู้แบ่งปันน้ำใจเรียกว่าตู้บุญเขานะเพื่อว่าตู้ปั่นซุกอีนะมียังเพื่อนก็จะได้เอาไปใส่ในตู้เผื่อแผ่ให้พี่น้องศรัทธาที่เปิ้นหิวโหยอดอยากเอาไปกินกันได้นะเอาเลี้ยงดูปู่ป้าดกันไปแต่ละที่แต่ละตังแต่ละวัดเนาะแต่ละหน่วยงานเพื่อก็มีตู้ปั่นซุกปั่นซุกก็คือว่าเวลาเอาหิวนี่เขาตุกหรอกเอาปั่นซุกเขาได้กินนี่ซุกละอิ่มอกอิ่มใจ ซุกอกซุกใจเหมือนกับเขามาที่นี่นะสดาเขาพอแล้วคนเขาเนี่ยมาที่นี่ในยิ้มแย้มแจ่มใสมดแต่เขาบานร้อยยิ้มสักตัวใดเพราะว่าเพิ่นใส่แมสกัน เพิ่นใส่แมสกัน
โยมกำลังมาจะใส่คันสินคันซูมาก็ตั้งเพนเนอร์จะปักยอดปักปลายตั้งต้นเตียนเกาะเลนเจริญปอนกันได้เนาะเจริญพรจ้ะสาธุสาธุขอบคุณพี่ไอโชเฟอร์เฮาเนอร์ทุกกันทุกขบวนตัวที่เฮาติดตามลามตัวมากันด้วยความปลอดภัยนะโอ้บัดเดี๋ยวนี้พระเจ้านี่คงจะได้เอาไปไว้ที่ปุ่นเลยเนาะเอาไปลงปุ่นเลยที่อารามน้ำ6ตุปีเดชก็ขึ้นรถแล้วเนี่ยจะได้เอาไปมันของนักอะได้ พอเลขแล้วพอเลขพระเจ้าล้อมอย่าง รถเลขอย่างก็ขอบาขอแหงด้วยเนาะโยมจะใส่ขันศีลขันสุมาใส่ขันแก้วทั้ง3ขันดอกไม้ก็ทั้งเพนเนอร์ขันแก้วทั้ง3ก็มีทั้งเพนละนะโมทนากับญาติกับโยมโดยด้วยทานนะปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเฮาคือทานข้าวทานของทานเงินทานทองทานบาททานเฟืองก็ดีนะได้เจาะใส่เก้าได้เจาะใส่หัวได้โมทนากันอย่างที่เราไปตะกี้นะวันนี้วันเสาร์ได้วัดพระธาตุแจ้แห้งเนี่ยคนแจ้น้อยๆนะโยมเนอะเขาก็ว่าเขาไปนักเป็นว่าคนอยู่ที่วัดทั้งหมดจัดหลายนะเป็นวัดท่องเที่ยวและเป็นวัดประจำปีเกิดคนเกิดปีกระต่ายด้วยพอรอบเจดีย์มีก็กระต่ายน้อยเฮ้ยเพื่อนเอาไปอยู่บวงสรวงจ้ะเพื่อนเอาไปตานจ้ะกระต่ายน้อยแต่ตุลุงกับผู้พันนี่จะต้องไปดอยตุงบ่ดูไก่นะดอยตุงบ่น่ะ แต่ยังได้ก็ตามเนาะสดาจะมาได้ไปมันได้ไปก็เป็นยังเนาะทำบุญกันไปทำบุญที่ไหนก็เหมือนกันอาจจะทำบุญไปให้พ่อให้แม่ให้ญาติกาวงศาอันนั้นขบวนนั้นเปิ้นมาก่อนแล้วนี่พี่น้องที่เปิ้นไปพักวัดใดเนี่ยเปิ้นอาบน้ำอาบหนองแล้วมาแล้ว ก็ว่ามาใหม่ก็จุดคัดกรองมี5เนอะโยมใครมานั่งทำเพลก็ได้นะโยมเนอะมาทางแวะมาทางเก้าอี้สีชมพูพี่ก็ได้สีเขียวสีฟ้าพี่ก็ได้นั่นไหมนั่งกันไว้ก่อนแต่ไปยกเก้าอี้เนอะเปิ้นแปลงงามแล้ว ถ้าดับปากยอดนะพี่น้องที่มาใหม่ต้นพระป่าเมรณีนึต้นนั่นใช่พระป่ามก็ว่าต้นเตียนเนาะต้นเตียนมีตอนนี้นะอันนั้นในเวลา 17.36 โอ้เดี๋ยวนี้ก็5:36แล้วเนอะแม่จะหอมกันเทศกันทำก็มาหอมที่นี่ได้นะหอมกันเทศกันทำไม้หีบไม้เหี่ยวไปหั่นใส่เลยโอ้มากันจัดหลายได้มาจากคณะใดไหมกำลังมาถึงนี่กะมาแต่เจ้าแล้วเนาะไปนอนวัดไหนโอ้ก็มาด้วยกันเพื่อเป็นนอนวัดหัวเมืองบุญน่ากะเจริญปอนนะแม่เนอะในไม้หีบไม้เหี่ยวนี้มีเปิดเลอะขอบคุณได้ใส่บุญนะเนี่ยพลังบุญพลังศรัทธาแล้วก็พลังเจ้าพุทธเราเพราะว่าเปิ้นมากันหลวงกันหลายแต่ใส่ไปอันนี้ก็เป็นวัดมีชื่อวัดหมดนะเต้ากันหมดอะ นะแม่จะเอาไม้หีบไม้เหี่ยวท่านใดนะนี่มีเปลือกไปยังเอาไปเลยนะจะไปลู่ไม้หีบกันไงก้าแบบปอยก้าเนี่ย ตามสบายนะโยมนะต้องฟังต้องฟ้าโอ้มากันหลายนอนหัวเมืองเนาะไปนอนวัดหัวเมืองวันนี้นะแต่โอ้ยแม่เอาเตียนมาด้วยนะตู้ลุงเนี่ยมันได้อย่างสักอย่างแต่กระสตังมาหอมอ่ะจ้ะอากาศตานด้วยกันนะกะเจริญพรเจ้าแม่สาธุตู้ลุงก็มาจากดอยหล่อนะกะวัดพระธาตุดอยน้อยนั่นเอาเดี๋ยวเอาวัดถึงนี้ก่อนนะปนานเนาะแม่เดี๋ยวแม่เอามานี่กันแม่เอามากินตู้ลุงเอาปั่นปอนก่อนนะมาแม่มาถึงเตื้อมาแม่เอาทำนี้ เอาปอนโดยการดื้อเพื่อจัดการเตียน อยู่หั่นก็ได้ยกมือไหว้เดี๋ยวรอเจ้าหมูกันเนาะรอเจ้าหมูก่อนใส่คันก็นานพอเนอะอันนี้ก็เพื่อจัดการเตียน
แม่พัสนีพัสนีเพิ่นจะเป็นเก้าเป็นการในการตานเตียนเอาสวยดอกไม้ใส่เข้าไปคณะเดี๋ยวแม่อยู่บ้านไหนกันไหมโอ้พี่น้องสันทรายสันน้ำเมงเจียงใหม่ไม่รู้เนี่ยสันปะตองก็มานั่นนะกระเดียวรอสันน้ำเมงสันทรายสันปะตองนะหลายที่หลายทางถวายเตียนก็มีคณะที่เปิดมากับรถตู้นี่แม่แสงพลอยวิยาศรีเนาะอายุบ้านไหนไหมโอ้สีพลอยประดับยนต์ได้วันนั้นก็ตุลุงกับไปแล้วเปิ้นวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์เปิ้นแล้วเป็นอย่างนั้นวันนั้นโยมได้ไปเนาะนั่นกันป้อเอี่ยมแม่สีเมงเป่งทองนี่ก็พร้อมลูกหลานเนาะนี่ก็ร่วมทำบุญตานเตียนด้วยกันดอกไม้ใส่นี่นะแม่นะใส่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็รอจะหมู่ถ้าพร้อมเดี๋ยวเขาจะปั่นปอนเตียนกันนู่เดี๋ยวจะปั่นปอนเตียนก่อนใส่อันที่ใส่ก็ใส่ไปนะฮะโยมเนาะพร้อมบ่ไปใส่ซองก่อนก็ได้เนาะใส่ซองก่อนเดี๋ยวก็ปั่นปอนหรือว่ากระเดี๋ยวก็ปั่นปอนก็ได้เนาะแล้วว่าใส่คันซินคันซูมาไปนะโยมเด้อเอามาหอมกันนี่อันนั้นเปิดไฟได้เลยนะปุดโตเป่งเหลืองก่อนใส่เม้งหัวตุลุงแจ้งเหลืองพอดีวันมืดอย่างถ้าไปมีเตียนก้อมเตียนย่อยซองปัจจัยที่จะตานเตียนมานี่นู่มาที่นี่เลยก็ได้ลุงจะปั่นปอนเฮ้อเนาะพ่อนานก็อยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวพ่อนานก็เก็บยอดเก็บปลายพร้อมกันเทศกันทำก็มาเนี่ยเจ้าเป็นยามต้องฟังต้องฟ้าวของเขาล่างจะได้อยู่ฮั่นแล้ว ได้วัดบุญนามใจของตุลุงนะพ่อนานเพิ่งนั่งอยู่นี่แล้วใจเย็นแม่ปักยอดปักไปก่อนมันจะมีตามวัดนะวัดใดก็ได้ตามเจตนาแม่เอาใส่ที่นี่นี่อนุโมทนาเนตานเตียนที่นี่เนเอาเนี่ยก็ได้แม่ตัวนี้มันมาที่เดียวกันหมดการเทศการทำนะอันนี้ก็หมายมีคุณโยมนายบุญสวยบุญสวยเนาะเวียงคำเหมือนกันเนาะพี่นางศรีไลพงหมูมากำมาจูพร้อมพระพรเป็นหอมการเทศปุจจาบริจาคการเทศ1 2สาธุเนอเจ้าเอาบุญรักษาเนอะแม่เนอะสาธุเอามาแถมมาอันนี้จื้มอย่างหมายมีเนอะอันนี้ก็นางเชานางเยาเนาะนางเชาเนาะอันนี้ก็สวนแก้วสปตสันปะตองเชียงใหม่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะโยมจดชื่อล่ะเป็นยังเนาะแม่ยาแม่ฉลวยดอนจันนี่นะเวียงป่าเป้าเนี่ยนะดอนจันท่านเจ้าคุณมั้งเนาะสี่แยกดอนจันขอบคุณเนอะเดี๋ยวรอสักกรรมเนาะเพื่อเขียนรายชื่ออยู่มาเลยกระเดียวถ้ามาหลายกระเดียวจะนิมนต์ท่านด็อกเตอร์ท่านพระครูเพื่อนมาปั่นปอนกระเดียวตุลุงเป็นกระบอกเสียงก่อนกระเดียวถ้ามากันนักเข้าตุลุงจะนิมนต์ท่านเจ้าวาดมาปั่นปอนบางคนนะใครหูจักว่าท่านเจ้าวาดเปิ้นตนใดนะ กระเดียวก่อนเดี๋ยวรอสักกรรมก่อนหอมไปเรื่อยๆเนาะหอมไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ตั้งสันป่าตองตั้งในเมืองตั้งดอนจันตั้งแม่วางเนี่ยเปิ้นมาด้วยกันขบวนรถอันนั้นก็เป็นการรวมรวมแต่ละวัดแต่ละวา9 ต้น10 ต้นนะเปิ้นจะเอาตาลคืนเนี้ยนะพายย่ำได้ปักยอดต้นเตียนต้นพระป่าตาลเตียนก็ปักไปเขียนชื่อก็ได้มันเขียนก็อยู่ที่ใจไหมถ้าจะเขียนก็หัวโต๊ะบุญซองก็ไม่ฮื้อฟรีคะแนนมีสตังใส่ซองกันไปเท่าใดก็ได้นะ
อันถ้าจะหอมการเทศก็มาที่สองหน้าตุลุงเนี่ยถ้าจะหอมเตียนพิเศษเอาละอีแม่มาเดี๋ยวจะนิมนต์ท่านพระครูด็อกเตอร์มาปั่นปอนฮะ9 วัดอันนี้กะลวดนี่แหละท่านพุทธเจ้าวัด9 วัดเพื่อจะมาเนี่ยเขาจะตานที่เดียวกันเนี่ยนะเอาไปปักได้ซองเป่าไม่ต้องหัวนะแม่ต้องหัวพุ่นนะไปก็ได้ซองเป่า9 วัดลวดเลยถ้าใส่เท่าใดก็ได้ได้บักได้แบนเนอร์แล้วแต่เจตนาศรัทธาโอ้ตังน้องปี้ตังน้องตังเสื้อสีชมพูเปิ้นแปลงโต๊ะแปลงตังบุญเรือเพื่อจะจัดคอนเสิร์ตกันนะ โอ้เต็มฟ้าเต็มมาในพระหลวงนะโอ้มันจะเสี่ยงวะเนี่ยเอาแม่มาต่อไปก็มีศรัทธาในแม่เขาหมายมีเนอะแม่พันนีรัตนไตรกันเนาะอันนี้มาจากสันนาเมงสันทรายนะแม่หอมดำ1 ซองหอมกันเทศกันทำก็ดีหอมกันเตียนก็ดีนะพ่อแก้วแม่ฟองแก้ววิทูลบัวเงินเนี่ยจากสันนาเมงเนี่ยร่วมทำบุญดำ1 ซองยินดีนู้ ถ้าตุลุงกล่าวนี่นะลูกหลานพุ้นได้ยินหมดนะเพื่อนถ่ายทอดเสียงไปทางเชียงใหม่ไปที่บ้านไปที่วัดพุ้นวัดไฟหินนะเพื่อนถ่ายทอดเสียงไปได้ยินเหมือนบ้านเฮาพุ้นนะตุลุงอูดนี่นะได้ยินผมเมืองฝางว่าแม่โอ้ข้ามดอยโหดโพพุ้นนะ เอามาเลยแม่มาไผ่ใจขึ้นมาไผ่จัดต้านมา สาธุบัดเดนเราหมายเมนายประเสริฐนะนายประเสริฐนางมุกดาสารแก้วนะส่วนแก้วเนาะอันนี้ก็ร่วมทำบุญตานเตียนพรรษาอีก1 ซองยินดีนะแม่นู้ครับชทาญาติโยมเด้อฝ่ายจะตั้งอย่างก่อไปนะเกียม6 โมงครึ่งนี่เขาจะทำกิจกรรมสวดมนต์นะ6 โมงครึ่งแล้วก็6:15พร้อมกันเนาะถ้าว่าไปจัดตามเดี๋ยวนี้ขัดใจเว้ยพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองเดนเนอร์6 โมงครึ่งนะเขาจะมาร่วมกิจกรรมที่นี่จะไหว้พระสวดมนต์กันเลยแม่เนาะแล้วก็6:15คือพร้อมกันที่นี่เลยนะฮะที่นี่นะมานั่งกันตามสบายนั่งเก้าอี้นี่กันนะจะได้สวดมนต์กันตะกี้อิติปิโส108ที่วัดพระธาตุแช่แห้งอาจารย์พระครูสุเมธเป็นผู้นำในการสวดมนต์รอบ3 รอบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะตอนละโคงเบิ้ลดังเนอะ แล้วก็เขาช่วยกันสวดจากนั้นก็เดี๋ยวเนอะ6:15พร้อมกัน6:15พร้อมกันแล้วก็บัดนี้5:47อยู่เนาะเอาซองเป่ามีก็พ่อนานพอเด้อมีคุณโยมแม่นางบัวชุมนะฮะนางบัวชุมจันทาก็มาจากสันป่าตองเนอะโยมก็ร่วมทำบุญแต่1 ซองสาธุอนุโมทนาเนอะกับศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายเจ้าใดก็ได้เนยแม่เขาหอมการเทศการทำ10 บาทก่อตา5 บาทก่อตาม50ก่องามตามใจจัดตานได้ไป มันจ้างบังคับเนาะแล้วแต่ใจภัยใจมันเอาเรียกเข้ามา2 มือล้วงกระเป๋า2 เท้าก้าวสู่ลานบุญ แม่จะไปดักจื้อก็เดี๋ยว6:15มารวมกันละนะเดี๋ยวนี้กำลังก้นไปเป็นอย่างมันเป็นอย่างมันจะแตกดูต้นเงินก้นมาได้แม่ไปตกใจ กรรมการนะพอนี่เขาว่านะไม้มันบะเลี่ยมปนานมันพักบะให้เข้านะตุลุงตั้งในก็ได้ตะกี้มันเกือบจะก้นกับตุลุงแล้วกัน ก็เยี่ยมมันแปลงใหญ่ๆวันเอาก้นมันน้อย มันนักเนอะแต่ละต้นมันจะเบาๆนะเนี่ยปลดตัวสัตตังใบซาวอย่ามันนัก มีนางภูนสุขกองไฝร่วมปัจจัยพี่น้องทุ่งอ้อสันปัดตองเชียงใหม่ร่วมทำบุญอีก1 ซองเจ้าอีแม่ชื่อหยาง
โอ้พี่น้องตังบัวปุ้นวงสายะมาจากตังเปื้อตังแม่อุ้ยล่าวงสายะอันนี้มาจากดงหาดนาคจอมตองนะหอมกันเตดกันไปนะเต้าใดก็ได้แปลงมันๆเนี่ยกรรมการเนี่ยโก้นมาน้อยมันนักยอดมันน่ะ ก็เดี๋ยวจะมาดำแน่นหนานะขึ้นมหาชนน่ะแปลงใหญ่ๆก็พอตัวเนี่ยโอ้อันนี้พี่น้องศรัทธาก็เริ่มมากันแล้ว การเต้นมีอันนี้นึง ตะกี้แม่หอมพวกนั้นมันต่างหอมเนาะอันนี้การเต้นคืนนี้มานี่ มันไม่เป็นอย่างมันจะตกแตกแม่มเจ้าตกใจเนอะต้นเงินก้นพอแล้วมันเป็นเลขหยัง โอ้พ่องพวกก็จะตาลตะกี้มีพานโดยพานใหม่ก็ตาลนะเป็นพานใหม่ก็เมเพราะว่าเปิ้นแปลงอารามใหม่เนี่ยนะเปิ้นแปลงอารามใหม่เปิ้นตาลกูสิ่งกูอย่างตั้งแต่ม.1ให้เข้าเปิ้นว่า ตั้งแต่ม.1ให้เข้าแล้วก็สดาญาโยมเนอะเรียนเจริญพรกันได้อาจจะหอมการเทศการทำหอมขันศีลขันสุมาหรือว่าอาจจะมาช่วยกันร่วมทำบุญก็เชิญได้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านใครโทรมาก็โทรมาเด้อตอนนี้1750ไอเบลขอฟังทางบ้านทางจองเป็นจะได้ตะกี้แม่ปราณีเพิ่นโทรมาละ โยมชื่ออย่างเหรอแม่อรุณไลกอบแก้วหอมการเทศแถม1 ซองแล้วก็มีนายกิรตินางจันทนีศรีคำมูลอันนี้ก็มาจากทุ่งอ้อสันปะตองโอ้พี่น้องทุ่งอ้อมาจัดหลายสันปะตองนี่นะทิพวรรณจินานะสันปะตองร่วมทำบุญบริจาคบูชาการเทศแถม1 ซองสาธุอนุโมทนาเด้อแล้วแต่เจตนานั่งตามสบายนะพี่นั่งตามสบายนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะฮับปอนกับท่านด็อกเตอร์พร้อมกันไอ้เราห้อมกันเต้นมาได้นึ่งมาแล้วอันนี้พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยมาแล้วพี่น้องห้วยทรายเนาะก็หมายมีเนอแม่พันนีแก้วใจมามาจากห้วยทรายโดยหล่อห้อมกันเต้นแต่50 บาทเนี่ยสาธุตะกี้หันแม่อุยแจ้เพิ่มบุญมา8เดี๋ยว90แล้วเนาะปดตัวแม่อุยแจ้เนี่ยมันใจอย่างจื้อเนอะปดตัวเปิ้นโจง สูงเหลือตัวลุงกันนะแม่อุยแจ้เนี่ยเปิ้นอยู่ห้วยสายมาเลยมามาแล้วอันนี้แม่มยังอันนี้อันใดตาเนี่ยเนาะโอ้ขอบคุณเนอะเพิ่นว่าได้ฟังถึงวันเนอะขอบคุณนะพี่เนอะมีศรัทธาโอ้อันนี้วังสิงห์คำใต้ตำบลป่าแดดศรัทธาของตุลุงในวังเลยเนี่ย เนาะท่านพระครูวิสิตศรีราพรอันนี้หมายมีเนาะนายศรีสิริชัยแก้วคำจานางสาววันนิดานะฮะวันนิดาแก้วคำจาตาลไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้าตี้เจ้าดินทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรตัวเนาะขอบคุณเนอะโอ้มาแน่นหนาเนี่ยตอนนี้อ่านตัวบัตรตันเนี่ยกันนี่มาติ๊กๆมาโอ้ปีลองก็มาเฮาถ้าอุ่มเจ้าว่าเอาไอ้ละมาด้วยออสคาราไมล์นี่มาเด้ออสคาราไมล์นะไปลืมมากันเนี่ยโอ้นักร้องในดวงใจเหมือนกันด้วยออสคาราไมล์เนี่ยนะหนุ่มบ่าวสาวหยองหนุ่มลาวสาวหยองอันนี้มีเพิ่มเติมเนอะป้อคำแม่สีแหล่งป่ามุ่นพี่น้องบ้านห้วยหาเด้อป่าลองเขาแถม1 ซองปอคำแม่สีแหล่งป่ามุ่นก็รวมทำบุญหวยแถม1 ซองตอนนั้นเราก็ไม่มีนะฮะปอคำนี่เอานักขนาดเด้อบานหงแถมรวมทำบุญด้วยกันเนาะอนุโมทนาเด้อเดี๋ยวฮับสายก่อนนะฮะเจริญปอนสวัสดีโยมอยู่ไหนเจ้าอยู่เมืองฝางโอ้พี่น้องเมืองฝางโทรขำดอยโหโทรมาได้เจ้าชัดเจนดิโอ คุณยองเหมือนกันไม่ต้องมูชิดยินดีเนอะขอบคุณหลายๆเนอะตู้เมื่อรับได้โทรหาตู้อีกนั่นกะโทรมากะพี่ยังแหละเนอะ
ทำคุณดกต้ององค์ โอ้บุตรหาฟังกันเด้ออาจารย์เพิ่นจะเทศสาธุสาธุได้ก็ฟังไปเนาะขอบคุณเด้อก็มีนางทองทิพย์นางนายทองทิพย์นางไลวันแล้วก็ถาบัวคำเหมือนกันเนาะถาบัวคำรวมทำบุญแถมจากชั้นปะตองแถม1 ซองเด้อแล้วก็หมายมีแม่สมมนากันนะเนาะร่วมทำบุญจากสันปะตองเด้อแถม1 ซองนะฮะโอ้แม่หมอล่าเดี๋ยวจะเอาแม่หมอล่าซอกันเนาะพ่อคำแม่สีแหล่งป่ามุ่นแถม1 ซองใกล้เวลานะโยมเด้อใกล้เวลาอันนี้เพิ่นมาเขียนชื่อเป็นอย่างเนาะพ่อคำเหมาน่ะแรงปลามุ่นเนี่ยเพิ่นเหมาหลายซองเจริญพรเอาตามนี้เดี๋ยวดูลงประกาศแล้วก็มีนายศักดิ์เดชเนาะนายศักดิ์เดชนางสุนีกอยแก้วสันปัดกอยแก้วเนาะแล้วก็มีนายสมเกียรตินายดานุพงศ์กอยแก้วเปิ้นตาลแถม1 ซองแล้วก็หมายมีป้อทองดีแม่วันดีกอยแก้วกอบแก้วกะกอบแก้วสุมาเด้อคนเขียนไม่ได้อ่านคนอ่านไม่ได้เขียนเอาแถม1 ซองเด้อกอบแก้วแม่พันนีแก้วใจยาจากห้วยทรายดอยหล่อแถม50 บาทแล้วก็ทิพวรรณจินานะสันปะตองแถม1 ซองนะฮะแม่หมอล่าสมพรก้อนแก้วเนาะอันนี้มาจากบ้านหม้อย่ำใส่ชุดอันนั้นมาร่วมทำบุญแถมจำนวน1 ซองยินดีแม่หมอล่าด้วยแม่หมอล่านี่เพื่อนเป็นหมอนวดสมุนไพรนวดแผนโบราณนะแล้วก็มีป้ออินแก้วสถาป้ออินแก้วแม่สุธรรมนะฮะสมศรีชัยกันเนาะมาจากตำบลบ้านกลางสันปัดตองทุ่งอ้อร่วมทำบุญแถม1 ซองจุดคัดกรองนะแต่อสมจุดคัดกรองอสมบ้านหนองนะวงเล็บบ้านหนองนะฮะขอความร่วมมือคณะศรัทธาผู้ใดที่ยังที่มาจากต่างจังหวัดนะที่ยังไม่ได้คัดกรองลงทะเบียนนะฮะช่วยมาลงทะเบียนที่จุดคัดกรองลงทะเบียนที่ประตูหน้าวัดนะที่ประตูนี่นะโยมเนอะตัวเนอะศรัทธาที่มาใหม่พยายามได้จำหัวพ้องยกมือขึ้น จุดคัดกรองบะมีฮันนะแม่เนอะไปเขียนชื่อก็จะแจกของดีด้วยพยายามได้คัดกรองด้วยที่อสมฮะนะเปิ้นว่าจุดคัดกรองไม่ที่ฮันที่เปิ้นมาใหม่นะพยายามบ่ได้ไปที่จุดคัดกรองก็เชิญได้ที่ประตูเข้าวัดโดยขอบคุณด้วยนะนี่ก็ตั้งคณะอสมเฮาเนอะที่เปิ้นทำหน้าที่ในที่ฮันจุดคัดกรองมาเลยแม่มาพาจะร่วมทำบุญที่แม่ชื่อหยังแม่เงินคำห้องอยู่บ้านใดบ้านห้องเนาะร่วมทำบุญแม่นะแม่หนูเทพช้างเนี่ยเขตขามแม่หนูเขตขามเนาะรวมกันเป็น100 บาทสาธุนะแม่เด้อเจริญพรแม่มาไปจะร่วมทำบุญก่อมาเรื่อยๆเนาะกำเดียวสดาญาติโยมเขาจะได้รับพรจากท่านเจ้าอาวาสเนอะจับจองสำรองเป็นเจ้าของที่นั่งณบัดนี้เลยเนอะนั่งแล้วนั่งเลยนะ ห้ามยกย้ายเก้าอี้แม่โอ้แน่เพิ่นแปลงเป็นแถวเป็นแนวจะได้ย้ายเก้าอี้เพิ่นทำแล้ว คนหอนี่เอาดื่มจ้างว่าเนาะแล้วแต่เพิ่นกำเดียวสดาญาติโยมทั้งหลายนั่งสำรองจับจองไปเป็นอย่างมันจะแตก มันก็โก้นผ่องเป็นธรรมดาเนาะมันนักยอดมันกรรมการเนาะกุมไปกะเนาะกรรมการเนาะพอด้วยนึกบัดเดียวนี่นะมันจะล้นแล้วนะเปิงมันจะโก้นกะเนาะเจริญพรจ้ะได้กะฉะนั้นก็สดาญาติโยมนะฮะมันก็เป็นธรรมดามันโก้นพอเนื้อกรรมการเนื้อมีกะกรรมการเขาก็พอด้วยที่ต้นนะเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้มันนักไปดีๆกะยอดมันนักไปดีมันใช้นักยอดมันธรรมดานะอีแม่เขาซ้ำเอาสวยเขาใส่ตัวมันก็ยิ่งเพิ่มความนักเข้าไปแบบเนาะ พี่น้องที่กำลังมาดังหน้าไปนู่นนั่งแล้วนั่งเลยนะก็เดียวเขาจะได้ทำกิจกรรมนะ
เราจะได้ไหว้พระสวดมนต์ในเวลา6:30เจ้าห้องกันได้ปีอย่างเงี้ยชื่ออย่างปีอามาลาเนาะบ้านโฮงอ่ะโอ้ดูพระนอนขอนม่วงก่อนน่ะเนาะปีอามาลานี่มาจากพระนอนขอนม่วงแม่ริมเมื่อนั้นเจ้าของใกล้นะร่วมทำบุญด้วยกันมาด้วยกันเลยไหมมาด้วยกันครับคนละกันเนาะญาติโยมหอมกันไปเน้อกระเดียวจะได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูด็อกเตอร์เฮาได้มาปั่นสินปั่นปอนมาเจริญพรต้อนรับกับพระออกสถาโดยเจ้ากระเดียวเฮาจะได้ฮับปอนพร้อมกันก็มีเพิ่มเติมแถมโยมจันทาธรตันฮะอันนี้ก็รัตนอุบาสิกาจากห้วยทรายดอยหล่อเชียงใหม่ร่วมปัจจัยการเทศอีก100 บาทจ้ะสาธุสาธุเน้อวันนี้โยมน้ำเพชรกู้เพิ่นมาได้เอามากะโยมน้ำเพชรน้ำหนึ่งก็มาด้วยเชิญกันได้เน้อสดาญาติโยมทั้งหลายน่ากึ่งไว้ดีๆนะโยมเด้อแม่อย่างเจ้าแม่สีไทยเนาะผมทำบุญกันเทศแต่100 บาทเนาะสาธุสาธุเน้อพอจะหอมกันเทศจะแลกสตางค์ก็ได้นะโยมเด้อสมมติว่าแม่มีสตางค์ใบ100จะหอมมดก็มันนักลำไปนะแม่จะหอมซาวจะทอนถึง80ต่อรองอย่างนี้ ได้ทั้งนั้นนะมามีสตางค์100จะหอมมดก็มันนักลำไปแม่จะหอมซาวจะทอนถึง80เดี๋ยวจะหอมถึง100นะใช่กะแม่ทิศมาแล้วแม่ทิศจากปักตังสามัคคีหอมแถม20 บาทต้องทอนเนาะ จ้าสาธุจ้าครอบครัวของอันนี้นะครอบครัวบ้านดวงจิตนี่นะจากบ้านเมืองลีพี่น้องเมืองลีเนอะเมืองลีเมืองคูบานะร่วมทำบุญแถม1 ซองนะขอบคุณเนอะทนายทวินดูใช่มาธรรมดานะโหหน้ากฎหมายก็มาทนายก็มาเนาะท่านทนายทวินอาจารย์ครูทานทิพย์นะชัยมณีบ้านแสนกันทาทุ่งรวงทองแม่วางเนื้อแถม100 บาทจะตามไป100เพื่อนงามอีแม่ชื่อหยังแม่ทองคำอินตะอุ่นเนาะอารามน้ำดันมาแล้วจากเมืองลี ขอบคุณแม่เน้อนางบวงเงินใจชุ่มใจพร้อมด้วยครอบครัวเน้อบ้านห้วยน้ำดิบจากอำเภอจอมทองร่วมทำบุญการเทศอีก100 บาทแม่อย่างเงี้ยแม่การหาร่วมทำบุญแถม40 บาทเนาะเอามาแล้วพ่อนานชื่อหยังเขียนมาเรียบร้อยคำอ้ายเน้ออันนี้นะด้วงประสิทธิ์เนาะก็ร่วมทำบุญจากอารามห้วยน้ำด้านจากแม่ปอกหมู่6ร่วมทำบุญแถม1 ซองสาธุจ้ะอันนี้คุณโยมแม่ชีนะพูดตัวคุณโยมแม่ชีจิตพานีอู่ทองนะจากร้านทวีรุ่งกุลการร่วมทำบุญอีก300 บาทจ้ะสาธุยินดีแม่ชีเนอะบอดเต้าเต้นนั้นก็หมายมีสีมาผานดอยแดนนี่อยู่ลำพูนเนาะแม่เนาะสีมาผานดอยแดนร่วมทำบุญแถม1 ซองเนาะมาแถมมามือกำลังขึ้นนะ ใจขึ้นมาติ๊กๆเอาตามนี้ อาจารย์เพลินพิษแม่ชีจิตพานีอู่ทองนะจากร้านทวีรุ่งกุลการร่วมทำบุญอีก300 บาทจ้ะสาธุยินดีแม่ชีเนอะบอดเต้าเต้นนั้นก็หมายมีสีมาผานดอยแดนนี่อยู่ลำพูนเนาะแม่เนาะสีมาผานดอยแดนร่วมทำบุญแถม1 ซองเนาะมาแถมมามือกำลังขึ้นนะ ใจขึ้นมาติ๊กๆเอาตามนี้ อาจารย์เพลินพิษแม่ชีจิตพานีอู่ทองนะจากร้านทวีรุ่งกุลการ
ร่วมทำบุญอีก300 บาทจ้ะสาธุสาธุยินดีแม่ชีเนอะบอดเต้าเต้นนั้นก็หมายมีสีมาผานดอยแดนนี่อยู่ลำพูนเนาะแม่เนาะสีมาผานดอยแดนร่วมทำบุญแบบ1-2เนาะมาแถมมามือกำลังขึ้นนะ ใจขึ้นเอามาติ๊กๆเอาตามนี้ อาจารย์เพลินพิษอ่ะเกินว่าแต่วันวิทย์เป็นยัง เจอกันได้นะโยมเด้อโอ้อันนี้ก็จัดหลายร้อยแล้วเนี่ยคุณโยมพิมพ์พิญญานะฮะสิริชัยตันร่วมทำบุญ100 บาทตานเตียนนะฮะอมตะแซ่โค100 บาทแล้วก็ดันในหรืออะไรเนี่ยอันนี้อะไรดนยวัฒน์เดชปทุมแถม200 บาทเนอะแล้วก็รัศสุตานะรัศสุตาเตชะตันอีก100 บาทไตรทศทุปละอีก100 บาทแล้วก็ธนากรกฤตกรปิยนุชสิริชัยตันอีก60 บาทเนาะทำบุญ9 วัดด้วยกันนะจากจังหวัดน่านขอบคุณเนอะจังหวัดเชียงใหม่ทำบุญจังหวัดมาจังหวัดน่านเนาะขอบคุณอาจารย์นะฮะสาธุสาธุจ้าสาธุพร้อมกันทำโอ้พี่นานเสิร์ตพี่นานประเสริฐป้อจานเฮาหอมแถม100 บาทเนอะป้อจานมัคคนายกจากปากทางเจริญอันนี้เป็นโฆษกด้วยนะพี่นานประเสริฐเฮานี่ ท่านผู้หมวดจ้าเดี๋ยวมาประกาศรายชื่อด้วยครอบครัวของมณีทองห้วยน้ำดั้นรวบทำบุญอีก1 ซองนะสาธุตั้งวิได้ไหมฮะพวกมีเปิดเลือดเดือนไปร้อยนะโอ้ยไม่เอาจะตังไปปานมาคูกันนี่ นี่มีก็ไปซาวนะ เดี๋ยวเลือกเอากำลังได้700ดูเล่นไป100ตุลุงไปหมดนี่ เอาละกุ้มละ700เป็นยังเดี๋ยวต้องมีมาเดี๋ยวกันนี่รอเนี่ยโดนหน่อยก็เลขได้นะโยมนะตอนนี้ใบปันนี่ขอก่อนเอาว่าแม่เปิ้ลเหมาไปแล้ว ไปจะห้อมกันเต้นเนอกันเดียวสักกรรม6:15พร้อมกัน6:00เขาจะทำวัดสวดมนต์พยายามได้ห้อมกันเต้นการทำมาที่นี่เลยเดียวคณะจังตุพี่ด็อกเตอร์เพื่อจะมาปั่นปอนก่อนที่เขาจะทำวัดนะถ้าท่านพระครูพร้อมอนิมนต์นะครับเนาะ เพื่อเป็นการที่ว่าจะได้ฮื้อศีลฮื้อปอนกับโยมที่เปิ้นมาหอมกันเทศกันทำกระเดียวย้ายอย่างก็ปีแก้วเนาะกาปัญญาห้วยน้ำดั้นห่วมทำบุญแด่50 บาทเนาะสาธุอนุโมทนาเด้อใบปันไปนี่ละเอามาแต่แม่มาพระเจ้าห้อมมาอย่าชักช้าโอเอและแรงเลใจเหมือนว่าในหอมแด่20 บาทเนาะความโอเอและลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนสิ่งที่แน่นอนนั้นก็จุกใบซาวมา นะครับพ่อหนานมาอีกาไปหันบัดดายก็เอาใส่สลุงนี่เก็บใส่ เดี๋ยวจะได้เกียรติท่านพระครูแม่อย่างเจ้าแม่บุญศิลป์เนาะจากเชียงใหม่เนาะโฮมทำบุญแถม20 บาทโยมพี่อย่างเจ้าวิลาวันหอมแถม20 บาทเนอะสาธุอากาโอ้ขอบคุณเนอะพี่น้องแต่วันย่ำตกตลอดตามบ้านเฮาตัวละเดี๋ยวนี้มันตกแล้วก้ามันแล้วแต่ดอยนะมันแล้วแต่ดอยถ้าดอยสูงมันก็ตกเจ้านะเนาะเอามานี่เลยนะแม่จะหอมกันเทศกันทำก่อนเจริญปอนเลยเนอะบัดนี้มันได้อ่านแล้วชื่อแล้วมันนักล้ำไปท่านผู้หมวดยังไม่มา แม่อย่างเจ้านิรนามอีกแล้วผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกเงินเดินตรงมาที่กองอำนวยการบริจาคปัจจัยเป็นเงินไทยอีก20 บาทพร้อมกันเทศกันทำเจริญพรขอบคุณทางคุณโยมแม่ชีเนอะคุณโยมแม่ชีพานีนะฮะจินพานีอู่ทองนะฮะวันนี้เปิ้นก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยเขาพี่แม่ยังนี่นายสนนางทองดีหมื่นเทพพี่น้องจากน้องอาบจ้างได้โอ้จากจอมตองเนอะนี่นะ
พี่น้องหนองอาบจ้างก็มาร่วมทำบุญกันชื่ออย่างกำมลภูพึ่งเทพเนาะร่วมทำบุญอีก1 ซองจ้ะแม่จันเรือนใสแม่จันเรือนใสอันนี้หลวงหม่อนเนี่ยหลวงหม่อนทาแก้วมาดื้อหลวงหม่อนทาแก้วมาร่วมทำบุญพร้อมลูกหลานเวียงตาการพร้อมการเต้นแต่50 บาทดื้อตานไว้ภายหน้าอันนี้โยมน้ำเพชรน้ำ 1ทรเทพเนาะไม่ใช่ทรตันนะแลกร้อยเรื่องอะไรพี่แลกยิบเอาเลยการเทศการทำมาแม่เดือนเพ็ญทิมวางหนอง5น้ำบ่อหลวงสันป่าตองร่วมทำบุญการเทศแต่40 บาทอันนี้แม่หยังแม่จันแสงเนาะแต่20 บาทแม่เป่งแต่20 บาทแม่สมศรีที่พึกแต่20 บาทแม่ปวนธรรมใจแต่20 บาทใบซาวนี่นะอันนี้แม่อย่างก็พัชราชัยภูลห้วยน้ำด้านอีก100 บาทจ้ะนางเกศรตาเปงพี่น้องบ้านไซมูลแม่ก้าสันปะตอง40 บาทนะฮะแม่อย่างก็ปานีนพพรการเนาะร่วมทำบุญแต่100แม่อย่างก็แม่เทียมนินชัยยองอยู่บ้านใดพี่คุณยอมกันเนี่ยจ้ะบ้านยังขึ้นได้เด้อดอยกุศลเนาะท่านอาจารย์วัฒนานะขอบคุณเด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆโน้มาหลากหลายได้เป็นนอตามเมืองจีก็มาเนี่ยแม่ยังแม่บัวไหลอินทนนท์วังขามป้อมมาแล้วอีก20 บาทเนาะแม่ยังก็จตุรพรนะอีก50 บาทดอยหล่อเนาะขอบคุณเจ้าโยมชื่อยังมาลินนักเนาะร่วมทำบุญดอยหล่อเนาะแต่20 บาทขอบคุณเด้อจันจิรากันทับเป่งก็จากบ้านเวียงทองนะฮะดอยหล่อร่วมทำบุญแบบ1 ซองเจ้าขอบคุณนะแม่ขอบคุณเด้อสาธุอยู่บ้านเฮาเนี่ยค่ะดอยหล่อพี่น้องบ้านคนบ้านเดียวกันพยายามได้หอมการเทศมาตอนนี้นึ6 โมงครึ่งเขาจะได้ทำวัดสวดมนต์กันอันนี้คณะของแม่วิลาเนาะพร้อมการเทศมาอันนี้ไหนพี่พี่น้องเวียงป่าเป้าวิลาหอมการเทศแถม20 บาทโป่งเทวีบ้านตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าแถมคณะสถาพุทธนะโป่งเทวีแถม1 ซองโตมานักดึกเนอะแม่ลัดดากันทวง67 หมู่ 2โป่งเทวีแล้วก็ตำบลบ้านโป่งแถม1 ซองเนอะขอบคุณเนอะนี่แม่อย่างเจ้าแม่สังวานเนาะโป่งเทวีเนาะหนองอาบจ้างแถม100 บาทเนาะขอบคุณเนอะแม่กอนแก้ว4กอนตาหนองพระขาวเนาะแถม20 บาทขอบคุณเนอะสาธุก็มีเพิ่มเติมนะฮะแม่คำผงญาติวงก็มาจากบ้านปักตังเจริญเนาะบ้านดอยหล่อเขาเนี่ยบ้านปักตังเจริญร่วมทำบุญตานไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมในเวรแบบ1 ซองอีกเพิ่นจดมาได้ง่ายนะเนาะนายไตรภพวังอินตะพี่น้องจากละปูนน้องผ้าขาวเพิ่นมา3 กันรถตู้แถม50 บาทแม่ชื่อหยังแม่หอมเนาะแม่หอมอยู่บ้านใดแม่หอมอยู่บ้านเดียวเจ้าตี้มาแล้วอีกไก่ตั้งเขาต้องแหงเนาะ คนบ้านเนี้ยร่วมทำบุญหมายมีแม่สมศรีปันตะปักตังเจริญแถม1 ซองนะแม่หยังแม่หนอมเนาะร่วมทำบุญแถม ขอบคุณเด้อสดาญาโยมได้จะหลายแล้วนะเนาะก็เดียวจะได้นิมนต์ท่านพระครูด็อกเตอร์เปิ้นมาปั่นปอนก่อนที่จะทำวัดสวดมนต์นี่นะครับเนาะพยายามได้หอมก็มาเรื่อยๆหอมกันเตดกันทำอันนี้พี่น้องดังเหล่ายาว จ้ะแม่หน่อยเนาะแม่สังวานจะเอาปอหลวงประดิษฐ์แม่สังวานทันล่าพี่น้องเหล่ายาวไต่เนอบานหงหอมกันเตดแถม100 บาทเนขอบคุณเด้อตังพี่น้องตังเหล่ายาวใต้เนาะขอบคุณหลายๆ
ประกาศว 2 ว 8ทราบแล้วเปลี่ยนหอมแดงเรียกหอมขาว กระเพราเรียกกอมก็ก็ขอประกาศให้ท่านพระครูด็อกเตอร์แม่เยาวเรศเนาะร่วมทำบุญโดยดำ20 บาทนะฮะ40 บาทเดี๋ยวขอหนังสือสวดมนต์นะฮะเพราะว่าวันนี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีเพิ่นจะสวดธรรมจักรปวัตนสูตรทำการแรกของพระพุทธเจ้าฮะแม่ชื่อหยังป้ารัตดาดำ20 บาทน้องพระขาวเนาะสุพินจันทวงศ์เนาะน้องพระขาวอะไหนบ้านไหนก็โอ้เจียงใหม่เนาะ40 บาทขอบคุณเด้อบัวผินเนาะบัวผินน้องพระขาว20 บาทโอ้พี่น้องหอยทังเป็นอย่างก็แม่อย่างก็โอ้ป้อประสิทธิ์แม่แสงวันเนาะป้อนร้อนร่วมทำบุญ50 บาทแม่คำหอมกันทำ50แม่ปีหอม20การเทศการทำเนาะประกาศประดังท่านพระครูด็อกเตอร์นะครับเรื่องขอหนังสือสวดมนต์นะบทพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรวันนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหันพี่น้องญาติโยมมาหลายแม่สีเนาะร่วมทำบุญ20 บาทกันเทศกันทำอย่างงานศรัทธาบางคนจะไปลื่นนะที่เปิ้ลสวดได้ก็มีนะที่เปิ้ลพอหนังสือนะญาติโยมนะแม่ชื่ออย่างเจ้าชั้นนี้เลยฮะโอ้ขอบคุณเนอะอันนี้คณะศรัทธาพระธาตุศรีจอมทองนะฮะคณะท่านศรัทธาจากวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทอง250 บาทนะวัดของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองอันนี้เป็นสิทธิ์ของหลวงปู่ทองนะฮะร่วมทำบุญถึง250 บาทนะขอบคุณเนอะกับสถานนักศิลป์น้ำบุญเอาพาย่ำได้ให้ได้หอมกว่าเจิญเนอะตุลุงก็ว่ากระเปื้อนตัวก็ย่ำได้หอมด้วยประกาศเอากระหังเปื้อนเด้อตุลุงโจ้เสตังไปซาวมือก่อนเดียวกันเด้อประกาศกระหังเปื้อนเนี่ยเป็นสักขีพยานนะตุลุงหอมร้อยเนาะหรอ อันนี้โอ้แม่หลวงแม่หลวงแห่ม50 บาทแม่กันหา40 บาทอันนี้แม่หลวงสายฝนเนี่ยที่เพิ่นโทรเข้ารายการถึงวันนะจากหนองผ้าขาวคนนี้แหละนะแม่หลวงหนองผ้าขาวแม่หลวงสายฝนจันกุณะก็ใกล้เวลานะก็กลับไว้สารนิมนต์ท่านพระครูด็อกเตอร์นะครับได้มาคือศิลป์ปอนขณะนี้1816ไว้สารนะครับหลวงพ่อที่จริงเนี่ยเดิมพันมาที่มาใจเพื่อก่อมาหอมสิเตียหมายเมนเนอร์คุณแม่เหรียญทองนะอินตนุมาจากเราเย้าไต่เหมือนกัน40 บาทเนอร์สาธุแม่หลวงจันอินตปันจากวังขามป้อมดอยหล่อ20 บาทเนอเอาพายย่ำได้หอมก่อนมานะโยมเนอยังมีเวลาโอกาสวันนี้ราตรีนี้ยังยาวไกลนะ ราตรีนี้ยังยาวไกลนะแม่อย่างก็แม่ยุพินที่มาร่วมปูจากันเต้แต่50 บาทเนาะสาธุนี่แม่ยังแม่อ่อนเนาะแม่อ่อนแม่เลยแม่อ่อน100แม่เลยแถมสาวนะภายแถมมีละอันนี้พี่น้องเขามาโอ้แม่คำน้อยนงลักพิษทองจาจากเหล่ายาวใต้มาแล้วเดี๋ยวทุกอ่านเนาะต่อไปก็เป็นแม่คำเอ้ยนะวันเก๋กันนะจากสันป่าสันเวียงป่าเป้าเนาะตุลุงอ่านพิพาทสุมาเด้อ50 บาทแม่บัวพายชัยยองบ้านเราดูเนาะเราดูกันมั้งแถม20 บาทในปีอย่างบุญมีแถม20 บาทเนาะสาธุเนอก็แม่นางอุไรนะฮะเมืองเหมยก็เป็นน้องสันต่อเนอะสันต่อเวียงป่าเป้าหอมกันเทศแถม50 บาทป่อคำปันหมูแก้วมาจากร่องกูจากตำบลป่าติ้วอำเภอเวียงป่าเป้าแถม1 ซองแม่สุปราณีแถม20 บาทเนออันนี้แม่หยังวิไลทกเสือเนาะพี่น้องทกเสือแถม50 บาทเนาะขอบคุณเนอะทกเสือเกาะที่ลอยหล่อแม่นงลักหรือว่าแม่น้อยพิษทองจา
เรายาวใต้หอมกันเต้แถม100 บาทนะมาแถมแผ่มได้หอมก็มาแม่ตุมมาปันปุญยะโภคปีดาก็เนาะเรายาวใต้แถม40 บาทแล้วก็มีนายประสงค์นะอัปปมาจากเรายาวใต้แถม50 บาทแม่หยางบุญโอ้แม่บุญทวีตาออดจากน้ำเพอพระเนี่ยน้ำเพอพระนั่นเนี่ยบ้านห้องร่วมทำบุญแถม50 บาทแม่หยางแม่ฟองนวลยะมากเนาะบ้านไหนแม่อยู่บ้านไหนโอ้แม่ปอกเนาะห้วยนำด้านเนาะขอบคุณนะแม่เด้อสาธุอันนี้แม่หยางแม่นวลตาเนาะเป่งปันบ้านไหนไปอ๋อพี่น้องห้วยนำด้านแถม50 บาทเนาะขอบคุณเด้อก็มากันหลากหลายที่เนาะสดาญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าวันนี้ยังมาบ่ครบด้วยนะยังมาบ่ครบด้วยเพราะว่าเปิ้นไปนอนจำวัดกันเป็นวัดนะเปิ้นมาวันนี้มาสัก3 ขบวนนะก้าเนี่ยเนาะยังมาเสี่ยงด้วยนะเจอเลยนะเจ้าเนาะตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูเพิ่นมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเด้อสถานที่นี้ก็ยังกว้างยังขวางอยู่เนาะอันเนี้ยเปิ้นว่าพลังของเจ้าพุทธพลังแห่งคลื่นถ้าหากว่าเขามีคลื่นวิทยุนายโยมนะเขาไม่ได้มาป้ามาหันกันนะไม่ได้มาป้ามาหันกันแหละแต่เดี๋ยวนี้เขาอู้เนี่ยหันแบบลอยหล่อวะน่ะพี่หนานนัทวุฒิเปิ้นเอาออกเสียงตามสายไม่ใช่เอาออกคลื่นวิทยุหันว่าโทรทัศน์วะน่ะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเด้อกำเดียวใกล้เวลาและอาจารย์พระครูสุเมธกำลังจะเดินทางมาฉะนั้นวันนี้เปิ้นมีของมาแจกด้วยนะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นเอาพัดลมมาดูวิทยุก็มีพัดลมก็มีนะพี่น้องจากห้วยหาแม่ลองฮะเนี่ยตุลุงสาธุแม่ครูเนาะเดี๋ยวประกาศแม่อุ้ยแจ้จื้มหยังอุ้ยแจ้เนาะอมกันเต้แม่อุ้ยแจ้เพิ่มบุญมาห้วยทราย100 บาทอุ้ยแจ้อายุเท่าใดก็อุ้ยแจ้อายุเท่าใดก็93ขอบคุณนะแม่เนอะประกาศไผ่ขยากกินข้าวไปหลังวัดเนอะหลังกุฏินี่นะสดาเนอะขอบคุณอุ้ยแจ้เนอะอุ้ยแจ้เพิ่มบุญมา93แล้วเนี่ยดูเซียวเดียวกับอุ้ยล่านะแต่อุ้ยล่านี่ปอกหน่อยอุ้ยล่าปอกแต่อุ้ยแจ้ขึ้นโจงเนาะนี่ชื่ออุ้ยแจ้นะอันนี้แม่เพิ่นทำบุญกับตุลุงขอบคุณด้วยก็คืออรไทยนะฮะสมสุนัยกันเนาะสมสุปันใกล้บ่ใกล้กดตัวอาวุโสนี่ต้องนั่งใกล้ๆตู้เจ้าแม่อุยลาแม่ยังขอบคุณขอบคุณกับแม่ตัวนะโอ้ได้จัดหลายพอดีก่อนเฮ้ยก็เดียวท่านพระครูมาแล้วนะก็เดียว5 ปอนด์ในการนโยมไผ่มันได้หอมก่อนมาหอมได้ตลอดเวลานะฮะเพราะว่าขบวนฮอนี่ยังมาบัดเสี่ยงตั้งนะแถมบึดโอ้เป็นว่าอันนี้เป็นสังฆทานนู่นเนี่ยนึกว่าเพิ่นมาแจกเอาใส่รถตู้ที่ตุลุงขอนั่งมานะรถตู้ไอ้บุญลอยนี่คนเขินจะนั่งน่ะมีตุลุงกับท่านพระครูป้าหลวงนานแล้วก็ท่านผู้หมวดแล้วก็พี่นานเสิร์ตดูมา6 คนน่ะจะได้ซ่อมขนาดนั้นตุลุงเลยกล้ารถจะได้ซ่อมขนาดนั้นมาแต่แล้วนะโยมจุดคัดกรองถ้าไผ่ย่ำได้จุดคัดกรองนะถ้ามากำลุนย่ำได้คัดกรองไปวัดคัดกรองที่จุดคัดกรองก่อนฮะใช่แล้วเดี๋ยวโอ้โทษนะใครย่ำตัวครับก็เดียวเขาจะสวดมนต์ได้ไหมเนี่ยไผ่สวดธรรมจักรได้สวดด้วยกันเด้อก็เดียวอาจารย์พระครูมันได้กำปากเอาตรงนี้นะแถวนี้แหละนะเดียวนิมนต์
เอามาให้ท่านพระครูเหตุเล่มนั่นก็ได้ฮะนิมนต์นะครับอาจารย์ครับขอโอกาสท่านอาจารย์ตุลุงยองเจริญปอนคณะศรัทธาทุกคนเดี๋ยวสวดมนต์ด้วยกันเนาะบุญใหญ่บุญหลวงอยากจะสวดธรรมจักรฉลองนะท่านอาจารย์ขอเสาะหนังสือธรรมจักรนะตัวสวดได้พ่อกำมิงพ่องได้พ่อกำอายพ่องพอสวดมนต์แล้วเขาเปิดหนังสือเปิ้นว่าเหมือนโดนย่างศรัทธาสวดได้เยิงแล้วเขาสวดมาได้เขาเปิดหนังสือสวดโอ้อายเขาอยู่กับวัดกับวาอยู่กับหนังสือหนังหาแล้วมาเปิดหนังสือสวดมนต์อายศรัทธาแล้วก็พอไปท่องแล้วมันตอนมันผมงอกเลยเนาะโอ้ท่องยากมากๆก้านเนาะจนได้กว่าจะได้นี่เนาะอันนั้นศรัทธาเขาก็มาได้ก็ไปเป็นอย่างคลอไปแต่ดูหนังสือก็ได้เนอะดูหนังสือมันยาวในธรรมจักรมันจะมีเทวดาเพิ่นเอิญว่าธรรมจักรของพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกเนอะเอิญก็เป็นจั่นขึ้นไปเวลาเอาสวดนะเขานึกมโนภาพหรือโมเมเอาก็ได้เนาะว่าเทวดาอินพรหมทั้งหลายเพิ่นมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนาะเอาอาราธนามาสวดไปใจธรรมเขาแล้วธรรมของพระพุทธเจ้าขออัญเชิญเพิ่นมาฟังสวดพระธรรมจักรฉลองต้นเตียนพวกเขาทั้งหลาย9 ต้น10 ต้นโอ้พออันทึบพันถือดอกเฮาสวดธรรมจักรไปโดยก็พอต้นเงินไปโดยศรัทธามินี่เล่มนึงเนอะใครจะเอาเนี่ยเนาะนี่เล่มนึงแม่ชีจินพานีนี่สวดได้แล้วไม่ต้องดูแล้วไปโอธรรมะกับท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมไม่ได้แม่ชีจินพานีเข้ามาในเฟซของท่านอาจารย์ตลอดโยมน้ำเพชรบ่ต้องดูเจ้าโยมน้ำเพชรคนนี้สวดธรรมจักรสวดเจ้าน่ะแล้วทุกเจ้าสวดบ่ได้มันเอาค้อนตุ้มหัวเหมือนกันนะเนาะอายศรัทธาเหมือนกันนะทุกเจ้าอยู่กับตำรับตำราอยู่กับหมดนี่แหละหนังสือหนังหามันนี่นะแล้วก็ศรัทธาเป็นหนังสือนี่บะหมี่ธรรมจักรศรัทธาคนไหนเกียมมาพ่องก็มันนั่งกันหน้าเพื่อนเราเล่มนี่บะหมี่ธรรมจักรเนอะเล่มเนี้ยท่านอาจารย์สุจินมีหนังสือที่มีธรรมจักรพ่องก็เล่มนี้บะหมี่เล่มนี้บะหมี่ธรรมจักรเนอะมีอย่างอื่นบะหมี่เจ้าขอท่านอาจารย์สุจินดูธรรมจักรหน่อยเนาะมีหนังสือเล่มใดพ่องที่มีธรรมจักรมันเปิงมันเวลาสวดธรรมจักรเลยนะเปิงกับเพราะว่าในธรรมจักรนี่บุญใหญ่บุญหลวงนะเหมือนกับเทวดาอินพรหมกูจั่นมาอนุโมทนาบุญกับเฮาหมดเพราะว่าในธรรมจักรนี่เทวดาไปเอิญกับไปจั่นแต่ภูมิมานั่งมาเทวดาจั่นภูมิเอิญไปถึงปุ่นสูงสุดถึงจั่นอาการนิถาพรหมสุทาวาสพระอนาคามีอริยเจ้าสูงสุดแล้วบัดใจเป็นพระอนาคามีของพุทธเจ้าตนเฮานี่นะพระพุทธเจ้าตนเฮานี่มีแค่พระอัญญาโกฏัญญะได้หู้ธรรมด้านนะพระอนาคามี5จั่นเป็นพระอนาคามีของพุทธเจ้าองค์ก่อนๆแต่เพิ่นยังมีอายุขัยอยู่เองคนได้หู้ธรรมของพุทธเจ้าในกันนะก็มีกับพระอัญญาโกฏัญญะด้านแต่ว่าพระอนาคามี5จั่นที่มาสาธุกับพระพุทธเจ้าในธรรมจักรเพิ่นได้สำเร็จธรรมของพุทธเจ้าขึ้นไปบนจั่นอนาคามีเมื่อพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโอ้หลายองค์กันมาแล้วแต่เพิ่นมีอายุขัยอยู่เองยังบรรนิพพานเด้อนั้นในธรรมจักรนี่จะมีถึงพระอริยเจ้าสมัยพุทธเจ้าเขานี่ตัวมีพระอริยเจ้าสมัยกับก่อนๆหมดที่เปิ้นมาสาธุกับธรรมจักรบางคนอาจจะแปลกใจพุทธเจ้าเทศกันแรกแล้วพระอนาคามีพรหมสุทาวาสจะมาฟังธรรมได้อย่างไรก็มันเหมือนจะมีพระอริยเจ้าเป็นพระอริยเจ้ากับก่อนๆบนเนาะ
อันนั้นพวกเขาทั้งหลายเขาสวดธรรมจักรเนี่ยมันเปิงกับบุญใหญ่เนาะตั้งอกตั้งใจข้ามจังหวัดกันมาเนี่ยเขาคนที่สวดมาได้เขาก็รับตานึกไปเนอะว่าธรรมที่ครูบาอาจารย์หรืออุบาสิกาบางคนที่เป็นสวดได้นะน้อมนึกว่าเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าเขาไหวพระธรรมหรอหรือเขาพอเนี่ยพอต้นเงินเขาเนี่ยเป็นอนุสติเป็นจาคานุสติข้ามดอยมาสักกี่เทือกกี่เขากี่ม่อนก็โมโหละจนมาถึงบางนานกว่าจะเป็นซองมาปักวันนี้อาจจะเป็นสตางค์เนี่ยว่าเขาบัตรจะถวายได้หรอวันก่อนอาจจะเป็นแรงงานเท่ากันเป็นสติปัญญาเป็นของกล้าของขายเท่ากันกว่าจะเป็นสตางค์ขึ้นมาได้เอาเหือเอาแหงก็แหลกมาบางคนทำงานราชการร้านค้าบริษัทก็จะห้ามจะเฮียนตั้งแต่อนุบาล1มาประถมมัธยมมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยการช่างต่างๆหรือไปฝึกวิชาชีพก็พ่อก้าแม่ขายที่ไหนมาได้สตางค์มากว่าอย่าได้10ได้20เนี่ยการเดินทางของสตางค์เนี่ยมันมายาวไกลเอาจู่ๆยกขึ้นเก้าขึ้นหัวถวายถึง9 วัด10 วัดกันเนี่ยเนาะเนี่ยเป็นอนุสติเวลาสวดมนต์กันแมลงเนี่ยเขาก็เอาเนี่ยเอาอนุสติจาคานุสติเนี่ยเคยมาได้เคยทำมากกันในวิทยุนะว่าเป็นอริยทรัพย์จาคานุสติการบริจาคทานของเขานึกเป็นอนุสติในจิตในใจเป็นที่เปิ้งมีอย่างศรัทธาในโลกนี้มันเป่า6 โลกโมดเนาะเอาหมุนนี่แหละเอาบุญกุศลเจ้าเวลาครูบาอาจารย์สวดมนต์เนาะพอเขาตั้งหลายก็คลอไปโดยถ้าคลอไปได้เดี๋ยวเขามีโทรศัพท์กันกูบ้านกูเมืองกูคนนะกันเนาะเปิดโทรศัพท์เนอะทำมาจากกับประวัตินสูตรเข้าไปในเน็ตเลยเปิดแล้วก็คลอโดยตู้เจ้าไปโดยเนาะเปิดเนอะในโทรศัพท์มีเปิดมันมีถึงอย่างแปลด้วยอย่างแบบแปลด้วยก่อนที่สวดก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอูกับคณะสัตยาทั้งหลายเนาะฮัลโหลขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระสงฆ์มหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปอันมีท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีปากตังสามัคคีพร้อมกับท่านพระครูวิพาทวรคุณเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต1พระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบวัดหนองผาขาวและครูบาอาจารย์ทุกรูปท่านพระครูสุจินต์นันทธรรมเจ้าวาดวัดหนองปลาค่าที่นี่โอกาสนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ไหว้พระสวดมนต์และเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเพื่อเป็นการสมโภชเตียนวสาจตุปัจจัยตยทานเครื่องทานทั้งหลายที่เราจะได้ทานกันในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก็จะใช้เวลาในการประกอบพิธีประมาณ1 ชั่วโมงนับจากนี้ญาติโยมที่กำลังมาถึงจะปักตนปักหยังก็ทำไปที่สวดก็สวดไปที่ปักต้นก็ทำไปแต่อย่างใดนั่นก็ตามก็คือตั้งอยู่ในความสงบไม่ได้รบกวนผู้ที่กำลังสวดมนต์หลังจากที่เฮาสวดมนต์แล้วถึงเวลา 19:30 นาทีหรือว่าเวลาทุ่มครึ่งก็จะมีการบรรยายธรรมการเทศน์อยู่4 ธรรมาสน์โอ้ญาติโยมทั้งหลายเป็นโอกาสดีเทศน์อยู่4 ธรรมาสน์
เป็นบรรยายพิเศษโดยท่านพระครูโสพลปริยัติผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อพระครูสุจินต์นันทกิจเจ้าคณะอำเภอสันติสุขประธานมูลนิธิวัดป่งคำเพื่อการเฮียนหูและท่านภริการยงยุทธทีปโกสำนักสงฆ์พัฒนาจังหวัดแพร่และพระอาจารย์วิสิทธิ์ทิตวิสิทโธด็อกเตอร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วันนี้จะได้ฟังการบรรยายเทศอยู่4ธรรมาสน์เวลาประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากนั้น2 ทุ่มครึ่งเราถึงจะได้ตาลเตียนปัจจัยต้นที่เราหอมกันเราจะตาล2 ทุ่มครึ่งใจเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงบ่เกิน3 ทุ่มเราก็จะได้แยกย้ายกันไปที่พักแล้ววันพวกนี้เวลาตี 4ญาติโยมก็ตื่นจากที่พักแล้วตี 4 ครึ่งก็เพื่อมารวมกันที่นี่อันนี้กำหนดการวันพวกเขาก็แจ้งกันแถมกรรมบัดนี้ได้เวลาพร้อมทุกอย่างแล้วขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวิพาทวรคุณได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบนิมนต์ครับท่านพระครูวิพาทวรคุณครับศรัทธาที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ตังบ้านตัวเนาะเขายังบ่ได้รู้ว่าจำนวนคนเท่าใดกำเดียวตังเจ้าหน้าที่อสม.เพื่อนจะได้รวมจำนวนคนแต่เจ้าท่านไหนที่ยังบ่ได้เข้าระบบคัดกรองคือลงชื่อวัดไข้ก็ไปเข้ากระบวนการเห็นเนอะเพราะว่าถือว่าหมู่เฮาเชียงใหม่ละปูนเชียงไฮ้นี่เป็นผู้แปลกปลอมนะเมืองน่านนี่เปิ้นบริสุทธิ์ผุดพองมาตั้ง 4-5 เดือนญาติโยมทั้งหลายก็เข้ากระบวนการถูกต้องตามที่เปิ้นได้วางไว้เพื่อความสบายใจตึงเจ้าของสถานที่ตึงเจ้าหน้าที่อสม.ก็ต้องขอบคุณตัวคุณหมออสม.ทางป้อหลวงป้อกำนันทางผู้มีส่วนร่วมมีความเป็นห่วงใยตอนนี้ได้เวลาขอกราบนิมนต์ครับท่านพระครูวิพาทก่อนนิมนต์ท่านพระครูสุเมธแตนครับนิมนต์ครับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้จุดธูปเทียนครับบูชาพระรัตนตรัยศรัทธาปนมมือเนอปนมมือแล้วก็ตั้งอยู่ในอาการสงบถ้าเป็นไปได้ก็ตั้งโทรศัพท์คือเป็นแบบสั่นเนาะช่วงนี้เขาจะถ่ายรูปถ่ายหยังก็ย่อมทำได้ข่าวดีๆนี่ต้องกระจายนะเชิญทุกท่านเนอะไหว้พระตามท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีกับนิมนต์ครับเปิดหน้า 4 หน้า 5 แล้วก็หน้า 17นะบัดแปะนะเอาสวดบัดแปะเนาะสวดทำวัดโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากาโตเยนะภะคะวะธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสการเรหิยันระหะโรเตหิอภิปุชยามา
สาธุโนพันเตภะคะวาสุจิระปารินิพพุตโตปิปัจฉิมาจนะตานุกัมปะมานาสาอิเมสการเรทุกตะปันนาการะพุเตปฏิกันนาตุอัมมากังติการตังอิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามาอันทธานิมะยังตังภะคะวันตังวาจยาปิกายตุงบุปปากนามการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจังหวะโวยทำไมมันลากไปตังโกปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัตโตอะโภคโตเอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภะคะวาติอันนามายังพุทธาปิกิติงกโรมะเสโอนอวาระอันตวารตาเทกุณาปิยุตโตส่วนตาปิยานกรุณาหิสัมมากตโตโอเดจุโยสุชานาตังกัมลังวาสุโรวันธามังตามารนังศิราสาสิเนนทังโอทโยสัมปานินังสารนังเขมามุตตมังปัฏฐามานุสสติทานังวันธามิตังสิเรนังโอนตัสสะหัสสมิทาโสวะโอทโธเมสามิกิสสโรโอทโธทุกขัสสะกาตาจะวิทาตาจะอิตัสสะเมโอตัสสะนิยาเตมิสรินันจิตเวตังจิตัง
วันตันโตอังจะดิสามิพุทธาเสวะสุโอติตังนาติเมสัตนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเนโอนทังเอวันนามาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทังสัพเพปิอันตรายาเมมะเหสุงตัสสะเตสะโยมที่อยู่กับพื้นหมอบลงโยมที่บนนั่งกับเก้าอี้ก็น้อมตัวกายเยนะวาจายะวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกะตังมายายังพุทโธปฏิคันหะตุอจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะอันนามายังธรรมานุสตินายังกโรมะเสสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปะจัตตังเวทิตาโอเวนโยเอติอันนามายังธรรมาปิกิติงกโรมะเสสวากาตตาติกุณโยกาวะเสนะไสโยโยมากะปากะปาริยันติวิโมกขเพโทธัมโมกุโรกะปะตะนาตถาทาริธาริวันธามังตมหารังวรธรรมเมตตังธัมโมโยสัมมาปานนังสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันมิตังสิเรนังธรรมัสสหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสสโรธัมโมโตกัสสะกาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมธัมมัสสังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิทังวันอันโตหังจริตสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะนายังสัตตุสาสเนธัมมังเมวันนามาเนนะยังปุญญังปะสุตังอิทัสสัพเพปิอันตรายามมเหสุงตัสสะเตสะสาค้อมตัวลงไปกายเยนะวาจายะวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกะตังมายายังธัมโมปฏิคัน
การันตะเรสังวริตุงวัฏอันนามายังสังขานุสตินายังกโรมะเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุงกาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติอันนามายังสังฆาปิกิติงกโรมะเสสันธรรมโชสุปฏิปัตติคุณาภิยุตโตโยธรรมเอโทอริยองค์กาลสังกาเศธโธศีลาธิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธามังตามาริยานากานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสัรนังเขมมุตตมังตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังสังฆาจาหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสสโรสังโฆทุกขัสสะกาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมสังอาสังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจริตสามิสังกัสโสปฏิปันนาตังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเนสังฆังเอวันธรรมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทัสสัพเพปิอันตรายาเมมะเอสุงตัสสะเตสะสาค้อมตัวลงไปอาเยนะวาจายะวะเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกะตังมายายังสังโฆปฏิคันอาเจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวาสังเกศรัทธาเปิดมนต์พิธีเล่มเหลืองนะ51เนอะ แต่อัพบะหมี่ก็เป็นอย่างคอสวดคลอไปอัญเชิญเทวดาทุกชั้นภูมินะครูบาอาจารย์แล้วก็ว่าพร้อมกันเนาะเทวดาที่มีมหิทธานุภาพอันมากอันใหญ่ได้ฌานได้อภิญญาถึงกับเป็นพระอริยเจ้าก็มีปีเป็นโกดจนนับประทวนที่เปิ้นได้ฟังพระธรรมจักรของพระองค์โดยตรงมาอัญเชิญมาฟังพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรปฐมเทศนาของพระองค์ด้วยกันเถิด
พระเจ้าของไผ่เนื้อของพระพุทธเจ้าเนื้อเขาอาราธนามาสวดเปิดหน้า51ว่าพร้อมกันเนาะอาริตวานาเมตังสเมตาพาทันตาอาวิกิตาจิตาปริตังอนันโตสักเกกาเมจารูเปกิริสิการตเตจันดาลิเกวิมานเดทีเปรเทจักาเมตรวนาคาเนเกหะวัทุมิเกเตอุมมาจายันตุเทวาจละตะละวิสเมยกะกันดาปนากาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาตโวเมสุนันโตธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาหน้า86ในสถานในเล่มลึกธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะศรัทธาที่เขาสวดบาดนี้เขาก็พอต้นเงินเอาไปโดยเนอะขอปูจาพระพุทธเจ้าอาศัยพระธรรมจักรของพระพุทธเจ้าเฉลิมฉลองเนาะเอวเมสุตังเอกังสมัยยังภควาภาราณสียังวิหารติสิปตาเนมิกะเยตรัตระโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวอันปัมปจิเตนะนะเสวิตามพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยเอโตกัมโมปุณโทนจะนิโกอนาริโยอนาตตสันนิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโยอนาตตสันนิโตเอเตเตภิกขเวอุโออันเตอนุปกรรมมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสัสยะปิญญายะสัมโอนายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิ
ปิสัมโพธาจากกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิมพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอาทังกิโกโกสัยยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพธาจากกุกรณียานกรณีอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิมพานายะสังวัตติทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุงจราปิทุงกามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุยาสาปิทุงอาปิเยหิสัมปโยโกทุกขปิเยหิวิปโยโกทุกขยัมปิจังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโวโนปวินันทิราคะสากตาตรัสตราวินันทินิสัยยทิทางกามตัณหาภวตัสวิภวตัณหาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสวิราคะนิโรธจากโกปฏินิสสะมุตติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมาโกสัยยทิทางสัมมาติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิ
อุตตปาติตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวบุมเพอนันนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมเวปุมเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัมปันติเมภิกขเวปุเมอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุงเพอนันโนสุเตสุธรรมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมเวปุมเพอนันโนสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตริอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังจัตจิกาตัมปันติเมภิกขเวมุมเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังจัตจิกตันติเมภิกขเวปุมเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปานิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัมปันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปานิทังทุกขานิโรธคามินีอริยสัจ
จังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุตสุเตสุธัมเมสุจักขุงอปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยะถาโพญาณทัสสนังนะสุวิสุนตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาระเกสะพรัมมะเกมณิยาปชายาสเทวมนุษสายอนุนตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจวันติปริวัตตังทวาตสาการังยะถาโพธังญาณทัสสนังสุวิสุนตังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาระเกสะพรัมมะเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายสะเทวมนุนอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมตัสสนังอุตตปาติอากุปปาเมวิมุตติอายมันชาตินาติธานิปุนาภโวติธรรมโวจะปะกวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตปัสสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนวัยยาการนัสสมิงพันยมาเนอายาสมาโตโกนทัญญัสสวิราชังเวตมาลังธรรมจักขุงอุทธปาติยังกินจิสมุทัยธรรมังสัมปันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตามาจากเกภูมิมาเทวาสันนมนุษย์เวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนวาพรัมมะเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินเตโอมมานังเทวาสันตังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุษย์สาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสันตังสุตตวาตาวติงสาเทวาสันตมนุษย์สาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสันตังสุตตวายามาเทวาสันตมนุษย์สาเวสุงยามานังเทวานังสัน
นตังสุตตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุษย์สาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันตังสุตตวานิมมานารติเทวาตมนุนสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสันตังสุตตวาปรนิมมิตวัสสวัตติเทวาสันนุนสาเวสุงปรนิมมิตวัสสวัตตินังเทวานังสุตตวาพรหมปาริจัตจาเทวาสาเวสุงพรหมปาริจัตจานังเทวานังสันตังสุตตวาพรหมปโรหิตาเทวาสันตมนุนสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสันตังสุตตวามหาพรหมมาเทวาสัตตมนุษย์สาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตตวาปริตตาภาเทวาสันตมนุนสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสันตังสุตตวาอัปปมานาภาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอัปปมานาภานังวานังสันทังสุตตวาอาภัสสราเทวาสันตมนุนสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสันทังสุตตวาปริตตสุภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสันทังสุตตวาอัปปมานะสุภาเทวาสันตมนุษย์เวสุงอัปปมานะสุภานังเทวานังสันตังสุตตวาสุภกินนากาวาสันตมนุนสาเวสุงสุภกินนากานังเทวานังสันตังสุตตวาเวหัปปาลาเทวาสันเวสุงเวหัปปาลานังเทวานังสังสุตตวาอวิหาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสันตังสุตตวาอัตตปาเทวาสันตมนุนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสันตังสุตตวาสุทัสสะเทวาสันอนุนสาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสันตังสุตตวาสุทัสสีเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสันตังสุตตวาอากันนิตตกาเทวาสันตมนุนสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตะเนมิกัตอนุตต
ตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนวาพรัมมะเนนวาเทเวนวามะเลนวาพรัมมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะกันเนนะเตนะโมเตนะยาวะพลัมมะโลสัทโธอะโอกาสิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกัตตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอปาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตโพโกนอัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทานโยติอิติตังอายัตสมโตโกนทันยัตสะอัญญาโกนทันโยตเววนามังเอาเรามาต่างเมืองเนาะเมืองน่านโรคโควิดเขาเป็นศูนย์เป็นสีเขียวทั้งจังหวัดเทวดาท่านปกป้องคุ้มครองลูกหลานท่านอยู่เย็นเป็นสุขไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเมืองแล้วก็อนุโมทนาบุญกับเทวดาท่านที่รักษาเมืองเนาะขอเอาบทกรณีถวายให้ท่านการณีอัตตกุสาเลนะยันตังสันตังปะตังอภิสัมเมจะสักโกอุจุจะสุจุจะสุวะโจโมตุอนาติมานิสันตุสะโกจะสุปโลจะอาภกิจโจจะสันเลากาโวติสะตริโยจะนิปโกจะอาปะกาโปกุเลสุอนันุกิตโทนะจะโกตังสัมมากินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตไดยงสุกิโนวาเขมิโนตุสัพภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะโบตาติตาสาวาทาวาราวาอนาวาเสติกาวาเยมันตาวามัจจิมารัสสกาอนุกทุราวาเยจะอัตถิทาเยจะตุเรวสันติอวิทุเรวาสัมภเวสีวาสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกมเปตนาติมาเยตกัตตจินังกินจิวายาโรสนาปฏิกสันนันยมันยัสสะทุกขมิสไสยมาตายธานิยังโปนตังยุสาเอกปุณตมนุรักเกเอวัมปิสัมปโพเตสุมาณสัมปาวะอปริมาณังเมตตัญจะสัมมานะสัมปาวะเยนางโอทังอโตจติริยัญจะสัมปาตังอเวรังอสัมปาติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตเมโทเอไอยะพลัมมะเมตังวิหารังอิตมาอุติตินจานุภกรรมลาวาตัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเขตังในชาติปุณเรติเปิดเหมือนมนพิธีเล่มเหลืองหน้า65ขันทัพฤทธิ์พระองค์ประทานพระคาถานี้ให้พญานาคราชทั้ง4เรามาเมืองน่านพญานาคราชท่านคุ้มครองแม่น้ำน่านแม่น้ำวา
เป็นลูกน้องของพญานาคราชทั้ง4ในขันธปริศแล้วก็แผ่ให้พระราชาของท่านลูกน้องท่านก็ได้หมดวิโรปักเขหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมจัปปยาปุตเทหิเมเมตังกันหาโกตมะเกหิจาปาตะเกหิเมเมตังเมตังทิปาตะเกหิเมจตุเทหิเมเมตังเมภาอุปาเทหิเมมามังอาปาตะโกหิงสิมามังทิปาตะโกมามังจตุปาโทหิงสิมามังหิงสิภาอุปสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไอวิสัตปฏิอุณนานาภิสระโอโมสิกากตาเมกตาเมปริตตาปฏิกามันตุโภภวโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธะหน้า66โมรปริตพระคาถานกยุงทองโพธิสัตว์เจ้าท่านท่องทุกเช้าทุกเย็นพยานอันตรายทำอะไรแก่โพธิสัตว์เจ้าไม่ได้เลยตลอด7รัชกาลพระเจ้าอยู่หัวโดยสัจจะของโพธิสัตว์เจ้าท่านพยานอันตรายทั้งหลายจะได้มาแผ่วพานพวกเราทั้งหลายเลยอุเทตยัญจากขุมาเอกราชาริสวัตปัตเวปปาโสตังนามัสสามิหริสวรรนังปัตเวปปาตยัสสกุลตาวิหารเมุทิวสังเยปรัมมนาเวสกุสัพเมเตเมนะโมบาลายันตุนามัตตุปุตตานังนามัตตุโอติยานะโมวิมุตตานังนะโมติยาอิมังโสปาริตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจากกุมาชาริสวรรณโนปัตเวปปาโสตังนามัสสามิหริสวรรณปัตเวปปาสังตยัสสกุตนาวิหารมุตตติงเยปรัมมนาเวตะโกสัพพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตตุพุทธานังนามัตตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตตังกัตตวาโมโรวาสมกัปปยีหน้า39พระคาถาอุณหสวิชัยพระองค์ประทานให้แก่สุปฏิทิตาเทพบุตรพร้อมเทวดาอินพรหมทั้งหลายทุกชั้นภูมิมาเฝ้าพระองค์สุปฏิทิตาเทพบุตรท่านจะจุติหรือท่านจะตายนะพระองค์ประทานพระคาถานี้ให้อายุยืนยาวไปอีก1 พุทธันดรและท่านจะได้เป็นพระอรหันต์เอหิภิกขุอุปสัมปทาต่อหน้าพระพุทธเจ้าในอนาคตการโดยอานิสงส์ทำอุณหสวิชัยบทนี้พระปาริตบทนี้ให้พวกเราทั้งหลายอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนอาการามาลเนนะจะช่วงระหว่างกลางพวกเราทั้งหลายก็อย่าได้ปลายกันให้เป็นอุ้ยหมอนไปกันทุกคนจนสิ้นอายุขัยกันด้วยอานิสงส์อนุภาพของพระปาริตบทนี้อัตติอุณสวิจัยโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัมปสัตตะเอตัตตายตังทวังนาหิเทวเตปริวัตเชราชทันเตอมันดุลปาว
วะเกวายักเกนาเกวิเสโอเตอากาลมลเนนวาสัมปัสสมามลนาโตตะเปตวากาลมาลิตังตัดเสวะอนุอานาโอนตุเทโวสุขิสัทธาสุตตสีลังสมาทายธรรมสุจริตังจเรตัดเสวะอนุภาเวนะโอนตุเทโวลิกิตังจินติตังปูชังทารนังวาจนังกรุงปะเรสุตวาตัสสะอายุปวัตตติติ โดยบุญที่เราได้มาถวายเทียนพรรษา9 วัดโดยบุญที่เราได้ทำวัดเย็นสวดพระปริตรหลายๆบทสวดพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรปฐมเทศนาของพระพุทธองค์ท่านก็แผ่เข้ามายังกายยังใจเรามันก็เรากลับลูกตาเข้ามาข้างในแผ่ให้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้เขาทำงานปกติอย่าได้แปรปรวนอะไรมากไปถ้าจะไปกันจริงๆไม่ไหวกันจริงๆก็สิ้นอายุขัยค่อยไปตอนนี้ให้บุญรักษาไว้ก่อนอยู่เป็นปกติกันก่อนหน้า47นะอัตติมัสสมิงกาเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังนาหารูอัตถิอัตติมินชังวักกังหะดายังยะกะนังกิโลปิอากังปะภาสังอันตังอันตะกุนังอุทาริยังกะรีสังปินเสมหังบุโมโลหิตังเสโทเมอัตสุวาสาเคโรสิงคานิกาลสิกามุตตะมัตตะเกมัตตะลุงกานหน้า79เราอัญเชิญเทวดาท่านทั้งหลายมาฟังพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพร้อมทั้งปาริตจบแล้วก็อัญเชิญท่านกลับส่งท่านกลับทุกขปัตตาจนิทุกขาอายปัตตาจนิปายาโสจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังดันตุสัตตายสีลังขันตุสัพพทาภาวนาวิลาทาตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลับปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชรักขังพันธามิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลังลังกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตศรัทธาวาดโดยนะพอพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งพอของกินของทานอาราธนากูลแก้ว3 ประการพุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกธัมโมโลเกอุปันโนพระธรรมเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกสังโฆโลเกอุปันโนพระสังฆเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกอิสวาสุโลเกอุปันโน
อุปันโน พระรัตนตรัย พระรัตนตรัย บังเกิดขึ้นแล้วในโลก บังเกิดขึ้นแล้วในโลก ด้วยอานุภาพ ด้วยอานุภาพ ด้วยเดช ด้วยเดช ของพระพุทธเจ้า ของพระ อันมีคุณนับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ด้วยเดชแห่งพระธรรมเจ้า พระ อันมีคุณอันนับไม่ได้ รับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ด้วยเดชแห่งพระสังฆเจ้า ด้วยเดชแห่งพระ อันมีคุณ อันมีคุณ นับไม่ได้ ได้ ประมาณไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ด้วยเดช ด้วยเดช แห่งพระโมคคัลลา แห่งพระโมก ผู้มีฤทธิ์พระศิวรี ผู้มีเอกลาภไม่มีใครเสมอเหมือน ด้วยเดชแห่งเทวดาทั้งหลาย ที่รักษาพระศาสนานี้ ข้าพระเจ้าออกชื่อตัวเราเอง ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงสำเร็จ จงสำเร็จ โดยฉับพลัน โดยฉับพลัน ดุจปาฏิหาริย์เธอ ดุจปาฏิหาริย์ เอามือวางบนตักเนอะคราวนี้ภัยจะภาวนาย่างก็ได้หมด ตามที่เขาได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ตามที่เขาถนัดนะหนังเงียบๆน้อมนึกอย่างก็ได้ก็พอของตาลเขาต้นเงินต้นตาลพอก็รับตาหันเป็นแถวแค่นี้จาขานุสติก็บังเกิดแล้วแค่นี้ก็เป็นอริยทรัพย์เป็นที่เปิ่งเขาแล้วหรือเขานึกถึงพระพุทธรูปที่บ้านเขาน้อมนึกถึงที่วิหารวัดเขาหรือนึกถึงพระเจดีย์แจ้แห้งปีเปิ่งกระต่ายพระธาตุประจำจังหวัดเมืองน่านที่เขาได้เวียนเอาผ้าเวียนปกหัวขออนุภาพของพระพุทธเจ้ามีสัญลักษณ์เป็นพระเจดีย์เมืองน่านแผ่รัศมีปกป้องคุ้มครองเหมือนกับรัศเขานึกเขาโมเมเอาก่อนตอนแรกเนี่ยบริกรรมนิมิตไปว่าเขาโมเมเอาว่ารัศมีของพระพุทธเจ้าเปล่งออกจากองค์พระธาตุปกป้องคุ้มครองพวกเขาทั้งหลายถึงบ้านถึงเมืองโมดน้อมนึกอย่างนี้เขาก็ได้ถึงพุทธานุสติแล้วหรืออย่างอื่นอันใดก็ได้โมดน้อมนึกเอาก่อนเนาะปฏิบัติกันไปเนอะเงียบเสียง
อสมควรแก่เวลาเนาะท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหัวหน้าทีมบุญพวกเราได้ผู้นำบุญใช้เวลา1 ชั่วโมง ต่อไปหยาดน้ำกันเนอะหากหยาดน้ำมาได้ก็นึกน้ำในใจบุญใดกุศลใดที่เราได้ทำวัดเย็นน้อมนึกถึงต้นเงินเขานางเอ้ยนางอีพงว่าจะตาลวัดผูกบุญเกิดแล้วถึงพ่อถึงแม่หมดท้ายมานางเอ้ยนางอีนางเอ้ยก็ได้เป็นเขนาพระนาเขมาภิกขุณีอัครสาวิกาฝ่ายขวานางอีก็ได้มาเกิดเป็นอุบลวนาเถรีอัครสาวิกาฝ่ายซ้ายด้วยหยังด้วยบุญกินบุญตาเนี่ยนะว่าพงว่าจะตาลมาได้ถึงนะในพวกเขาทั้งหลายว่าพวกเขาจะตาลบุญเกิดแล้วกุศลเกิดแล้วหยาดน้ำหมายตาลกันเนอะว่าพร้อมกันเนาะอิตังตานากรรมังเนปานาโหนโตโนนิจังอิตังมังเนปานาปัญจโยโหนนิจังอิตังภาวนาเนปานาปัญจโยโหนตุยังกินจิกุสาลังกัตตัมปังกัมมังสัพเพกาหิกาตังปุญญังโนอโนโมทันโตโสนันโตปนโตเยเตวะอัสสมิงทาอาติกาตาติกาสัทธาหุนโตสัพพสัตตันนางปาริหารันโตมาตาเปตาตาอ่อนโตโตกาปาจันโตสะเปยาติกาสุกิโตกาปามนจันโตสะเปอะยาติกาสุกิตาวันโตปามนจันโตสะเปปิสาสะเปยักขาสะเปเปตาสุกิตาอนโตโตกาปามนจันโตสัมเปนาคาตาสุกิตาวันโตโตคาปามนจันโตสะเปเทวาสุกิตาอนโตโตกาปามนจันโตสะเปอาจาริโยปัจจยาสุกิตาวันโตโตปามนจันโตสาปฏินังสามิจันโตโววันตาเมพุทธังสามเมโตอามาดาเมปันเตวันตามิธรรมังสัพพังเมอามาตาเมวันเตวันตามิสังกังสัพพังเมโตสังกามาตาเมปันเตวันตามิกาโลโอปัจจาจาริเยสัพพังเมสังกามาตาเมปันเตวันตามิกัมมาทานังสัพพังเมโตสังกามาตาเมปันเตวันตามิลาเมปัตตาสีมายังสัพพังเมโตธาเมปันเตวันตามิเจยังสัพพัทธาเนโสเตตาสาเรระธาตุมาโพธิปุตตาโรพังสัตสัตตานาคาโลเกเตวะโลเกพระมาโลเกจอมโพธิเปลังกาติเปสาเรราดาตุโยเกสาตาตุโยอาราหันตาตาตุโยเจติยังกันตาโกติงจตุราสิติสาเสคัมมะขันเทสะเปสังปาตเจติยังอาหังวันตามิสัพพะโสหนึ่งกราบสองกราบสามอันหันหน้ามาทางอาจารย์
พระครูวิพาทวรคุณสาธุวันตามิพันเตสัพพังอาปาราทัง กัมมะทาเมวันเตมยาก ตัง สานาอนุโมท ทิตาปัง สามินากตังบุญ ไมหัง ตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิ โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลา สา ศรัทธาได้ทำวัดเป็นตีเรียบร้อยสวดมนต์เจริญจิตภาวนาพอสมควรเวลา ตอนนี้เวลาทุ่มกับ45 นาทีกะเดียวเราจะได้ฟังเทศน์4 ธรรมาสน์ศรัทธาญาติโยมก็ไปทำภาระธุระส่วนตัวคนที่มีธุระจำเป็นอะไรอย่างก็อยู่ที่นี่นิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกรูปตัวนะครับร่วมกันได้ประกอบการบุญกุศลครั้งนี้ได้ฟังเทศร่วมกันได้ร่วมกับศรัทธาญาติโยมตัวนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาศรัทธาที่จะไปทำภาระธุระห้องน้ำก็ขอเจริญพรตอนนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่จะได้แสดงธรรมก่อนที่เขาจะได้ถวายไตรทานและก็เครื่องใจสำหรับพระสงฆ์สมณะควรใจจตุปัจจัยต่างๆหลังจากที่ฟังเทศจบแล้วตอนนี้ขอกราบนิมนต์ครับครูบาอาจารย์ถึง4-5 รูปโดยกันตอนนี้เข้าใจว่าท่านก็คงจะเดินทางถึงแล้วมีท่านพระครูโสพลปริยัติท่านพระครูสุจินนัฐกิจท่านพระธิการยุทธทีปโกแล้วก็ท่านพระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ทิระวิสิทโธก็ขอนิมนต์นะครับดำเนินการโดยท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยนะครับญาติโยมถ้ามีโอกาสเวลาก็สามารถที่จะไปเยี่ยมครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอยู่ตังแปดตังน่านนี่เนาะถ้าญาติโยมมีโอกาสได้เดินทางผ่านมาตรงนี้รอเวลาได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน9 รูป 9 วัดนี้ประมาณ2 ทุ่มเกิงแต่เป็นหยังญาติโยมเขาก็ได้ปฏิบัติกิจกรรมต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอย่างใดเขาจึงปิกจังใหม่เถื่ออย่างใดก็จึงนอนเมืองน่านนี่อยู่ดีก็บ่เกิน4 ทุ่มเนาะศรัทธาปิกไปถึงที่พักเขาก็บ่ใช่ว่าจะไปรับเลยนะก็เดี๋ยวเขาจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมกันหลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็ก้อยถวายตอนนี้ก็ได้เวลาก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ก็ลุงหนานกับผู้หมวดมาตังเพกรรมเนาะจ่วยตังเพกรรมจ่วยตังท่านอาจารย์ชัยนิกรรมเดี๋ยวรอจัดสถานที่สักกรรมจัดแจงสถานที่เนาะศรัทธาก็นั่งเก้าอี้ฮะนะนั่งที่เก่าจะไปห้องน้ำก็ทยอยไปอันนี้มนต์ครูบาอาจารย์ก็นั่งบนอาสนะสูงแล้ว
นั่งบนแต้นสั่งนะครับเนาะอย่าเอาเก้าอี้ขึ้นบนกับเอานอนพื้นก่อนก็ได้จัดเตียสุดท้ายเอาสั่งลงก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเตียนเปลี่ยนทูบแถมใหม่เนาะเปลี่ยนเตียนเปลี่ยนทูบแถมใหม่เพราะว่าเดี๋ยวฟังเทศฟังอย่างจบก็ก่อยไหว้พระหับศีลเป็นการบรรยายธรรมเนาะถ้าคนเท่าก็ว่าเทศนะว่าเปิ้นบรรยายธรรมเรื่องพระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนกับสังคมโลกยุคใหม่อีนะอันนี้เป็นหัวข้อเป็นหัวข้อจะกันเทศกับกำขันไปเลยผู้หมวดลุงหนานช่วยกันคนขันท่านเอาไปแม่ยิงก็ได้เอากำขันไปเลยเฮาก็นึกว่าหอมกันจบกันเป็นอย่างเพื่อใครหอมเนาะเอาไปแล้วใจเปิ้นแล้วใจเปิ้นเนี่ยเอาไปไอ้จะหอมก็หอมเป็นอย่างตามเจตนาเนอะเป็นอย่าง4 รูปเอาบรรณังกลางนี่ดีกะท่านอาจารย์เอาชื่อป้ายนี่ดีครับเนาะถ่ายรูปเดี๋ยวครูบาอาจารย์หลวงพ่อที่เปิ้นมาก็จะได้4 รูปไม้4 ตัวเนาะไม้4 ตัวพระ4 รูปหลอดนี่ดับเนอะหลอดไปมืดไปหน่อยก็จำเป็นได้อู้ไปต่อเนื่องเพราะว่าเปิ้นถ่ายทอดออกสถานีก็ขอบคุณดังทีมงานของ104.50ปีนานคำมูลกับลูกพระลูกเนนตัวแทนของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจวัดฝ่ายหิน104ได้โดยมาสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาร่วมกันเป็นเครือข่ายร่วมกันได้เชื่อมโยงหากันเหมือนสายน้ำที่ไหลหากันได้มดปิงวังยมน่านมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเฮาอยู่เชียงใหม่ก็แม่น้ำปิงเชียงไฮ้แม่น้ำลาวเนาะไหลมารวมกันแผ่นดินที่เชื่อมโยงต่อกันโดยมีสายน้ำทั้งหลายนี่เป็นตัวเชื่อมตอนนี้ก็ขอนิมนต์เลยนะครับครูบาอาจารย์ได้เวลาแล้วที่จะได้เสวนาธรรมนะครับจะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ได้คือธรรมะกับศรัทธาญาติโยมเป็นธรรมะยุคใหม่เนาะการเสวนาธรรมครูบาอาจารย์ทั้งทีมนี้เปิ้นปฏิบัติศาสนกิจช่วงนี้เปิ้นเดินสายเดินทางไปกราบครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการในหนเหนือโดยการทำงานในทีมงานของคณะกรรมการสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์หนเหนือเปิ้นเดินทางไปหลายจังหวัดวันนี้ซุปตัดพอดีมาตั้งแป่ตั้งน่านได้มาเยี่ยมหมู่ศรัทธามวลศรัทธาพุทธศาสนิกชนศรัทธาเขาก็หาที่นั่งเนาะตังปุ้นนี่ข้างวิหารนี่มีขนมจ๊อกเด้อขนมจ๊อกข้าวต้มใครจะไปกับมีบริการไปห้องต้องวันนี้นี่เป็นวันศีลเป็นวันเดือนดับถ้าไผ่ปฏิบัติได้นี่สาธุ
ไปปฏิบัติที่เขาจวนศรัทธาปฏิบัติวันศีลวันนี้นุ่งชุดขาวนอนนะคืนนี้ก็ตึงได้ชุดขาวนั่นแหละตึมได้เอาชุดอื่นมาเนี่ยวันนี้ได้นุ่งชุดขาวนอนแต่เนี่ยได้นอนวันพวกตื่นนอนมากับชุดขาวอยู่เนาะเนี่ยต้องฟังต้องหีบเนยโยมเนาะใจเย็นๆก็ถึงว่าเอาออกจากเชียงใหม่ละปุนออกเชียงไฮ้มา6 โมง 7 โมงบางกันก็ออกตี 4 ตี 5โอ้เอายังเฮามาจ้ากันหลายอย่างเนาะรอกันพ่องเอายังพ่องมาถึงแจ้แห้งปอกี่โมงศรัทธามาถึงนี่ปอเลยเพนแล้ว10 โมงเกิง10 โมง 40นี่ยังอยู่ที่ร้องกวางอยู่ฉันเพนศรัทธาตังเวียงเป้าหมู่ศรัทธาที่เพิ่นเดินทางมาก่อนก็อุตส่าห์เตรียมอาหารเพนไว้มาได้มาฉันสักกำมันเป็นหยังหาดตั้งเมื่อเข้าแล้วล่ะเข้าแล้วก็ตำน้ำพริกเฮ็ดลมล่มไปมาเข้าแล้วก็เตือละมาวิทย์เพนเมืองน่านสลวดก็เป็นหยังด้วยความตั้งใจได้บุญตั้งแต่ลูกนึงเข้าละศรัทธาตั้งใจจะตานให้ดูเจ้าได้บุญตั้งแต่ลูกนึงเข้านิมนต์เลยนะครับท่านอาจารย์สาธิตท่านพระครูโสพลปริยัติท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสุจินนันทกิจแล้วก็ท่านอาจารย์ยงยุทธท่านพระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ท่านพระครูโสพลปริยัติท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วก็เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อท่านพระครูสุจินนันทกิจหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันติสุขประธานมูลนิธิวัดป่งคำก็ป่งค่าเด้อนะป่งคำมูลนิธิวัดป่งคำเพื่อการเฮียนหูแล้วก็ท่านพระธิการยงยุทธทีปโกสำนักสงฆ์ที่บรรอยู่เมืองแป้นี่นะพระสงฆ์นักพัฒนาจังหวัดแป้แล้วก็พระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ทิตะวิสิทธโธจากมจล.เชียงใหม่หรือว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกตอนนี้ก็คงจะพร้อมแล้วนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์มาแล้วถ้าจะหอมกันเทศก็หอมเอาปุ้นร่วมโดยช่วยกันศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเข้ามานั่งเนอะญาติโยมที่ทำธุระก็ทำไปไผมีหน้าที่อันยังแผนกอันยังก็ทำไปแต่ท่านไหนบ่มีธุระบ่มีหน้าที่อื่นใดก็เจริญปอนเอาความรู้กู้กับตาลจะไปเอากับตาลอย่างเดียวที่เขาจวนกันไปตาลลุบจวนกันหักษาศีลหายไปกำน้อยจวนภาวนาเหลือ3 คน จวนตาลนี่ตัวกันลุ่มวันนี้วันศีลไผ่ถือศีล8พ่องยกมือมี 4-5 คนไผ่จะภาวนามี2 คนนี่อย่างมันน้อยไปกำน้อยอันนี้เขาเอาปัญญาตัวจะเอาก็จะมาตาลก็กู้กันเนาะ
นิมนต์ครับตังบนเลยครูบาอาจารย์ ไว้สาเนอะมาหันกันประเดี๋ยวนี่ เนาะตุลุงยุทธท่านอาจารย์ท่านพระครูอาจารย์ด็อกเตอร์อันนี้มนต์ครับผมสาธุขึ้นบนครับตุลุงเหมือนกัน ครับสาธุอันนี้มนต์เลยครับจับเวลาอาสามาเนอะเจ๊ง่ายๆนะ4 ตนนี่นะ5 ตนจะได้มาปะกันนะวงจรโคจรมาเจอกันเลยอันนั้นเมืองแปร่อันนั้นลำปางอันนี้เมืองน่านดอกเอาอันนั้นเชียงใหม่เนี่ยแจ่มให้มันดีนะเตด4 กัน4 จังหวัดเนี่ยเอาเนาะอาจารย์สาธิตนี่อยู่ลำปางอย่าตัวหลวงยุทธนี่อยู่เมืองแปร่ท่านพระครูโสพลปริยัตินี่อยู่เชียงใหม่วัดพระสิงห์แล้วก็หลวงพ่ออำเภอสันติสุขเจ้านายอำเภอพระสงฆ์พระนักพัฒนาหมดนะนี่สิบนพ่ออำเภอก่อนเพิ่นเป็นรองเดี๋ยวเป็นอำเภอเจ้านำครับนิมนต์นะครับเดี๋ยวจะได้โอนไมค์ไปตีท่านอาจารย์สาธิตเนาะศรัทธามานั่งใกล้ๆกันไปนั่งอย่างห่างเรื่องตัวเจ้าก็อ่อนใจศรัทธาโคตรมาอยู่ทางนอกทางฝั่งโคตรมามานั่งเพ่แล้วก็ว่าบหันตัวเจ้าบหันตัวเจ้าอยู่ที่ไหนยังได้มหาแล้วก็เพื่อนจะอยู่กับเฮาอย่างชั่วโมงป่ายก็เดี๋ยวจะง่อมหากันนะอย่าบอกเฮ้ยต่อไปก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ครับถ้าว่างแล้วก็นิมนต์นะครับพระเจ้าพระสงฆ์เฮาตัวนะครับแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเนาะมีความอบอุ่นนะเป็นน้ำหนึ่งใจกันตอนนี้เวลาพร้อมศรัทธาพร้อมแล้วบ่พร้อมหรือยังปิดโทรศัพท์หรือยังศรัทธาพร้อมหรือยังปิดโทรศัพท์หรือยังงับปากหรือยัง เอาพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวต้อมใจก่อนไหว้พระแล้วเดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์สาธิตสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินิมนต์ครับท่านพระอาจารย์สาธิตครับขอกราบไหว้ความเคารพพระเถรานุเถระที่เคารพรูปขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่บรรดาศรัทธาสาธุชนนักศีลนาบุญกูคนกูท่านเบื้องต้นนี้เราเดินทางมาไกลแล้วก็เดินทางมาช่วงสถานการณ์โควิดหิมมาได้มาแล้วเพื่อนจะยับยิที่ด้านนั่นนะวัดไข้ขึ้นนะหาว่าตัวเจ้าเป็นโควิดนะ1มาไกลนะ2มานัก3มันมาแล้วเนี่ยมันจะเหมือนชื่ออยู่ที่บ้านมันก็บ่ได้เนาะมันลำบากหลายอย่างภาวะเหล่านี้ล้วนเป็นภาวะที่สร้างปรมีธรรมที่เป็นห้องว่าขันติธรรมให้เกิดขึ้นมันฝึกความอดทนของเฮาธรรมะของพระเจ้ามันทำให้เฮานั่นเป็นคนที่กินอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูง
กินง่ายอยู่ง่ายแต่ไม่มักง่ายวันนี้ตึงตุเจ้าพระนายแล้วก็ญาติโยมทั้งหมดทั้งปวงมาปั้มเปงปารมีธรรมนี้ก็คือขันติธรรมด้วยความที่เฮาได้ปั้มเปงขันติธรรมนี้มันเป็นธรรมะที่ยิ่งใหญ่คนอื่นเพิ่นอาจจะบาหารเฮานอกจากบาหารแล้วมันอาจจะมั่นไส้เฮาด้วยซ้ำอ๋อเนี่ยนั่นเนาะแต่งชุดขาวเป็นท่าได้มันซาลาเปากันนะอาตมาจังว่านะเขาว่าเฮาซาลาเปาจังมันเฮาก็ใส่หน่อยถึงแม้จะเป็นซาลาเปาแต่ไส้หวานนะจ๊ะอีกมันต้องอาศัยความอดทนอดหลายอย่างหมู่นักหมู่หลายอดรับอดนอนอดกินอดสปะเพื่อให้การอดของเฮามันอยู่ในใจมันเป็นปรมีธรรมที่ทราบซึ้งใจหมู่เฮาประนมมือขึ้นคำหนึ่งสาธุเฮ้ตัวเก่าดังๆสัก3เตื้อเหรอให้ถ้าจะมดแหงแล้วก็นะมีพลังขึ้นมาที่จริงวันนี้ตั้งใจมาโยมแล้วก็ที่จริงอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมปนิมนต์ไปกู้งานนะแต่ด้วยความที่งานที่วัดก็มีงานหน้าหมู่ก็มีแล้วช่วงนี้เนี่ยออกวัดมาตั้งแต่วันที่13พุธแล้วนะมีหน้าที่คือไปหาจังหวัดต่างๆ16จังหวัดภาคเหนือแต่ว่านี่อยู่เพชรบูรณ์อยู่เดี๋ยววันพวกไม่เจ้า6 โมงก็อย่าไปพิษณุโลกได้วิ่งกับอาจารย์คณะ3-4-5 รูปนี้เดี๋ยวจะได้แนะนำให้โยมได้รู้จักไปพอว่าจังหวัดนั้นๆเปิ้นมีพระที่ทำงานด้านการพัฒนาสังคมโดยใจรักธรรมพระพุทธศาสนาเนี่ยมีกี่ตนกี่องค์ไปให้กำลังใจเปิ้นล่นไปล่นมาจนตะวานี่ลงดอยผาซ่อนแก้วเพชรบูรณ์ยางปอระเบิดนาบุญกับถ้ามีนาบุญอย่ามานั่งมาอู้ตะเนี่ยได้นะเป็นบุญแต่มันเป็นปิติปลื้มใจไปมาปุ๊บได้หันตัวเจ้าพระสงฆ์ทำงานนักมันบอกให้เขาหูว่าบ่ใจธรรมดาตัวเจ้าเนี่ยการกับเจ้าบ้านคือช่วยเจ้าบ้านเนี่ยมีนักแต่บ่เป็นข้าวถ้าตัวเจ้าเป็นข้าวกับข้าวบดีบดักอย่างบ่หูนะข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีเสียสตังเฮาซ้ำมีสตังจ้างเพื่อนนาทีเป็นหมื่นเป็นแสนวะโดก็เลยไปพอแล้วก็จะเอาออกทีวีของเฮาที่จะพอออกได้วันนี้มาเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอนาน้อยหลวงพ่อพระครูสุธีปัญญากรเปิ้นมานั่งท่านนี้แล้วมาเยี่ยมมาเยียนมาต้อนรับเฮาในฐานะเจ้าบ้านหมู่เฮาประนมมือขึ้นสาธุต้อนรับหลวงพ่อดังๆ1 ครั้งกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ได้มีเมตตาธรรมมาเยี่ยมมาเยียนให้กำลังใจพระอาจารย์เจ้าวาดวัดนี้ก็เป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่เสียสละเนี่ยการให้กับเจ้าบ้านเจ้าจองนะแต่ว่าคนทำงานอย่างว่านะมารมันนักนะพระพุทธเจ้าก่อนจะตรัสรู้เนี่ยมารมาผจญเปรอะปะเต๋อแต่ต้องอาศัยบุญในการจะทลายมารนั้นวันนี้หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายมาให้กำลังใจตุเจ้าให้กำลังใจตุเจ้าที่เปิ้นทำงานด้านการพัฒนาสังคมแล้ววันนี้ที่จริงเปิ้นนิมนต์อนามาภาพมาเทศตนเดียวนะเขาก็ขึ้นในใจว่าเทศตนเดียวมันจะได้กันเทศน้อยก้านะถ้ามาหลายตนวันนี้เพิ่นจัด4 ชุด 5 ชุดนะได้หลายอันแต่ข้างหน้าก็อู้กันว่านะได้เท่าใดเฮายกถวายวัดนี้ทั้งหมดแถมบปอนะเอามาจ่อเป็นยอดนี่คำก่อนนะเนี่ยหอมไปหอมมาเบื้องต้นนี่ได้อยู่3,500แล้วนะเนี่ยคนนั้นน้อยคนนี้ถ้าใครจะหอมนะกันเทศเนอะเอาวางไว้นี่นะจอบก่อน จอบก่อนเขาก็อยากให้ทำบุญเหมือนกันโลกนะเอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเพราะว่าครูบาอาจารย์มีเวลาน้อยแล้วเราเดี๋ยวจะพักผ่อนกันเนาะนะบุญหน้าบุญที่เราได้มาปะกันแนะนำสักน้อยหนึ่งที่มาเทศนี่นะกำลังตยมาแห่มตนหนึ่งอาจารย์พระครูสุจินนันทกิจเจ้าคณะอำเภอสันติสุขจังหวัดน่านเนี้ยจะเป็นเจ้าหมู่เดียวกันเพื่อกำลังตยมาที่นั่งตั้งหน้าสุดนี้อันนี้หลวงพ่อยงยุทธทีปโกพระสงฆ์นักพัฒนาจังหวัดแป้เอาสาธุให้หลวงพ่อดังๆลำดาทัดมาตนนี้อาจารย์พระครูโสพลปริยัติเปิ้นอยู่วัดพระสิงห์เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็น
เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สาธุต้อนรับอาจารย์พระครูกามเป็นพระผู้รักผู้ใหญ่ที่เปิ้นมากะเฮาลำดับนี้นะท่านอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ทิตะวิสิทธโธเปิ้นเป็นพระนักวิชาการสอนหนังสือสอนถึงพระสอนถึงโยมตัวอยู่วัดสวนดอกเชียงใหม่พระเจ้าเกาตรื้อนอนเฝ้าพระเจ้าเกาตรื้อสาธุให้อาจารย์ดร.กำนึงอันคงบ่ต้องแนะนำตัวไข่ไข่หูจักมาใส่กันเทศนี้เอาละเบื้องต้นญาติโยมเฮามาปะกันตัดนี่เฮามาให้กำลังใจอาจารย์เจ้าอาวาสซึ่งเป็นพระที่ทำงานด้านการพัฒนาสังคมเฮาจะหันว่าถึงวันนี้มีคนจมว่าโอ้ตัวเจ้าเนี่ยบ่ค่อยมีศีลมีธรรมบ่ค่อยน่านับถือนะที่จริงมันจะไปว่าตั้งป่ายบ่ได้มันต้องอู้ตั้งเก้าเวลาจะเอาคนมาบวชมีผัวคนหนึ่งสุมาเด้อท่านผู้ฟังผัวขี้เหล้าบ่ดีบ่ดีบอดไปบวชเป็นตัวเจ้าให้ไปมันก็เอาคนขี้เหล้าไปเป็นตัวเจ้ามาอยู่ดีใหญ่เนาะมีลูกหลายคนคนหนึ่งลักโอ้ไปเรียนวิศวะไปแถมคนลักไปเป็นหมอคนนี้ลึกไปอยู่กับตุลุงไปแล้วมันจะเอาดีที่ไหนวะแต่มันก็มีพระที่เปิ้ลทำงานด้านการพัฒนาสังคมชุมชนอยู่แต่เบื้องต้นนี้จะได้ให้ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติท่านได้ได้เอ่ยถึงเรื่องบทบาทพระสงฆ์กับการพัฒนาสังคมในโลกยุคใหม่เนี้ยว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าควรจะยะตัวอย่างใดพ่องแล้วญาติโยมควรจะสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงพระเจ้าพระสงฆ์อย่างใดเบื้องต้นนี้ขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติก่อนครับกราบนิมนต์ศีลธรรมนำสุขทุกสมัยเฮาเป็นไทยเพราะมีธรรมประชำจะหากไร้ศีลธรรมต่ำอำนาจประเทศชาติจะอยู่ได้จะได้กันขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูสุธีปัญญากรเจ้าคณะอำเภอนาน้อยครูบาหม่อนพร้อมถึงคณะอาจารย์บรรยงทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับขอเจริญขอกล่าวคำว่าธรรมสวัสดีเอามือลงได้ละนะวันนี้ก็ขึ้นต้นนี้ก็คงจะหูละว่าเป็นภัยที่ไหนนะว่ามีใครอะนะวันนั้นไปที่อุตรดิตถ์เจอหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เปิ้นถามว่าอันอาจารย์จัดรายการแม่นก็แม่นแล้วครับโอ้เสียงม่วนแต่ม่วนว่านะผมก็นึกว่าอายุสัก30เนี่ยแต่ว่ามาหันตัวแต่แล้วฮับบ่ได้ว่านะฮับบ่ได้ว่านะเสียงนี้มันหนุ่มได้หนุ่มว่านะแต่มาเจอวันนี้ก็ศรัทธาก็ยังสาธุการตอนฮับจากนั้นก็วันนี้ก็ได้เดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจในนามคณะกรรมการทำงานโครงการสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมโดยสนองงานของพระเดชคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีรจารย์จากวัดยานนาวาตั้งแต่วันที่23อย่างที่ท่านอาจารย์สาธิต13จนถึงวันนี้นะก็ตลอดไปวันนี้ก็กล้าว่าจะมาเซอร์ไพรส์กับท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรพิกรมน้องฮักแห่งรูปหนึ่งแล้วก็ท่านพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจอกันที่หมู่บ้านไหลน่านเนาะบ้านไหลน่านพอดีก็อยากจะหนุ่มอย่างน้อยพอดีเดินเข้าไปที่บ้านอย่างบ้านสากะอ๋อบ้านต้าอย่างตะลุงต้าอย่างก็ที่เข้าไปต้าข้ามเสร็จแล้วก็กลับมาพักตีไม่จัดการเลยกันฝั่งการแต่พักตีรีสอร์ทบังเอิญวันนี้ก็นัดกับทีมงานบอกว่าถ้าทุ่ม15 นาทีเขาจะออกก็โดย GPS นะ GPS ออกมาปั๊บบอกว่าอีก100 เมตรเลี้ยวขวาค่ะหูละนี่นะพอมาถึงเดินเข้าไปไปถึงบ้านโคกหันป้ายบ้านโคกมันไปถึง3 แยก GPS ตีติ้งเอาแล้วงานนี้จะไปทางใดบ้านหนองปลาค่าก็เลยถามคุณโยมก็บอกว่า
ท่านเจ้าเดินทางเข้าไปที่เทศบาลต่างเทศบาลนั่นเนาะเดินเข้าไปประมาณรถเขาวิ่งเข้ามาประมาณ100 เมตรออกไปแหมมันรู้สึกว่าวิเวกวังเวงนะย้อนกลับไปใหม่ไปถึงที่หน้าวัดอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งบนหิมตลาดบนเสร็จแล้วก็ถามมาใหม่ตัดสินใจมาพอเข้ามาที่ต่างที่เดิมที่เทศบาลเอาแล้วนี้เริ่มมืดเข้านะถนนก็ยิ่งดำเข้าเพราะลาดยางใหม่อาจารย์ยงยุทธก็บอกว่าวันนี้วันล่างมาบางนานมาได้บอกเจ้าเมืองอย่างก้านะครับจ้องโทรหาท่านอาจารย์เดือนชัยดูอาจารย์สาธิตนี่บ่ยอมไม่นึกถึงอาจารย์เดือนชัยวันไหนพอดูหลวงพ่อพระครูสุธีก็อยู่บนนึกนะกว่าจะมาออกมาได้โอ้โหลงใจอาตมาก็บอกว่าถ้าคืนนี้นะถ้าออกมาได้ผู้มาเจ้าเขาก็ออกก็ออกมาถึงหน้าตรงนี้โยมก็บอกว่าโยมวัดสันหนองพระคาทั้งใดเจ้านะบอกว่านี้นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไอ้ยาเลี้ยวซ้าย3 แยกเลี้ยวซ้ายก็อาตมากำลังออกมาตะกี้เนี่ยโยมจะฮึ่มไปอย่างไรบัดใจเจ้าไปตรงนี้ใจนี่ก็นึกมันจะหลอดว่าคืนนี้นะถ้าถึงไหนก็ถึงกันก็ทีมงานบอกว่าถ้ามันบอกนี้บนผูกไม่เจ้าเขาก็ออกเพราะว่าพอดีเขาอาจจะไม่ได้บอกกล่าวกับที่นะซึ่งก็มามาเจอเจ้าคณะบเดียวบอกเป็นอะไรยังมาบอกกันนะก็เลยกราบเรียนเบื้องต้นได้รับทราบว่าวันนี้ได้ปฏิบัติศาสนกิจแล้วก็ได้เดินทางมาเพื่อกำลังใจกับพระนักพัฒนาของเราซึ่งโดยเฉพาะปัจจุบันพูดถึงเรื่องบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์นี่เนาะซึ่งบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์อย่างที่มหาเถรสมาคมเปิ้ลมอบหมายให้ถึงคณะสงฆ์ไทยเขาเนี่ยได้ปฏิบัติเจ้าคณะพระสังฆาธิการต่างๆมีด้วยกันขี้อย่างสถาว่าขี้อย่างถ้าใครถูกนี่เอายันของหลวงพ่อพระเทพสิทธาคมเจ้าคณะจังหวัดตากมอบให้หน้าที่ของพระสงฆ์ตามบทบาทของคณะสงฆ์เนี่ยมีกี่อย่างใครตอบได้เอายันหลวงพ่อไปนะพ่อตพ่อบอกเดี๋ยวจะให้อาจารย์ฟังอาจารย์เห็นรูปฟังนะหน้าที่ของพระสงฆ์ตามพรบคณะสงฆ์การปกครองคณะสงฆ์มีกัน6 ด้านกับแห่ง1การปกครอง2การศึกษา3การเผยแพร่4การศึกษาสงเคราะห์5อย่างนี้สาธารณสงเคราะห์6สาธารณูปการแล้วก็บวก1พุทธมณฑลประจำจังหวัดนะฉะนั้นวันนี้นอกจากที่คณะครูบาอาจารย์พระสงฆ์อุเจ้าของเราจะได้สนองงานคณะสงฆ์แล้วซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วงวิกฤตนะที่เกิดโรคระบาดโควิด-19ขึ้นก็เลยทำให้ตึงพระสงฆ์องค์เนนศรัทธาญาติโยมต่างๆนะได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงอาตมาอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารเชียงใหม่ก็นึกว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้จะใดเพราะอะไรอย่างทุกวันอาทิตย์ที่วัดพระสิงห์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์จะเจิญจวนคณะศรัทธาญาติโยมพระสงฆ์องค์เนรต่างๆมาตั้งโรงทานแล้วก็มีคณะศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายถ้าเกิดไปวัดพระสิงห์มีเนื้อที่อยู่25 ไร่กว่าแต่มีคณะศรัทธาญาติโยมเลี้ยงแถวก็เดินวนนะโอ้โหว่าประเทศไทยเป็นได้จะใดนะแต่มันก็เป็นไปแล้วฉะนั้นถึงแม้จะโควิดจะได้กระจ่างเด้อศรัทธาญาติโยมกวนพระอาจารย์โควิดเจ้าบอกกลัวสตังมันวิทย์หน่อยนะ สตังมันวิทย์นะฉะนั้นวันนี้ดีใจหันคณะศรัทธาญาติโยมมาเป็นกำลังใจพี่น้องเจ้าเมืองน่านนะโดยเฉพาะที่อำเภอนาน้อยนะแล้วก็แห่งหลายๆวัดที่เขาจะเดินทางไปเพราะว่าบ่ธรรมดาเด้อคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย
ในสถานการณ์แบบนี้ที่เดินทางเข้ามาเดี๋ยวกี้ยังตกใจว่าโอ้นี่คณะสัทธาญาติโยมมาทางใดมาใจท่านพระอาจารย์สาธิตนะฉะนั้นก็วันนี้ต้องขออนุโมทนากับคณะสัทธาญาติโยมทั้งหลายนะเพื่อที่จะเปิดไว้เพียงเบื้องต้นก่อนนะเสร็จแล้วก็จะให้รูปต่อไปได้ได้จ่าแล้วเขาก็ขอเป็นรอบ2เนาะฉะนั้นก็ขอบคุณอนุโมทนาเพียงรอบแรกตัวอีกก่อนขอเจริญพรสาธุให้ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติสักน้อยนะลำดับไปนะฟังท่านสิทธวิสิทธโธจากวัดสวนดอกเชียงใหม่พี่น้องตังเชียงใหม่มาก็ยังต้อยกันมาอยู่นะนิมนต์ท่านอาจารย์ครับเรื่องบทบาทพระสงฆ์ถึงวันนี้ควรจะยะอย่างใดจะช่วยโยมอย่างใดโยมจะช่วยตู้เจ้ากันจะอยู่กันอย่างใดเนาะในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแบบนี้นิมนต์พระอาจารย์ครับครับขอถวายความเคารพในบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับพระเถรานุเถระแล้วก็ขอเจริญพรนะครับทางคณะสัทธาญาติโยมเนาะเอาอีดีกว่าว่าเห็นในท่านอาจารย์อาทิตย์บอกว่าวันนี้ วันนี้เนี่ยนะครับเฮามาสร้างพลังคือกำลังใจในการยกย่องพระสงฆ์นักพัฒนานะครับอยากให้กลับไปดูเรื่องของหลักการนิดหนึ่งถ้าหลักการในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเรื่องของคำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่เราเรียกว่าพระองค์หลังจากที่ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยนะครับท่านมีคำสั่งและคำสอนนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าจรัฐภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะสุขายะพหุชนะหิตายะโลกานุกัมปายะอัฏฐายะเทวมนุษย์สานังอันนี้คือคำสั่งและคำสอนนะครับความหมายก็คือว่าพวกเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขของเทวดาและมนุษย์ไม่ใช่อยู่กันว่าไปอ่านในถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกที่บอกว่าธุระในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่2คือคันธาธุระกับวิปัสสนาธุระไม่ใช่อันนี้อยู่ในอัฏฐกถานะครับไม่ใช่เพียงแค่ทันถาธุระกับวิปัสสนาธุระนะแต่ความหมายก็คือว่าเพื่อประโยชน์สุขของเทวดาและมนุษย์ท่านั้นความทุกข์ของชาวบ้านก็พระสงฆ์ก็ต้องดูแลรับผิดชอบนะครับเราจะปลุกเสกพระหรือเราจะเดินทางต่อไปเนี่ยนะครับการทำงานเพื่อสังคมนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเราจะเดินทางไปทำงานเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนานี่ยังไงก็ตามนะครับในที่นี้เนี่ยอยากให้ญาติโยมเข้าใจนะครับกับการทำงานของพระสงฆ์บทบาทของพระสงฆ์เราจะถูกตั้งคำถามว่าเป็นกิจของสงฆ์หรือไม่กิจของสงฆ์อยู่ในเพียงแค่6+1เหรอนะครับตอนนี้มีฝ่ายสนสงเคราะห์เขาเรียกว่าการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนานะครับเมื่อสังคมเทคโนโลยีเหตุการณ์เราไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่งเราจะเจอโควิดเข้ามาปุ๊บเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปชีวิตจะเปลี่ยนไปเป็นระบบของ New Normal ที่เราพูดถึงคือการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันของตัวเองเราจะเดินไปยังไงทุกคนตอนนี้เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินเปลี่ยนพฤติกรรมในการคุยเปลี่ยนพฤติกรรมในการแต่งกายละนะครับเราไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นในสังคมแต่ขณะที่เกิดขึ้นเราก็เห็นมิติในการช่วยเหลือแบ่งปันดูแลนะครับซึ่งกันและกันในสังคมใช่ไหมครับฉะนั้นการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเนี่ยแต่ก่อนมีแค่4ด้านแต่ตอนนี้มี6ด้านอาตมาอยากคุยเรื่องด้านที่6นั่นคือสาธารณสงเคราะห์สาธารณสงเคราะห์แบ่งเป็น5แล้วนะครับตอนนี้ 1. การสงเคราะห์ด้วยปัจจัย4เราจะเห็นตอนนี้พอวิกฤตนี้ปุ๊บเราจะเห็นพระออกมา
ให้ทานแจกอาหารนะครับเราจะเห็นตู้ปันสุขเราไม่เคยคิดว่าตู้ปันสุขจะเกิดขึ้นแต่ก็เราก็มีสิ่งแบ่งปันกันนะครับเราไม่เคยเห็นการปลูกผักแล้วเอาไปขายแต่ตอนนี้ปลูกผักแล้วเอาไปแจกเห็นไหมเราก็เห็นอันนี้คือการแบ่งปันหนึ่งเรื่องของสาธารณสงเคราะห์แบบนี้สองการดูแลป่าไม้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเกิดก็เกิดในป่าตัดสรู้ก็ตัดสรู้ในป่าปฏินิพพานก็ปฏินิพพานในป่าแต่เราไม่เคยรักษาป่าเพื่อรักษาลมหายใจของพระพุทธเจ้าไว้พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นเพื่อรักษาป่าไม้เพื่อรักษาธรรมชาตินี่ก็คืองานของสาธารณสงเคราะห์นะครับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับงานเกี่ยวกับอุทกภัยนะครับเกี่ยวกับการสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็พระสงฆ์ก็ออกไปทำงานช่วยนะครับที่เชียงใหม่หลวงพี่เดียวเป็นกู้ชีพกู้ภัยมีรถตู้เป็น20 กว่าคัน กุญแจตกข้อเนี่ยโยมโทรไปหาท่านยังลงไปเอามาให้เลยนะครับ ถึงขั้นที่ว่าทำทุกอย่างเห็นไหมแบบบทบาทของพระสงฆ์เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้เราจะเห็นว่ามีพระที่เกิดขึ้นในนี้นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพนี่มิติทางสุขภาพนะตอนนี้พระสงฆ์มีธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติเป็นฉบับแรกของโลกเป็นฉบับแรกของประเทศไทยที่บอกว่าพระสงฆ์ต้องดูแลกันเองตามหลักพระธรรมวินัยเห็นไหมเดี๋ยวก่อนในหมู่บ้านเรามีอสม.แต่ตอนนี้มีพระอสว.เห็นไหมพระคีลานุปถากซึ่งคีลานุปถากคือพระสงฆ์พยาบาลผู้ป่วยไข้พระพุทธเจ้าทำให้ดูแล้วนะครับว่าพวกเธอไม่ดูแลกันเองแล้วใครจะมาดูแลพวกเธอนี่พุทธเจ้าดูแลให้เป็นตัวอย่างให้เลยนะครับแต่ทีนี้เรื่องพอเกิดธรรมนูญพระสงฆ์มีพระคีลานุปถากดูแลกันเองแล้วก็พระคีลานุปถากก็กลับไปดูแลจิตใจญาติโยมด้วยนะครับให้เยียวยาให้กำลังใจคนที่กำลังป่วยอยู่ก็ลงไปเยี่ยมเยียนนี่ก็บทบาทของฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ภายใต้ธรรมนูญนะครับอันที่5ก็คือเรื่องของจิตใจนี่แหละนะครับเนี่ยการที่เรามาภาวนาที่มาดูแลจิตใจงานของสาธารณสงเคราะห์เนี่ยมันกว้างนะครับวิสิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้เนี่ยครับอยากให้ญาติโยมเข้าใจว่าบทบาทของพระสงฆ์ไม่ใช่บทบาทเพียงแค่อยู่กับคันธทุระกับวิปัสสนาธุระถ้ามีว่าคันธทุระกับวิปัสสนาธุระแค่นั้นเราจะไม่มีหลวงพ่อพุทธทาสหรือเราจะไม่รู้จักหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็จะเข้าป่าแล้วหายไปเลยแต่หลวงพ่อไม่ตัดสินใจเข้าป่าแต่หลวงพ่อกลับมาดูแลชุมชนเห็นไหมครับเราจึงมีพระสงฆ์นักพัฒนาเกิดขึ้นมีพระสงฆ์ที่อยู่ข้างชาวบ้านแล้วมีพระสงฆ์ที่ยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวบ้านเพื่อที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเรามีความเชื่ออย่างนี้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราดูแลชาวบ้านแล้วชาวบ้านจะออกมาปกป้องดูแลเรานั่นคือสิ่งที่แนวคิดของการสร้างพระสงฆ์นักพัฒนาก็อยากจะให้ญาติโยมให้กำลังใจนะครับพระสงฆ์ที่ทำงานนะครับไม่ใช่ว่าโอ้นั่นไม่ใช่กิจของสงฆ์นะจริงๆตอนนี้ไม่ใช่ว่ากิจของใครแล้วครับแต่มันเป็นกิจของพระพุทธศาสนาเราต้องช่วยกันนะครับเราจะเห็นมิติอย่างนี้มากขึ้นนะครับช่วงนี้คงจะเอาเวลาไว้ขนาดนี้เพื่อที่จะต่อให้กับท่านอาจารย์ตุดุงยุทธเราได้คุยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วพระสงฆ์เราทำอะไรมากกว่านี้ขอบคุณครับสาธุอาจารย์ดร.วิสิทธิ์เนาะถ้าฟังจากอาจารย์ดร.วิสิทธิ์บนบอกว่าโอ้ตัวเจ้าเฮานี่ไม่ใช่ก็อยู่ก็วัดก็วาอย่างเดียวไม่เนาะถ้าโอ้กันมันม่วนเลยนะตัวเจ้านั้นจะอยู่กับวัดเช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนค่อมจำวัดดึกสงัดแอบซัดมาม่านะแต่ต้องมาช่วยชาวบ้านตัวเพื่อชาวบ้านอยู่ดีมีสุขตัวก็เป็นหน้าที่หนึ่งของตัวเจ้าแต่บกองตัวเจ้าออกมาช่วยชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าเฮ้จะมาสุ่นชาวบ้านจะอย่างนะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะอย่างที่เราไปจวนเปิ้นมาเนี่ยกะไปพี่เขาไปอันกับเคลื่อนสีขาวปะสูยังไปจวนข้าอย่างนะมันก็อย่างเดียวกันเนาะ
แต่ด้วยความที่เฮาฮักเจ้าบ้าน เพราะว่าเจ้าบ้านฮักเขาอย่างญาติโยมที่ไปจวนเขามาเนี่ยเพราะเฮาฮักเขาเนาะโยมเนาะอยากให้เขาอยู่ดีมีสุขอยากให้เขามีศีลมีธรรมเนาะเฮาก็ฮักเปิ้นแต่เปิ้นจะมาบ่มาอันนี้มันก็เรื่องของเปิ้นไม่ใช่เรื่องของเฮามีหน้าที่จวนอย่างเดียว เหมือนกันกับตู้เจ้ามาช่วยเจ้าบ้านช่วยเหลือเจ้าบ้านอันเปิ้นจะด่าบ่ด่าว่าจะเป็นกิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ตู้เจ้าจะไปมาสุ่นนี่นะมันก็เป็นเรื่องของเปิ้นหน้าที่ของเฮาคือทำอันมันยะอย่างพ่องแต่ที่ท่านอาจารย์ดร.วิสิตบอกอู้ยะได้หลายอย่างเนอะช่วยเจ้าบ้านนี่นะเมืองน่านนี่เป็นเมืองที่มีต้นไม้หนักสิ่งแวดล้อมเปิ้นมีเยอะแต่ก็มีการทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะก็มีการไปทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตู้เจ้าไปบวชป่าวะเอาผ้าเหลืองไปปันต้นไม้ไว้ไผ่จะไปลักซึกนะเรื่องของเปิ้นแต่เอากับปันไว้ก่อนนะตู้เจ้าไปซักฝาชะลอน้ำคือเจ้าบ้านมีน้ำวันก่อนไปกราบหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตากหลวงพ่อบอกว่าผมสร้างอ่างเก็บน้ำมาทั้งหมด5อ่างบัดเชียงบัดเจนัก 5,000 ล้านบาดายอีวะธรรมโมสังโฆ 5,000 ล้านหากอ่าง5อ่างจนเจ้าบ้านมีกินมีใจการเกษตรเปิดน้ำไหลล่มๆบ้านเฮาบัดเดี๋ยวนี้น้ำแห้งเนาะโยมเนาะปฏิวัติปลูกผักจนพออิฐลากสายยางบัดเดี๋ยวเนี่ยหลายคนก็บอกพระอาจารย์อย่ามาค้ำบักค้ำอย่าได้กันลากสายยางหดน้ำผักนะเพื่อให้เจ้าบ้านเอาไปกินไปใจมันยะได้หลายอย่างอันเขาข้ามคำว่ากิจของสงฆ์ไปละถ้าหันตัวเจ้าญาการคือเจ้าบ้านช่วยเหลือเจ้าบ้านเฮาญาจะได้โยมเฮาจะญาจะได้ต้องอนุโมทนาเนาะนะสาธุเวลาอนุโมทนาเปิ้นเนี่ยสาธุอนุโมทนาเนี่ยอาตมาภาพบอกว่าต้องอ้าปากกว้างๆแม่นก็โยมนะเวลาเปิ้นได้ดิบได้ดีเปิ้นญาดีอนุโมทนาเด้อนี่นะอันนั้นมันแฝงด้วยความอิจฉาอยู่ตรงในลึกๆโลกแต่เวลาเปิ้นทำคนนี้อนุโมทนาตัวโน้เพราะมันเต็มที่นะทีนี้มีหลวงพ่อยงยุทธีปโกท่านเป็นพระนักพัฒนาที่เมืองแป้อันหนึ่งที่เปิ้นชื่อเสียงเปิ้นโด่งดังก็คือว่าเปิ้นป้องกันบ่ให้นายทุนมาสร้างเมืองแร่ทองคำวัดของเปิ้นเนี่ยปืนกุฏิเนี่ยเป็นทองคำป้อเลี้ยงด้วยเนี่ยนะนอนทับแห่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยดอกเยอะธรรมดาแค่ย้ายไปอยู่ว่าท่านเหมือนกันนะประเดี๋ยวนี้นะศรัทธายังมานิมนต์เตื้อนะเปิ้นก็ดูแลแต่ว่านายทุนจวนอ่ะเอาออกเด้อคุยปะสเปดหลวงพ่อเปิ้นหันว่าส่งผลกระทบหลายเรื่องคนจะเจ็บจะเป็นเปิ้นก็อดทนเปิ้นก็ต่อสู้ดิ้นรนกันไปวันนั้นเดี๋ยวจะได้ให้หลวงพ่อเปิ้นได้มาอู้เอ่ยนะครับญาติโยมสักน้อยนึงแล้วก็ให้กำลังใจท่านอาจารย์พระครูสุจินนันทกิจเปิ้นกำลังเดินทางมาจะให้เปิ้นปิดท้ายแล้วก็จะได้สรุปกันทั้งน้อยหนึ่งนิดพ่อครับก็ขอคารวะพระเถรานุเถราทุกรูปขอเจริญในธรรมกับศรัทธาญาติโยมเด้ออาตมาบ่ใจพระนักเทศนะบ่ใจพระนักอูแต่ถ้าได้อูแล้วก็อูไปนะสมัยเมื่อปี35อาตมานึกหันภาพจีนะสมัยอยู่เดินทุดงอยู่แถวโคราชปีนั้นอยู่โนนแดงโนนไทยโอ้เป็นจัดปฏิบัติธรรมแล้วเป็นนิมนต์ไปอูรู้สึกว่าย้อนยุควันนี้นะแต่วันนี้บ่ได้อู้อย่างวันนั้นหลังจากปี35 36 37 38หลังปี38เป็นต้นมาเนี่ยอาตมาบ่เคยนั่งอู้จีก็เตี้ยจนถึงวันนี้ที่นั่งมีคนต้องข่าวผมข่าวนี่นะส่วนมากก็จะมีชุดลายพางพ่องรถโพลีสพ่องมาจอดรอครับจอดตลอดเมื่อปี4-5 ปีก่อนไปที่ดอยรอดีว่าอาจารย์บรรยงเป็นโทรห้องพระอาจารย์อยู่ที่ไหนอยู่หน้าอำเภอเนี่ยก็กลับมาเพ่ก่อนเฮากำลังจะขึ้นเวทีเหมือนกันนะวันนั้นน่ะขึ้นเวทีซัดกับผู้ว่าเชียงใหม่ที่ดอยรอวันที่ผู้ใหญ่บ้านเอาบัตรประชาชนบัตรประจำตัวผู้ใหญ่บ้านคืนที่ดอยรอวันนั้นกำลังคันติ่นคันมือคันปากตัววันนั้นน่ะกำลังจะขึ้นแต่ผมมีโอกาสได้ขึ้นว่าอาจารย์บรรยงเป็นโทรด่วนเลยปีกเนี่ยกลัวเสียพระพุทธเจ้าว่าบุคคลที่ทำแต่ต่มาขึ้นมานักต่อนักแล้วเป็นที่หมายหัวของคสช.ของทหารทั้งหลายคุกปีมานี่บ่ได้อู้
แต่ว่าก็เลยด่าบอกบิ๊กป้อมไปหน่อยหนึ่งมันมาจากลำปางคนขอตอบในหน้าเฟซบอกมาหาพ่อมันพ่อมาได้มาเก็บเพชรทอบแล้วหลงป่าแต่ว่า อันนี้ตะวานะที่ลำปางตัวเก่านี่อยู่เพชรบูรณ์โนตะวาเนาะอยู่เพชรบูรณ์ก็เลยผมจะอย่างนั้นเลยพูดในเฟซเล่นบ่ได้มาทำไมป้อมไว้นะเขาก็บอกว่ามาหาพ่อนึกขึ้นได้พ่อมาเก็บเพชรทอบแล้วมันหายช่วงนี้เดินสายกับครูบาอาจารย์กับคณะทำงานคณะอย่างพวกอาตมาก็บ่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เป็นซับวิชาการนักแก่อาตมาบ่ค่อยเข้าใจก็เลยไปมีโอกาสได้กระทบไหลเจ้าคณะจังหวัดเกือบทุกจังหวัด16จังหวัดหุ่นเหนือเนี่ยสิ่งที่ค้างคาใจอยู่ในใจของอาตมาเนี่ยมาตลอดคืออยากจะถามพระผู้ใหญ่ถามเรื่องเดียวนะมันจะถามนักนะอ้างว่ามาสัมภาษณ์เพื่อออกรายการไทยทีวีเอสจริงออกบอกบูแต่ถ้าอู้บรุขู่กับบอกเจ้าออกเฮ้บังเอิญว่าหลายตนอยู่อู้ถูกหูอยู่สิ่งที่เข้าไปถามพระเถระผู้ใหญ่เขาต้องการถามว่าไอ้คำว่าสาธารณสงเคราะห์เนี่ยทั้ง6ด้าน7ด้าน8ด้านอย่างแล้วแต่ที่เป็นว่ามหาเถรสมาคมอู้กันออกมาเนี่ยมันคืออันอย่างถ้าทำได้หมกใดอันใดทำได้พ่องอันใดทำไม่ได้พ่องขอพระเถระเจ้าคณะจังหวัดช่วยตอบเพื่อกับแล้วก็เขาก็บันทึกวิดีโอไว้ไอ้ที่ถามเนี่ยก็เขาเข้าใจอยู่แต่เขาต้องการถามเพื่อเจ้าหมู่เจ้าพวกที่เป็นตู้เจ้าที่เฮ้ยทำมันอย่างกับไม่ใช่กิจของสงฆ์อันนี้กับไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วมันจะกูทำมันอย่างวะก็เลยถามก็เลยถามเป็นกับตอบดีกะตอบเป็นภาษาวิชาการของเพื่อนนั่นแหละแต่ที่ถูกใจไม่อยู่ตนเดียวอายุ83เจ้าคณะจังหวัดตากพระเทพสิทธาคมหลวงพ่อสายอันนั้นอู้ถูกหูเป็นพระกินข้าวชาวบ้านแล้วมึงไม่ทำให้ชาวบ้านจะทำเพื่อให้ใครวะอะไรทำได้ทำเป็นบอกกันนะถูกใจอยู่อันนั้นก็ว่าต้องทำตามนโยบายมหาเถรมสพสสั่งมาอย่างนั้นอย่างนี้ต้องทำตามระเบียบตามกฎเกณฑ์ตามนโยมันก็ธรรมดานะก็ทำพ่องทำเพื่อรายงานเพื่อเลี้ยแข้งเลี้ยขาพระผู้ใหญ่เพื่อต้องการไต่เต้ายศถาบรรดาศักดิ์ของมันนะตัวเจ้าน่ะขึ้นได้ตอนนั้นไอ้ที่ขึ้นว่าจะทำโดยใจโดยความจริงใจต่อศรัทธาญาติโยมเนี่ยมีสักกี่ตัวแทบจะบ่หันแต่เมืองน่านนี่หลายอยู่แต่เมืองแพร่แทบจะบ่มีเลยนะอันใดก็ทำบ่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์อันนั้นก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์มันว่ากันนะถึงตู้เจ้าถึงพระถึงคารวะว่าหลุมว่าตู้เจ้าอาตมาได้โดนว่านักโดนไล่อยู่แพร่ใน15 ปีโดนไล่4-5 เตี้ยแต่ก็หน้าด้านขนาดบนนี้เป็นพระที่ไม่ใช่ว่าอดทนนะพ่องกับว่าท่านตุลุงยุทธนี่มีความอดทนสูงปัจจัยมันหน้าด้านโมโหจะไปทางใดพ่องนะจะไปทางใดก็ไปมีเรื่องมดกุฏินะก็มันเป็นโอกาสที่เราได้ถามเพื่อให้เพื่อนได้ตอบได้ชัดเจนเมื่อก่อนกูปลูกผักกาดปลูกผักจีปลูกหอมป้อมผักไผ่อยู่ในวัดได้ว่าเจ้าบ้านมาปลูกก็อย่างเป็นเรื่องของตู้เจ้าแต่ตู้เจ้าบางตนมาองค์พระเถระในเขตปกครองมันจะเรื่องของตู้เจ้ามาปลูกผักไปบ้านเข้าไปนี่เขาเจ้าบ้านมาใจกิจของสงฆ์มันน่าจะเป็นนั่นนี่เป็นว่านะตู้เจ้าเขาได้ว่ามาวันนี้เวรไล่ตอนขนาดมหาเถรแจกเม็ดผักกาดแต่ว่าวันนั้นพระครูสุพลไปจะโทรหาเจ้าคณะจังหวัดแปะบอกไปโทรเจ้านะโทรศัพท์เป็นอยู่กุฏิบริเวณเป็นท่าจะหดน้ำผักกาดเป็นผู้นั้นนะแต่หัวเฮ้ยไปวันนั้นขวายน้อยเป็นหดน้ำหมดแล้วมันกว้างแก่ที่แปะนะฟังรายการนี้ว่าเจ้าคุณนะฟังอยู่แหละ อันนี้คือความจริงนะเนี่ยอาตมาถามพระที่มันใหญ่แหมน้อยกว่าเจ้าคณะจังหวัดเป็นมาก็สัมภาษณ์แล้วก็ออกรายการทีวีเลยเจ้าขุนพลคนเมืองน่านเนี่ยเจ้าขุนพลเจ้าขุนพระเทพเวทีทีวีอะไรอย่างนั้นเจ้าขุนพลแล้วก็เจ้าขุนภาค7วัดโดยสุเทพก็ถามประโยคคำถามเดิมเพื่อก็เอาแวมกับเป็นหัวดีหน่อยนะเป็นเก้าประโยคด็อกเตอร์เพื่อก็บอกว่าทำได้ฉะนั้นทำได้ผมก็เลยถามว่าไอ้ที่ประเด็นดูแลพระที่ดูแลประเด็นด้านทรัพยากรธรรมชาติเรื่องมลพิษมลพืชอะไรอย่างนี้จะทำได้ก่อนนี่เคยยังผมเนี่ยผมไปตั้งโรงไฟฟ้าสีบมวล10 กว่าแห่งในประเทศไทยเนี่ยจะทำได้ก่อนอันนั้นก็ต้องพอข้อกฎหมายกับไปพ่อหาตายอย่างพวกไหน เขาก็มาคืดพอมันอันคืดในใจนะไม่ใช่ได้อู้นะอันนี้อู้ให้ฟังบ่ได้ก็เลยถามว่า
มันจะทำได้บ่ได้อาตมาอยู่อีสาน11 ปีใกล้ตั้งเหนือที่ใกล้ในงวดนั้นไปเดินไปจะไปทำผาจุ่มที่แม่สายขึ้นรถนั่งเอียดโอ้รถมีรถสองแถวน้อยเนาะเมื่อก่อนเนาะตึงแมวตึงยางตึงมุ้งตึงอย่างนี้พวกมันมาถึงมันก็นั่งตาเขาแมบโอ้ไปท่ารถกุญย่างไปมะนี่นะขึ้นรถก็ลงรถก็เลยใกล้ภาคเหนือว่ามันดูมีมารยาทเลยไปอยู่อีสานอย่า11 ปีเมื่อก่อนนั้นนะไปทำใจอยู่ที่อีสานก็ไปนึกขึ้นได้ว่าเขาก็ไปสายปฏิบัติเดินทุดงตลอด8-9 ปีเดินทุดงก็ไปก็ว่าเฮ้ยมันบ่ใจเอาไปอยู่จังหวัดอำนาจเจริญตอนนั้นเนี่ยยังบ่เป็นจังหวัดเป็นอำเภออยู่หันเจ้าบ้านมาตกทุกข์ได้ยากไอ้อย่างว่าตำรวจมันต้องข้อหาเจ้าบ้านว่าข้อหามึงไม่วิ่งหนีมันกับมุยอันเดียวนะไปสับไม้มาเผาทานตำรวจลงรถระแจยับได้มุยอันหนึ่งแล้วก็เอาคนไปเขาก็ไปช่วยมันก็ว่าก็มาเผาทานไม้กับกรมทางหลวงทั้งรพชนี่แบบคนเกตคนตัดแป่งถนนเหี้ยฟุ้นอยู่ข้างต่างเนี่ยมันเสียดายไม้ก็เอาไปเผาทานตำรวจต้องข้อหามึงไม่วิ่งหนีมานะเขาก็เราได้อดบ่ได้ก็เลยจ้างหันมาก็เลยทำงานเรื่องความบ่ถูกต้องในสังคมในอย่างต่อหลายๆเรื่องที่ทำเพราะอย่างอาตมาไปอยู่อีสานได้อยู่ความกันดานแห้งแล้งยิ่งกว่านาน้อยเหมือนกันนาน้อยยังอุดมสมบูรณ์อยู่ไปอยู่ก็หันเจ้าบ้านเป็นตุกทุกได้ยากเขาก็พอจะช่วยเหลือได้พ่องพอจะบ่มีความรู้เรื่องกฎหมายเล็กๆน้อยๆพ่องเป็นท่านแนะพ่องทนายนี่บ่ได้เป็นเขา แนะนำจันจีแนะเอาตัวรอดนะพอไปท่านแนะได้ก็จังหันก็ชื่อเสียงได้โด่งดังอยู่แถวจังหวัดอำนาจพอสมควรอยู่เมื่อก่อนนะก็เลยมาคิดนั่งพิจารณาว่ากูจะมานั่งจะบวชมาได้เขาวัตถุประสงค์คือจะไปนิพพานนะไปหันศรัทธาญาติโยมเป็นใจยังตกทุกข์ได้ยากกันอยู่ยังมีความเดือดร้อนกันอยู่ยังมีอย่างหลายๆอย่างที่แย่กว่าเขาอยู่เขาจะย่อมหัวคนเหล่านี้ขึ้นไปนิพพานคนเดียวเนี่ยมันบ่ใจตีกะกูบ่ได้ไปก็บอกไปแล้วว่าชาตินี้เนี่ยนี่ไปแล้วว่าชาตินี้เนี่ยนิพพานนั่นน่ะก็เลยว่ากลายเป็นคนเจ๊ะไปอยู่เมืองแป้ก็ได้18 ปี15 ปีนี้ตั้งแต่กลับจากอีสานมาได้10 กว่าปีเกือบ20 ปีแล้วกลับมาก็ตั้งใจจะไปอยู่เงียบๆว่าย่างละเมื่อก่อนอยู่หน้าเขื่อนปากมูลเขื่อนปงเพชรชัยภูมิพ่องมอบสมัชชาคนโจรพ่องอยู่หลายตีอยู่แต่ละตีนี่มันมีต้นรถโปลิสนั่นที่มารอห้าปัญหาก็เลยมาอยู่เมืองแป้มาอยู่ต้องการอยู่เงียบๆอยู่หมู่บ้านน้อยๆอยู่เขตต่ออำเภอเถิดว่าจะบ่อยห่างเอากระดันมาเจอแหมไปเจอเป็นจะทำเมืองทองเป็นว่าเมืองทองเนี่ยคนนั้นของแอ่งวังชิ้นมันจะประกอบด้วยอำเภอโซปาบวังชิ้นศรีสัชนาลัยทุ่งเสลี่ยมอำเภอเถิดเขามาเจาะที่วังชิ้นนี่ก่อนเพราะอย่างเขาคิดว่าคนสลอยนี่ง่าวคนวังชิ้นนี่ง่าวแล้วมันอู้ออกอีเลยนะไปศรีสัชบ่ได้ไปวันโลกไปทุ่งเสลี่ยมบ่ได้คนหลวกนักไปโซปาบกับ NGO หลายเมืองเถิดกับ NGO หลายไปสลอยนี่เราว่าเอ็นที่เขาอยู่นะมันเข้าท่ามันไปลงสลอยเพราะเขาอู้เขาหูมันบอกว่าคนบางจีนคนสลอยนี่ง่าวถ้าจะเอาง่ายหน่อยเขาอยู่ในฮั่นเขาก็จะง่าวตัวกันนี่ฮะไม่ใช่คนง่าวนะแบบเฮ้ยก็เลยรวบรวมสมัครพวกออกมาต่อสู้มาเรียกร้องมาคัดค้านกันจนเต้าบดียวนะมันมาถามก็อาจารย์จะเอาเท่าไหร่หลวงพ่อจะเอาเท่าไหร่ให้เลิกตรงนี้เลยบอกเอาอย่างเขาก็ถามนะฮู้แล้วมันมาถามมือสตังขึ้นกูก็ขึ้นในใจถ้ามึงใส่แบงค์พันใส่กระสอบปุ๋ยมา10 กระสอบแล้วกูจะนับสักบาทแล้วนะตึงมานับแล้วขนขึ้นรถกูเปิดทันทีเลยเหมือนกันอันนี้มันบ่ใจมันมาถามอุดมการอาตมาเนี่ยขายไม่ได้ขายเป็นกิโลก็ไม่เป็นขายเป็นถังก็ไม่ได้ไม่รู้จะขายยังไงโยมไปซื้อที่อื่นเต้เองนะตึงบอกมันนั่นเลยนะถ้ามันโคตรเลยมันค่อยยิงหิมตายวะตัวเจ้าตัวนี้นะแต่มันรอบแรกเนาะสาธุให้หลวงพ่อยงยุทธเนาะมันไม่ใช่ธรรมดานะโยมเนาะบางเป็ดถ้าเป็นบางตนเนี่ยเอาขนใส่กระสอบขึ้นรถมาอยู่แล้วนะเนาะอันถ้าเราฟังอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถามว่าพระกับโยมเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันก็โยม
เจ้าบ้านกับตัวเจ้าเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันก่อนมันประจำเป็นว่ามันจะไม่ใช่กิจของสงฆ์เนาะสมมติเนี่ยเปิ้นเผาป่ากันรถตัวเจ้ากับบะยุ่งอย่างสักอย่างไม่ใช่กิจของสงฆ์เวลาควันไฟมันลอยเข้ามามันลอยเข้าวัดกระโยมเดี๋ยวขอเนี่ยมันลอยเข้าวัดเดี๋ยวจะหมดเวลาขอ2 วินี่ไม่ใช่สอนะขอ2 วินาทีขอ2 นาทีดีกว่าอันนี้ครับแค้นใจมาเหมือนเรื่องว่าบ่ใช่กิจของสงฆ์นี่นะนี่เป็นเจ้าของหมู่บ้านศีลห้าในภาคเหนือเนี่ยบ้านอาตมาเกิดคอร์รัปชันกันทุจริตชิบหายไว้วอดโครงการรัฐมาประชารัฐมาโครงการ910203โครงการอย่างมาแล้วแต่โกงกันชิบหายไว้วอดแล้วมาเขาเข้าไปยุ่งปุ๊บมันบอกว่าจะได้บ่ใช่กิจของสงฆ์ถ้าถามว่ามันเป็นกิจของใครเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านกำนันลักขิงอย่างบ่ทำเหรอมันก็บ่ทำเลยไอ้หมู่นี้นะมันก็ต้องการจะรอส่วนเปอร์เซ็นต์แบ่งกันอย่างเดียวเท่านั้นพอเขาไปทำมันเป็นกิจของตัวเจ้ามันยุ่งอย่างก็เป็นแล้วถามว่าเป็นเรื่องของใครเรื่องของคิงก็บ่เยอะแล้วคิงบ่เยอะแล้วหาถึงได้เยอะเลยกันอันนี้คือเหตุผลที่ตัวเจ้าไปยุ่งกันนะแล้วครับนะคืออย่างที่บอกว่ามันเกิดผลกระทบไอ้อย่างทั้งหมดทั้งนอกเนี่ยตัวเจ้าในวัดก็ได้รับผลกระทบตัวเอาอย่างง่ายๆเกิดผลกระทบเรื่องโควิดถามว่าตัวเจ้าได้รับผลกระทบตัวก็โยมได้รับเลยเปิ้นห้ามจัดกิจกรรมทุกอย่างกินตาลห้ามมดห้ามแผ่วบิณฑบาตวะตัวเจ้าอย่าได้ต่ำน้ำพริกคนเดียวเนี่ยดีนะที่วัดอาตมาพักนักกินพักถึงว่าเจ้าตอนนะปัญหาตัวเจ้าเฮาออกไปช่วยแก้ไขได้ก็ช่วยแต่มันก็มีกรอบของมันอยู่บางเรื่องบางอย่างเนาะทีนี้เมื่อตัวเจ้าไปช่วยนะโยมบางคนบอกเข้าใจว่าตัวเจ้ามันยุ่งเนี่ยอย่างอาตมาห้าก็บอกโยมตัวเจ้าก็อยู่ตัวโยมเนี่ยประเทศตัวเจ้าไปอยู่ดาวอังคารที่ไหนเขาอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันสมัยพุทธกาลนะโลกอุปถัมภ์ธรรมทำคำประนมมือโยมว่าโดยสักคำหนึ่งทำคำจุนโลกอุปถัมภ์ธรรมทำคำจุนโลกอาสาธุดังๆทำอย่างใดก็นึ่งส่งเข้าเนาะหมู่เนี้ยที่ตุเจ้าหมู่นี้ได้กินก็ย้อนหมู่นี้ตรงนั้นแหละที่นั่งด้านนี้นะมานั่งเกิดในใจว่าโอ้สุมาด้วยเนาะถ้าหมู่นี้ตายแล้วจะเอาที่ไหนมากินวันนั้นจะไปฟังตายอยู่ด้วยกันไปคนรุ่นใหม่มันบอกเอาเลยนะคนหนุ่มคนกำบ่ค่อยสอนสมัยเขาเป็นละอ่อนป้อไม่เขาสอนใส่บาตรเนาะสอนกินสอนต้านไม่ได้เขาสอนมันการแต่มันบ่เอาหูดโทรศัพท์อย่างเดียวท่านก็ตัวเจ้าโอ้ยจะได้เนี่ยโลกอุปถัมภ์ทำหมายความว่าโลกก็ดูแลตัวเจ้าหนึ่งอุปถัมภ์ด้วยปัจจัย4อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอย่างที่เขามากันเนี่ย2สนับสนุนให้เปิ้ลได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมบางวัดนี่ตุกจะกินก็ไม่ได้กินจะอยู่ก็ไม่ได้อยู่ลำบากขนาดแต่ดีเพราะว่าโลกอุปถัมภ์ทำถ้าบ่มีโลกก็คือญาติโยมมาอุปถัมภ์ตัวเจ้าอยู่บ่ได้2ทำคำจุนโลกคำจุนอย่างใด1ก็มีปัญหาอย่างที่หลวงพ่อทั้งหลายก็คือว่าไปช่วยชาวบ้านตั้งนอกตั้งในก็กินกะตานฮื้อกำลังคิดกำลังใจนั่งสมาธิภาวนาเป็นคนนำกินนำตาลเอาธรรมะไปให้ญาติโยมนี่ต้องอยู่ด้วยกันมันแยกกันบ่ได้แต่ถึงวันนี้เรากำลังถูกแยกตัวเจ้าอยู่ส่วนตัวเจ้าบ้านอยู่ส่วนเจ้าบ้านแยกกันวัดกับชุมชนก็แยกออกจากกันเพราะนั้นวันนี้เราต้องถือหลักการก็คือต้องไปด้วยกันโลกอุปถัมภ์ธรรมคำจุนโลกเพื่อนว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผัดกันช่วยต่างอวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางวันนี้ดีใจที่บ้านช่วยคือญาติโยมมาช่วยและช่วยอย่างเฮาเนี่ยไม่ใช่ช่วยธรรมดานะช่วยแบบพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีมันช่วยตุกช่วยยากคือมันเหนื่อยนั่งรถมาไก่บาไก่แต่น้ำห้องใต้จะเข้าก็ปฐมมี3ห้องจะเข้ากันยังไงบ่ฮู้จะกินจะอยู่จะนอนจะได้ต้องชื่นชมญาติโยมเป็นพระโพธิสัตว์แท้ๆอาตมาก็เลยมานะวันนี้นะทั้งที่อิดก็ไข้พักไข้ยังละอ่อนมานี่มาตุบหลังให้กำเด้อตุบได้3ตุบตัวนี้ดีขึ้นละลมมันบ่เดิน
ใจเติงหาญาติโยมเอาละด้วยเวลาเขามีน้อยแล้วเขาอิดเขาจะพักจะยั่งกันเดี๋ยวจะได้ให้ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติให้ศีลให้ปอนสักหน่อยหนึ่งแล้วอาตมาภาพกินได้ตานกันแล้วก็คณะที่มากันนี่จะได้ร่วมบุญกับญาติโยมตัวนะถ้าบ่ได้มาตานวันนี้จะเสียใจขนาดตกขบวนสำคัญในเรื่องขบวนบุญก็เลยโตยมาตานเถอะเพศอ่ะนะกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติเฮือศีลเฮือปอนสรุปสักน้อยหนึ่งครับกราบนิมนต์ครับปากการทำกรรมก็จะจบเนี่ยแล้ว วันเวลามันจึงบอกเคยบรอคอยขันแต่คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายนะอย่างที่นึกนะได้ยินคณะครูบาอาจารย์เขาได้สะท้อนมานะในฐานะที่ทุกปีบรรยงเป็นจากพระครูพิวัตรวิโกมเป็นอย่างว่าทุกปีอยู่วัดหลวงดูเห็นไหมนะ ผมมันอยู่ว่าเขาอยู่วัดน้อยดูเห็นนะเขาก็เข้าใจในสภาวะธรรมเพราะว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยเป็นห้องว่ายุคโลกาภิวัตน์นะเป็นยุคที่ไร้พรมแดนซึ่งโดยเฉพาะชาวพุทธของเขาเนี่ยถ้าหมู่เฮาเนี่ยมันนักแน่นแต้ๆมันถึงปิ๋วแน่ๆนะเดี๋ยวก็จะ5,000เดี๋ยวก็จะ15,000รายวันเข้ามาจนทุกเจ้าจนพระคอยพอมาทุกเจ้าไปที่หน่วยงานที่เป็นผู้ดูแลถวายหัวละ40 บาท อุ้ยสาธุสาธุสาธุนะเนี่ยมันเป็นความจริงนะแต่เป็นสิ่งที่ไม่ตายแต่ถ้าเรามองโลกตามความเป็นจริงเนี่ยโลกมันเป็นเช่นนี้เองนะมันบ่มีไผตีจะต้องเกิดมาเราอยากจะทุกท่านทุกผู้ทุกคนแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องการความสุขนะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณนะเป็นบอกว่าเงินเดือนทุกเจ้าก็คือเข้าองค์เจ้าบ้านชาวบ้านทุกพระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องทุกเจ้าบ้านสุขพระสงฆ์ก็สุขเพราะอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าพระสงฆ์องค์เนรเขาเนี่ยต้องเปิ่งป่าคณะสัตยาญาติโยมพุทธศาสนิกชนฉะนั้นขอบคุณอนุโมทนากับทุกท่านนะที่บอกเกยที่จะปล่อยปะละเลยวัดเฮาแม้แต่พระสงฆ์เจ้าเขาจะเจอพายุตีกระหน่ำเข้ามาตามยุคโลกาภิวัตน์นะเพราะว่าตูเจ้าโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะก็ได้รับผลกระทบอย่างยิ่งวัดวาอารามต่างๆบอกว่าโอ้บ่มีวัดบ่มีพระสงฆ์องค์เจ้าบ่มีพระสงฆ์องค์เนรเฮาจะเนี่ยจะใดดีนะซึ่งตรงเนี้ยก็ฝากคือคณะสัตยาญาติโยมได้ช่วยกันนอกจากที่เขาจะทำบุญสุนทานในด้านพระพุทธศาสนาของเขาแล้วโดยเฉพาะการทำความดีพุทธศาสนาของเขาเนี่ยมันมีด้วยกันถึง3 ขั้นที่1คือ2การรักษา3การเจริญจิตตภาวนาซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลของเราซึ่งหลวงปู่ท่านเปิดได้มรณภาพนะเมื่ออายุ97 ปีนะซึ่งอาตมาก็ได้ไปสนองงานเรื่องโครงการรักษาหมู่บ้านรักษาศีล5นะซึ่งก็ใจหายเช่นเดียวกันฉะนั้นก็พยายามนะไปรอหลวงปู่นอนอยู่ที่วัดพระธาตุสีจอมทอง7 วันกับคณะครูบาอาจารย์เขาเนี่ยเพื่อที่จะรอหลวงปู่ฟื้นขึ้นมาเพราะอย่างครั้งหนึ่งเดินทางไปสายการบินไทยไปที่กรุงเทพมหานครขากลับมาบนเครื่องบินคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายหลวงปู่หยุดหายใจหลวงปู่หยุดหายใจก็เจ้าหน้าที่สายการบินต่างๆก็เข้ามาให้เฮาก็กับท่านเดินเข้ามาก็ปรึกษากันอยู่เฉยๆก่อนอยู่อ้าวหลวงปู่ของเขานะคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายตื่นขึ้นมาโอ้โล่งใจไปแต่วันนั้นเขาก็มารอแล้วรอเรานะรอจนปัจจุบันเนี่ยนะฉะนั้นการที่เขาจะเจอพระสงฆ์นักพัฒนาหรือว่าพระสงฆ์ที่เป็นมีอุดมการณ์นี่มันยากนะตั้งแต่สมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยมา100 ปี
ก็จะมาเกิดกับหลวงปู่ทองเนี่ยนะที่หมู่เฮานี่โชคดีนะเนี่ยที่เกิดมาพบกับหลวงปู่เพราะหลวงปู่เป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฉะนั้นบัดใดบ่ฮู้เฮาเกิดแห่งขี้จาดบ่ฮู้จะพบจะเจอนะฉะนั้นก็ในฐานะที่เฮาเป็นเจ้าพุทธนะเฮาก็จะต้องหมั่นฮือตาลรักษาศีลเจริญจิตภาวนาแล้วก็พัฒนาฮือมีสติแล้วก็พัฒนาปัญญาของเฮาเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยเขาจะไปว่าใครก็บ่ได้ไปว่าลูกก็บ่ได้ว่าหลานก็บ่ได้เพราะอย่างยุคหน้าจอทุกผู้ทุกคนจำเป็นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็จำเป็นนะในอนาคตก็เหมือนกันจะต้องโอนเงินหรือว่าใส่บาตรอาจจะผ่านด้านระบบดิจิตอลนะฉะนั้นหมู่เขาก็ต้องเตรียมไว้นึกเผื่อไว้ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้มันปิดหน้ากากอูกันนะปัจจุบันเขาเป็นได้จะใดหูติบตาติบทุกสิ่งทุกอย่างนะถึงสมณศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมนะซึ่งมีหลวงพ่อพระครูสุธีปัญญากรเจ้าคณะอำเภอนาน้อยท่านอาจารย์พระครูอภิวัตพิกรมพร้อมถึงท่านอาจารย์สุเมธตึงครูบาหม่อนครูบาอาจารย์เฮาที่เดินทางมาได้นำคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจกับต้องสู้ชีวิตต้องสู้ถึงจะชนะนะถ้าไม่สู้แล้วก็มีกับแพ้กับแพ้นะฉะนั้นก็บุญใดกุศลใดที่คณะศรัทธาญาติโยมได้กระทำในวันนี้หากแม้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมะบ่ผิดศีลบ่ผิดธรรมบ่ผิดจารีตประเพณีก็ขอคือสิ่งเหล่านั้นพันสำเร็จนะแม้แต่คณะศรัทธาญาติโยมที่ติดตามรับฟังรายการถ่ายทอดวันนี้ก็เช่นเดียวกันหากแม้ว่าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้เธอสาธุสาธุสาธุจะได้ถวายจตุปัจจัยกับครูบาอาจารย์ถึง4 รูปก็ขอตัวแทนญาติจำนวน4 ท่านขอเจริญพรอุยล่าลุกเลยอุยล่าวงสาญะนี่90 ปลายแล้วเจริญพรแถวหน้าเนี่ยแม่จันแม่ผินแม่เพนล่าจันผินเพนเนาะเจริญพรเลยเป็นตัวแทนประเคนถวายโยมปัจจัยตึงหมดที่เฮาร่วมกันตะกี้เนอะ12,380 บาทสาธุก็ขอบคุณแม่ชีแล้วก็ลุงหนานผู้หมวดชัยพรช่วยได้จัดแจงถวายครูบาอาจารย์ทั้ง4 รูปต่อไปเชิญทุกท่านรับพรแล้วเขาจะได้ถวายตานต้นตานเตียนต่อไปหมดครับเดี๋ยวก่อนที่ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติจะได้นำฮือพรเป็นภาษาบาลีคณะที่มาจวนท่านศรัทธาสาธุชนได้อู้เอ่ยเตะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้รับตาลตอนนี้จตุปัจจัยที่ตาลนี้เป็นของทุกเจ้าทั้ง4 รูปนี้แล้วก็ทุกเจ้าทั้ง4 รูปนี้ครูบาอาจารย์นี่ก็น้อมพร้อมใจกันได้รวบรวมจตุปัจจัยที่ได้จากการเทศมอบถวายคืนท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ทุกเจ้าก็แค่ได้บุญเหมือนกันโลเนาะนะอันนี้ก็ต้องอนุโมทนาบุญโดยลำดับต่อไปขอให้ญาติโยมตั้งจิตตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีเป็นลำดับต่อไปยะถาวาลิวะหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
จันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะภิวาทนาสิเรสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังยันจะโคทากินาทินาสังฆามิสุปฏิติตาเอกราตังหิตายาสัทธานาโสอุปการปฏิโสยาติธรรมโมจายังนิทาสิโตเปตานโคจาจักตาอุราราภรัญจาภิกขุนามโนปทินนังตุมเหหิบุญยังปสุตังอนาปกันติอายุวัฏโกธนวัฏโกอิวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัฏทวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุเตสสะชยสิทธิธานังราพังโสทิภคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจะยสวะโยจะชีวะเศรษฐีภวันตุเตภวตุสาภมังคาราภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุประหยัดกรรมกับก่อนที่จะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้ดำเนินกิจกรรมต่อไปท่านอาจารย์พระครูได้มาฮับทายธรรมที่คณะนักพระมาเทศนามอบท่านอาจารย์กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลประหยัดเป็นผู้ได้ถวายหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายประนมมือร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อเอาสาธุดังๆอนุโมทนาบุญพระครูอภิวัฒนวิกรมดำเนินกิจกรรมต่อไปนิมนต์ครับ ปัจจัยที่ถวายมานี่ก็ยกถวายท่านพระครูสุจินต์นันทธรรมนี่หมดเลยเนอะเอาสาธุได้3ต่อเนาะได้บุญนี่ต่อได้บุญต่อถวายท่านพระครูสุจินต์หมดเลยต่อไปขอนิมนต์ครับท่านพระครูสุจินต์ได้นิมนต์พระสงฆ์9 รูป
ตามลำดับชื่อครับขอนิมนต์ครับก็ขอกราบคารวะที่ได้เมตตามาแสดงธรรมในวันนี้ ที่จริงทั้ง4รูปนี้เปิ้นมาในนามสมเด็จนะวันนี้นะแต่เปิ้นมาจากวัดพวกแต่มานี่แต่มาในนามของ ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์9 วัดที่ได้นิมนต์มารับเทียนพรรษาครับท่านพระครูประภัตนันทวุฒิวัดหัวเมืองขึ้นอาสนะสงฆ์ครับท่านพระครูสุธีปัญญากรเจ้าคณะอำเภอนาน้อยวัดเป่าท่านพระประหลัดเสกสรรฐานวุฒโธเจ้าคณะตำบลศรีสะเกษวัดพระธาตุศรีสะเกษท่านพระใบดีกาปิยะจรณธรรมโมวัดนาเตาท่านวีรวัตรวัดศรีบุญเรืองแล้วก็เจ้าวาดวัดนาหลวงจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตัวแทนของที่พักสงฆ์กิตินันเสียงแล้วเนาะ9แล้วกะ9ตึกวันหนองปะข่า นิมนต์คืนอาสนะสงฆ์ครับผมอาจารย์พระครูนิมนต์ครับรอวัดหัวเมืองท่านพระครูประภัตเจ้าคณะตำบลกิติมาศักดิ์ เดี๋ยวโยมที่ แข็งแรงน้อยหนึ่งเพราะว่าจะยกมาถวายที่อาสนะสงฆ์ให้ทั้งหมดเลยโมโหยกมาแล้วมันจะโกนก่อนนะเท่าตะกี้มันโกนไปกำละ ตอนนี้กังอยู่ก็ขอขอบคุณพระเถระทุกรูปนะฮะโดยสุเมธท่านพระครูอภิวัตนวิกรมและหลายๆรูปนะได้เมตตาปาญาติโยมจากลำพูนเชียงใหม่เชียงไฮ้มากันหลายยังบ่ได้หันหน้าป่อนั่นนะบึดต้องโชว์ตัวกันหน่อยเนาะโทรศัพท์อู้กันนั่นนะอันระหว่างโป่งหนองกับอันไก่เทียนนาน้อยนี่นะ เดี๋ยวต้องเอามาปะหน้ากันสักหน่อยนิมนต์ขึ้นอาสนะสงฆ์ถวายไม้คืนครับกล่าวคำถวายครับนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ9 รูปเดี๋ยวเขากล่าวคำถวายหมดเสร็จหมดก่อนเขาก็ยกตนมาเนาะท่านยกมาตอนนี้จะบังครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ส่วนครูบาอาจารย์ที่เดินทางร่วมกันมาจะนิมนต์ได้พูดจากันวันพุธก่อนเนาะสุดที่มาด้วยกันนี่นะครับทุกรูปวันพุธเขาจะได้ทำวัดเจ้าณสถานที่นี้นะครับวันพุธมาเจ้าก็ขึ้นบนแท่นสังก็ได้อู้กับญาติโยมช่วงเจ้าขอสุมาเตะลืมท่านพระครูศิรินันทสุธีวัดเมืองรามอยู่ในตั้งในบุหูนี่นิมนต์ครับนิมนต์ขึ้นอาสนะสงฆ์ผมลืมขอสุมาเตะได้8ละนิมนต์ครับนิมนต์ท่านพระครูอันสมณเณรเอาน้ำมาถวาย
พระจิมใหม่นี่อันเก่าเอาลงเอาวางข้างล่างก่อนให้ตรงอาสนะอันตัวนี้มันยังบ่ตรงเด้อบ่ตัดเด้อเนี่ยอยู่ในหันครับอ๋ออยู่นี่แหละครับนิมนต์ครับ ลืมสุมาเด้อนี่เอาน้ำมาถวายพระเลยบนอาสนะสงฆ์ต่อไปจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระหับศีลและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทายธรรมเป็นลำดับต่อไปเจิญเน้อญาติโยมตั้งอกตั้งใจกราบนิมนต์ท่านพระครูสถิตสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอกราบนิมนต์ครับศรัทธาจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วตั้งอกตั้งใจเนอะที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ต่างบ้านตัวฟังต่างสถานีวิทยุเชียงใหม่เชียงรายลำปูนลำปางพะเยาเนาะเมืองน่านเฮานี่ตัวท่านพระครูสถิตสารคุณกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้ไหว้พระสมทานศีลแล้วก็จะได้กล่าวคำถวายพระสงฆ์จะได้ฮับปอนต่อไปพระสงฆ์ฮือปอนญาติโยมที่ไปนอนแต่ละ3 วัดได้ถวายแต่ละวัดชำระนิสงฆ์ปิกไปก็ถวายเห็นเนอะพอวันพุธมาเจ้าเขาออกตี 4ถ้าเขาจะไปห้องพระสงฆ์เปิ้นลูกมันก็ดูบ่เหมาะเพราะฉะนั้นถวายเมื่อคืนนี้เลยชำระนิสงฆ์ทุกจุดรวมกันเลยจะเตือก็ลืมไปเชิญลุงนั้นตั้งอกตั้งใจกล่าวคำบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระสมาทานศีลตามลำดับนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงรักนัตถายาติสารเนสหปัญจศีลานิยาจามตุติยมปิมะยังพันเตวิสุงกนัตถายาติสารเนนะสหปัญจนิยาจามตติยมปิมะยังปันเตถายาติสารเนนะศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะขมานังนิธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุผู้ใจมาช่วยกันจะไปนั่งพอกะช่วยกันเว้ยลุกเลยผู้ใจก็เขียมเห็นช่วยกันยกเทียนยกอย่างอยู่ใกล้ๆตู้เจ้ากานั่งไก่ตู้เจ้าแแห่นู่นนี่อย่าไปแห่กะเชิญกล่าวคำถวายพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปฏิปานิส
สัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปฏิปานิสัปริวารานิปฏิกันหตุอัมหากังทีครตังหิตาข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเทียนพรรษาพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเทียนพรรษาพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญนิมนต์ท่านอาจารย์วรรณชัยครับท่านอาจารย์วรรณชัยได้ประเคนต้นอันนี้เป็นมติเนาะญาติโยมถ้ายกมาหมดก็มันจะมีตีต่ำหลังจากประเคนต้นแรกแล้วก็ไปฮับประเคนขำโต๊ะบุญนะครับวัดละ1 ต้น 1 ต้นนะครับ ต่อไปเชิญตัวแทนศรัทธาญาติโยมศรัทธาหนองผ้าขาวมาตัวแทนต่อไปอันนี้เอาแจกตะเอาแจกกะโยมเอาแจกวัดไหนปึ๊กตัวแทนศรัทธาวัดหนองผ้าขาวตัวแทนตังสันปะตองกันใดกันหนึ่งเนาะสันปะตองมีรถแม่จันแม่ละวันเนี่ยเอามาอย่าคนหนึ่งตัวแทนโดยรอเอามาเลยเจริญปอนเลยตัวแทนเนี่ยเวียงทองเนี่ยห้วยทรายต้าลี่เนี่ยปากตังเจริญเนี่ยเอาตัวแทนมาคนหนึ่งลุกเลยอยู่ทางหน้าเนี่ยหม้อไว้เลยบอกกำนันมาตัวแทนบ้านห้องละปูนแม่ลองแม่นงลักบ้านห้องบ้านเหล่ายาวเหนือเหล่ายาวใต้ตัวแทนตั้งในเวียงโยมแม่จันเพนพัฒนันในเวียงเชียงใหม่ตัวแทนแม่ชีกะอย่างกะตัวแทนศรัทธายางคามโดยล่อแสนกันทาเจริญปอนเลยตั้งลีห้วยน้ำด้านจอมตองแม่หลวงเปงร้านสีพลอยประดับยนต์เจริญพรสันปะตองเอาตัวแทนมานะเวียงป่าเป้านี่มันผูกมาเจ้าเนาะจะเป็นน้อยใจเด้อเวียงป่าเป้าเกณฑ์มันผูกเกณฑ์ตัวกันก็ได้นะสาธุเกณฑ์แล้วก็ไปนั่งที่เดิมเกณฑ์แล้วก็ไปนั่งที่เดิมเกณฑ์แถมก็ได้แม่มาแล้วมาแล้วเกณฑ์แถมมาแล้วเป็นอย่างยกขึ้นพัดลมตัวพัดลมนี่ตาลจะได้เย็นเนาะโมทนาต่อไปฮับปอนเสร็จแล้วต้นทุกต้นนี่นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ปั่นปอนแล้วก็นิมนต์ไปฮับไปเคนคำปุ้นแล้วก็ขยมยกไปนะครับนี่มาจากญาติโยมทั่วทุกสารทิศครับปักกันตั้งแต่6 โมงน้อมตาลทุกวัดนะครับวัดละต้นไปเลยครับนิมนต์หลวงพ่อครับ ยะถาวาลิวะหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังกปา
จันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพพิติโยวิโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติกาภาวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโลวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพะพุทธาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะรัตตานังธัมมารัตตานังสังฆารัตตานังตินนังรัตตานานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะปิตากัตตยานุภาเวนะชินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตปยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตตุเนมิตาสัพเพเตอาวะมังคลาเวนัสสันตุอายุวัตโกทัสเรวัตโกยัสสะวัตโกภลาวัตโกวันนาวัตโกสุขาวัตโกหนตุสัพพทาตุกะโรคะพยาเวราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอันเดกาอันตรายาปิเวนัสสันตุยาจยาสิทธิทานังลาภังโสธิภาคายังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังบุตติจายัสสวาสัตตาวัสสาจาอายุจาชิวาสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธิภวันตุเตสาธุสาธุสาธุต่อไปเอาปอนปอจานแล้วก็อีตังหยาดน้ำพร้อมกันตุมังคิปะเมวัสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอิตังตานากัมมังเนปานาปัญจโยตุโนนิจังอิตังสิระกัมมังนิปานาปัญจโยตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปานาปัญจโยตุโนนิจังยังกินเจโกสลังกัดดัมบังกัมมังสัพเพกะเตกะตังปนยังโนอนุโมดันโตโสนันโตปนโตเยเทวาสัมมิงทาเนอติกาตาติกาโยกาสัตตาอนโตสัพพสัตตานังสุขีอาตานังปริหารันโตมาตาปิตาโส
ปโมดจันโตสัมเปญญติกาโสกิตาโอนโตตุกาปโมดจันโตสัมเปญญติกาโสกิตาโอนโตตุกาปโมดจันโตสัมเปญมิตาสัพเปยกาสัพเปเปตาโสกิตาโอนโตตุกาปโมดจันโตสัพเปนาคตาโสกิตาโอนโตโตกาปโมดจันโตสัพเปเทวาโสกิตาโอนโตโตกาปโมดจันโตสัพเปจาริโยปัจจายาโสกิตาโอนโตโตกาปโมดจันโตสัพพสัมปตินังสามิจันตุโววันตาน้อยครูบาอาจารย์สังฆะเด้อ วันตามิพันเตสัพังอาปาลาทังคามาตะเมพันเตมยากาตังปุญญังมินาอนุโมทิตาบังสามินากาตังปุญญังไมหังทาสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุเอาละพระเด้อสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิวันโภคตีสีปะกันที่นี่เนอเอาดีดพื้นเลยเอาดีดพื้นพักผ่อนตามอัธยาศัยเอาขยมมาฮับเครื่องไทยต้นก็เจิญญาติโยมไปเกณฑ์ประจำต้นเลยเอาเกณฑ์ตัวกันเพื่ออยู่ลายตั้งเต็นท์เทโยมญาติโยมยืนประจำต้นเลยไผ่ไข่เกณฑ์ก็ยืนประจำต้นยืนอยู่ฮะนะเดี๋ยวพระสงฆ์เพื่อนจะเตียวไปโยมยืนประเคนประจำต้นจะไปยืนฝั่งวิหารฝั่งปุ้นโยมยืนประจำฮั่นเลยยืนประจำต้นแต่ละต้นละต้นไปเลยเดี๋ยวพระสงฆ์เพื่อนจะได้เดินไปแล้วก็ฮับเกณฑ์ไปยืนประจำแต่ละต้นละต้นท่านอาจารย์อันพอดีตั้งแม่บ้านเปิ้นได้ทำน้ำถั่วเหลืองครับจะตั้งไว้ตั้งหลังพุ่นนะตั้งข้างให้มีอยู่ ศรัทธาใครจะกินน้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองอยู่ข้างวิหารเนอะอยู่ข้างวิหารคนครับอ่านชื่อวัดอันนี้วัดหยังบอกชื่อวัดเลยติดป้ายเตือนวันเนาะชื่อวัดหยังหนองปลาค่าอันนิมนต์หนองปลาค่าครับมันมีกะมีก็หนองปลาค่าหนองปลาเจ้าเอียหนองปลาค่าครับครูบาอาจารย์วัดนี้นิมนต์อันนี้วัดหยังอันนี้วัดหยังอันนี้วัดหยังแม่บอกของเขากะวัดเปาอันนี้วัดเปาอันนี้วัดหยังฮะเมืองลาง
อันนี้วัดหยังศรีสะเกษปะโทโพดมาเมืองน่านเพวัดศรีสะเกษตังเพครับอันนี้วัดหยังฮะแม่อ่านชื่อกะเนี่ยวัดนาเตาตรงนี้ครับวัดนาเตาอันนี้วัดหยังฮะนาหลวงตรงนี้ครับอันนี้วัดหยังฮะศรีบุญเรืองอันนี้เนาะฮะกิตตินันนี่เนาะพระป่าวัดหนองปลาค่าเอาพร้อมแล้วเกียมกำก่อนเอากล้องช่างภาพเนี่ยถ่ายรูปเป็นต้นเอาเกณฑ์สาธุเอาปอนกำนี่แหมกำพร้อมกันเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นตัวปีนเอาเป็นต้นเสียงในมณฑลหลวงพ่ออำเภอเอาปอนต้นนี้เนาะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกปิวัฒนาสิลิสานิจังวุธาปจายิโนธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปศรัทธาไปกินน้ำเต้าหู้น้ำทวนเหลืองเนี่ยข้างวิหารทั้งใดทั้งเหนือท่านพระครู ผมมันสมคนบ้านนี่เห็นไหมทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งใดบอกโอ้ทั้งวันออกต้องเป็นทั้งเหนือเนาะตั้งใต้กับใต้ซ้ายเหนือขวาวิหารตั้งเพศตั้งออกกันหรอเหรอตั้งเพศตะวันออกกะตั้งเพศตะวันออกเขานึกว่าตั้งเพศวันออกนั่นจบข่าวเดินไปพักผ่อนตามอัธยาศัยอันนี้โชเฟอร์ของหลวงพ่อพัดลมเอาไปหมดเอาไปเลยพัดลมขยมเอาทำเอาอย่างไปวันพุกนี้จะแจกหูบตู้ลุงดอยวันพุกก่อนมันสงบเตื้อต้องฮะเอาวันพุกก่อนวันพุกก่อนวันพุกก่อนก็วันพุกก่อนเนอะวันพุกก็หอมกันแถมเนอะพักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวเพื่อนจะมนต์ธรรมครูที่นี่เลยเนอะ